มาในศูนย์ของศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยของวัดฝ่ายหินเนอะอาตมาภาพและท่านอาจารย์พระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจพร้อมกับทีมงานของศรัทธาร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวลูกศิษย์ลูกหาของหลวงตามะเนาะได้ตั้งศูนย์อำนวยการเพื่อจะรับบริจาคผู้ใครกับเข้ามาแล้วโอ้มาแล้วอีแม่เอาจดชื่อเพื่อนจิมจดชื่อเดี๋ยวจะได้ประกาศได้จดชื่อให้เพื่อนลูกเนนเอานี้มาจดชื่อคุณโยมถิ่นกับใครบ้างวันนี้อาจารย์จัดรายการคงไม่ได้ไปคอยรับญาติโยมอยู่ตรงนี้อยากไปแต่ว่าคงไปไม่ได้เนาะข้าวสารตอนนี้มีข้าวสาร5 กิโลไข่แฮม3 แผงเนาะโยมแม่อย่างก็แม่จันจรัตน์แม่จันจรัตน์เป็นแฟนเฟซบุ๊กสันติธรรม FC อันรายการอีแม่ลุกพุ่นมาอย่างไรหู้ว่าอยู่นี่ล่ะตั้งศูนย์อยู่ที่นี่แม่จันจรัตน์มาแล้วเนอะพี่น้องเฮาตะกี้ก็บริจาคในนามของคลื่นสีขาวไป 10,000 บาทเพื่อเปิดได้เป็นทุนต้นในการซื้อกับข้าวกับป่าเนาะวันพุธก็จะได้ช่วยเส้นทางจราจรเอามาใช่เส้นทางจราจรไข่3 แผงญาติโยมเห็นแล้วเนาะไข่3 แผงมาแล้วอยู่ตั้งหลังสาธุเดี๋ยวบอกท่านอาจารย์ประสานงานท่านอาจารย์ใหญ่ว่าขอเอาภาพอันน้ำท่วมเชียงใหม่ลงให้อาจารย์จิก็เรื่องส่งจ้าคือฮะโอ้ไหลไปโอ้ดูโอ้ตายขึ้นแล้วเนาะโอ้อันน่ะเปิดเขาคอมเมนต์น้อยเนาะคุณโยมจันจรัตน์เนาะมาแจ้งให้ทราบว่าวันนี้สถานการณ์วิกฤตและที่เชียงใหม่นะเวียนกันเรื่องของอาจารย์ด้วยของอาจารย์ก็เอาไปศรัทธาญาติโยมตอนนี้ช่วยคนด้วยค่ะเนาะรวม2 ชั้นมีคนแก่คนพิการอันนี้มาแล้วเนาะก็แจ้งให้ทราบสำหรับอันเลขที่บัญชีเนอะศรัทธาคุณโยมจันจรัตน์เขียนนั้นเป็นถ้ามีสมุดก็เอาเป็นสมุดมาเลยนะเดี๋ยวจะได้บันทึกลงไปในสมุดเลยกีบก็เป็นรายการมาเรื่อยๆนะแม่จันจรัตน์สันติธรรมเนาะโยมแฟนรายการเนอะแฟนรายการของคลื่นสีขาวของเฮาได้เอาไข่มาเข้ามาอันนี้บ่เขียนรายละเอียดต้องเขียนใครต่อได้เข้าต่อได้ใช่เอาพระครูเดี๋ยวคือเปิ่นเอามาเป็นฉากหลังตัวนี้ศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองเนาะใครที่อันนี้เป็นข้อมูลฝากให้โพสต์ไปในขุนสารในช่วยบอกให้แฟนมาฮับกับลูกด้วยน้ำขึ้นมีกุญแจรถโดยรถกับลูกกับเมียน้ำท่วมที่ฟ้าห้ามเชียงใหม่ตอนนี้ฝากโพสต์นี้ไปบ้านขุนสาในดอกคุณโยมคันหนึ่งนิดเปิ่นบอกว่าช่วยแชร์โพสต์นี้ให้เปิ่นจิมคนติดอยู่ในรถเนอะโยมแม่จันจรัตน์สันติธรรมได้ร่วมบุญไข่3 แผงเข้า5 กิโลมาแล้วเนอะวันนี้เข้าวัดฝ่ายหินเอาลงมาหมดเลยเนอะ เข้าหงวัดฝ่ายหินเอาลงมาหมดเลยเข้าสารทำข้างบนเหรอทำข้างบนก็ทำข้างบนข้างล่างท่านอาจารย์บอกว่ามาทำด้วยกันตรงนี้จะได้ถ่ายภาพไปให้เขาเห็นในไลฟ์สดด้วยเอารวมศูนย์กันตรงนี้จะได้ไม่วุ่นวายอยู่ที่เดียวพอ
แล้วก็มันจะมีรถเข้าง่ายดีทินรถของพี่เบิ้มเอาน้ำมาลงที่นี่เลยต้องการใช้รถใช้กิจกรรมอย่างอื่นไปซื้อกับข้าวไปซื้ออาหารอะไรต่างๆนะศรัทธาญาติโยมตอนนี้ก็เปิดสายให้ศรัทธาญาติโยมได้โทรเข้ามาเนาะเบอร์โทรของอาตมา0808844173 0808844173อ้วน0808844173เอาโทรศัพท์ให้จันนะ0808844173เนอะศรัทธาญาติโยมทีมงานที่จะจดชื่อเสียงเรียงนามของศรัทธาเตรียมตัวเนอะถ้าเปิ่นโทรมาถ้าเปิ่นจะหอมนั้นหอมนี้เนาะตอนนี้ก็มีศรัทธาจากทางลำปางหอมมาส่วนหนึ่งแล้วเนาะหอมมาส่วนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะได้ประกาศให้ศรัทธาได้ทราบวันก่อนก็ได้รับบริจาคจากศรัทธาจากลำปางแต่เจ้านี้ก็มีตีเปิ่นหอมเพิ่มมาเนาะตีจากลำปางเนะก็เดี๋ยวก็จะได้แจ้งให้ศรัทธาญาติโยมได้รับทราบตะกี้แม่จันจรัดเนาะรายแรกเลยแม่จันจรัดเบิ่มเอารถลงมาตั้งหลุมแล้วก็อันตีร้านจอดหลุมนี่นะมาแล้วยังถึงวัดแล้วแหละเอารถลงมาตั้งหลุมน้องอันร้านจอดจะอยู่หลุมเพื่อนนะทุกปีตะวันลงมาตรงนั้นได้ไหมตรงที่รถเมล์เรารถเมล์เก่าอะรถเขียวลงตะนะลงตรงรถเมล์เขียวนั่นเนาะลงซ้ายเข้ามาเลยเดี๋ยวจะเอาน้ำอย่างมาลงนี้เอารถเตรียมไว้ใจไปซื้อของจ้ะมีสถานการณ์อะไรอย่างเพิ่มเติมแฮมเนาะอันนี้สถานการณ์เพิ่มเติมขอความช่วยเหลือด้วยค่ะในบ้านมี3 คนเจ้าคุณแม่ของเพื่อนติดอยู่บ้านเชียงแสนหนองพึ่งบ้านเลขที่51/1หมู่2ตำบลหนองพึ่งอำเภอสารปีจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้น้ำได้เข้าไปในบ้านแล้วและระดับน้ำสูงเกือบถึงคอแล้วค่ะขอช่วยประสานงานเรือเข้าไปรับแม่ออกมาด้วยติดต่อที่เบอร์0973185897เนอะเบอร์นี้ศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองจะสื่อสารกันจะโทรเข้ามาร่วมโดยช่วยกันช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเนอะจากตั้งหน้า Facebook ของอาตมาก็ได้เนาะFacebook พระมหาสมชาติชาตปัญโยญาติโยมสามารถฝากข้อความไว้ได้เนอะจะให้ทีมงานเป็นได้จดชื่อเสียงเรียงนามของศรัทธาที่ให้หอมมาไว้เนาะตอนนี้เงินเข้ามา100 บาทจากไผ่บ่ฮู้เป็นผู้โอนแจ้งมาจิมเนอะไผ่ที่โอนปัจจัยเข้ามาแจ้งมาจิมอันนี้เข้ามาแห่มปัน3ก็บอกฮู้มาจากไหนเหมือนกันแจ้งถ้าจะแจ้งมาทางไลน์หรือว่าทาง Facebook ไผ่ที่โอนปัจจัยเข้ามาแจ้งให้อาตมาทราบจิมอยากจะถ้าไผ่โอนเข้ามาจะได้ฮู้ว่าเปิ่นโอนมาจากไหนอย่างใดเนาะเนื่องโดยสถานน้ำท่วมเวียงป่าเป่าอันนี้ผ่านไปแล้วศรัทธาญาติโยมที่อยากจะร่วมโดยช่วยกันเนาะที่เบอร์อาตมาใช้เบอร์บัญชีของส่วนตัวเนาะในการทำกิจกรรมในครั้งนี้แต่จะมีรายละเอียดให้กับศรัทธาญาติโยมเนาะหลังจากที่เสร็จภารกิจนะในการเปิดศูนย์ที่วัดฝ่ายหินแห่งนี้มีค่าใช้จ่ายไปต่อใดอาตมาภาพรับจากศรัทธาญาติโยมตั้งแต่วันนี้เนาะตั้งแต่เมื่อแรงนี้เป็นเงินต่อใดก็จะแจ้งให้ศรัทธาญาติโยมได้รับทราบและมีค่าใช้จ่ายอย่างพ่องที่ใช้จ่ายไปวันนี้ก็ได้นำร่องโดยการมอบทุนให้กับศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมของจังหวัดเชียงใหม่ที่วัดฝ่ายหิน 10,000 บาทเนาะโดยทีมงานของศรัทธาร่วมใจหนึ่งเดียว
ศิษย์หลวงตามาแล้วก็คณะศรัทธาวัดฝ่ายหินร่วมด้วยช่วยกันเนอะละศรัทธาญาติโยมไผ่จะร่วมด้วยช่วยกันครับทีมงานของวัดฝ่ายหินในครั้งนี้นศูนย์ของวัดฝ่ายหินในครั้งนี้ก็ช่วยมาได้เนอะแจ้งปิดเส้นทางศรัทธาฟังให้ดีปิดเส้นทางตั้งแต่หน้าเข้าลาดแกงเจ็ดต้อมซอยลงเย็บพักลอยลงเย็บผ้าไปจนถึงแยกยางเนิ้งเพราะน้ำท่วมสูงเจ้าโปรดเลี่ยงเส้นทางตอนนี้รถติดขนาดตั้งแต่หน้าโรงเรียนเวลุวันยาวถึงหน้าวัดกู่เสือแล้วเจ้าสายนี้อาตมาเคยเดินไปแล้วสถามันอยู่ต่ำอยู่แจ้งปิดเส้นทางเนอะตั้งแต่คงจะตลอดเส้นทางอาตมาว่าตั้งแต่อันถนนแถวยางเนิ้งสารปีเนี่ยตึงขาขึ้นขาล่องตอนนี้น้ำขึ้นสูงมากเนาะจากในภาพนี้น้ำขึ้นสูงน้ำขึ้นสูงถึงประมาณเกิงขานะสถารถบัสสามารถสัญจรไปมาได้แล้วปิดเส้นทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนอะไผ่จะไปทางนั้นก็กลับรถทันทีเพราะตอนนี้รถติดมากก็ไผ่ที่อยากจะร่วมบุญโดยที่ฟังรายการแต่ว่าบัตรประสงค์จะออกน้ำอยากจะออกสตังค์แต่บัตรประสงค์จะออกน้ำนะก็สามารถร่วมด้วยช่วยกันโอนปัจจัยมาที่หมายเลขบัญชี5363095491ธนาคารกรุงไทยที่เป็นแฟนรายการอยู่ประจำเนาะที่ติดตามอาตมาอยู่ประจำก็คงจะจำเลขได้แล้วนะ5363095491ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีเป็นชื่อของอาตมาเพื่อความสะดวกในการที่จะถอนมาซื้อกับข้าวกับปลาเพื่อเปิ้นได้ปรุงอาหารในแต่ละวันเนอะศรัทธาญาติโยมวันนี้ได้นำล่องไปแล้วนะศรัทธาญาติโยมหอมมาได้ประมาณ 2-3 ปันแล้วอาตมาก็ได้ใจส่วนตัวส่วนหนึ่งบริจาคเพื่อจะให้กับศูนย์เปิ้นได้นำไปซื้อกับข้าวกับปลามาปรุงอาหารเพิ่มเติมสำหรับบัลแรงนี้เนาะก็ปรุงอาหารเพิ่มเติมถ้าเซตตันบัลแรงนี้ถ้ามีคนลงพื้นที่ก็จะเอาไปช่วยเหลือคนที่เปิ่นทำงานนะทำหน้าที่เป็นหน่วยกู้ภัยอยู่ตั้งแนวหน้าที่นำอาหารไปส่งให้ผู้ประสบภัยเพื่อจะให้เปิ่นได้กินได้บริโภคก่อนว่าอ่านทำงานบ่มีแห้งเนาะสถาแต่อาหารสำหรับมื้อค่ำมื้อแรงนี้ได้ทำไปชุดหนึ่งละประมาณ200กว่าชุดเนาะได้นำไปส่งโดยทีมงานของท่านผู้ใหญ่บ้านวัดฝ่ายหินของเฮาศรัทธาวัดฝ่ายหินแล้วก็ทีมงานลูกศิษย์ลูกหาของหลวงตามะเนาะชื่อว่าศรัทธาร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวได้ปากันลงพื้นที่จะนำเข้าของอาหารน้ำดื่มไปลงที่แถวหนองหอยแถวหนองหอยเนอะศรัทธาญาติโยมศรัทธาอีปอยอีแม่อยู่ที่บ้านที่จองฟังรายการอยู่ในคณะนี้โอ้หันความเดือดร้อนของพี่น้องชาวบ้านมีจิตเจตนาอยากจะร่วมบุญร่วมกุศลจะร่วมด้วยช่วยกันจะช่วยเหลือผู้ประสบภัยแต่อีแม่โอ้บ่มีทีมงานท่านอาจารย์บ่ฮู้จะใจจะวานไผอยากจะช่วยเพิ่นแต่เนอะบ่ยากเนาะศรัทธาเฮาร่วมกันตรงนี้อาตมาภาพเองก็บ่ได้ทำเองนะมอบหมายให้กับตั้งทีมงานของศรัทธาร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวลูกศิษย์ลูกหาของหลวงตามะแล้วก็ศรัทธาญาติโยมของศรัทธาวัดฝ่ายหินร่วมด้วยช่วยกันในการทำอาหารค่ำคืนนี้ก็คงจะอยู่กันยาวศรัทธาบอกว่าจะเป็นหุงข้าวไปซื้อ กับข้าวกับปลามาปรุงอาหารมาประกอบอาหารที่นี่ถ้าเขาจะไปซื้อจะไปหาจากตั้งนอกก็คงจะนักหนาเหมือนกันเนอะศรัทธา200-300 ห่อก็เป็นสตางค์หลายบาทหลายสตางค์เนอะขอบคุณท่านอาจารย์เติมน้ำรายการเพิ่มเติมเลยศรัทธามาแหมเพิ่มเติมวัดฝ่ายหินมีที่พักรับรองผู้ประสบภัยแต่เจ้าท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจได้แจ้งว่าที่วัดของเฮามีสถานที่รองรับสำหรับคนที่ต้องการจะมาพักที่นี่เนาะเป็นศาลาเป็นที่พักตลอดถึงที่จอดรถ
ที่จอดรถก็ยังพอเพียงเนอะสำหรับสถานที่จะเอารถมาจอดยินดีบริการเนาะที่ธรรมสถานข้างมหาลัยเชียงใหม่สถานทางถ้าเชียงใหม่นี่คงจะหู้กันดีว่าสถานที่จอดรถแห่งนี้อยู่ตรงไหนเนาะเดี๋ยวโยมเบิ่มเอาน้ำมาลงตรงหน้านี่เลยก็ได้น้ำมาลงนี่เลยน้ำของอาจารย์ลูกลำปางมาเอามาลงเลยสำหรับใครที่จะบริจาคผ่านมาเนื้อศรัทธาถ้าต้องการจะเอาน้ำมาร่วมโดยช่วยกันบอกหูจะเอาลงที่ไหนเขาเอามาต้อมมาหอมมารวมกันที่อัน วัดไฟหินก่อนเนาะเขาเอารวมกันที่นี่แล้วก็เขาจะมีทีมงานติดลงไปบริจาคในพื้นที่ที่ผู้ประสบภัยที่เปิ่นแจ้งมาก็จะเอาน้ำดื่มเอาอย่างต่างๆลงไปให้เปิ่นศรัทธาบ่ต้องเป็นห่วงถ้าอันมีน้ำดื่มบอกหูจะเอาไปที่ไหนอาจารย์อีแม่บอกหูจะเอาไปส่งที่ไหนก็เอามาส่งที่วัดไฟหินนี่ได้เลยเนอะอาตมาภาพและครูบาอาจารย์จะเป็นคนประสานงานให้ใครจะให้จะห้อมอย่างมาก็แจ้งมาได้เนาะก็จะประกาศให้ตั้งสถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ขณะนี้เขาก็จะออกอากาศรายงานสถานการณ์ให้กับศรัทธาญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านต่างจองได้รับทราบได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนอะศรัทธาอาจจะสลับเปิดเพลงให้ฟังพ่องอย่างพ่องเพื่อจะให้ศรัทธาต่างบ้านต่างจองได้ผ่อนคลายไปในตัวตัวเพราะวันนี้จัดรายการคงจะดำเนินการอยู่คนเดียวเนื่องจากว่าทีมงานที่จะมาช่วยยังมาบัดถึงกันเตื้อศรัทธานี้มีประกาศเตือนการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเชียงใหม่รายงานสถานการณ์ผลิตและจ่ายน้ำประปาในพื้นที่กปพ.สาขาเชียงใหม่ชั้นพิเศษสถานีปะตันเอาหยุดการผลิตโปรดสำรองน้ำตอนนี้ที่ปะตันมีปัญหาแล้วเนื่องจากปริมาณน้ำ เนื่องจากปริมาณน้ำในพื้นที่เนาะขยายยังได้ลูกโอเคเนื่องจากปริมาณแม่น้ำปิงที่สูงเกินระดับวิกฤตทำให้เกิดอุปสรรคในระบบการผลิตน้ำกปพ.สาขาเชียงใหม่จันทร์พิเศษได้ดำเนินการตามแผนรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินโดยผันน้ำจากสถานีอื่นและมีความจำเป็นจะต้องปรับลดแรงดันน้ำลงเปิ่นก็เลยจำเป็นจะต้องลดลดปริมาณการจ่ายน้ำศรัทธาญาติโยมต้องสำรองน้ำเพื่อจะเอาไว้ใช้ในครอบครัวในครัวเรือนของท่านคือพร้อมที่จะกินจะบริโภคจะใช้สอยต่างๆถ้าบางอันก็จะเกิดปัญหาศรัทธาตอนนี้มีศรัทธาญาติโยมทยอยเอาน้ำมาช่วยเหลือกันเรื่อยๆเนาะถ้ามีกล้องตั้งพูนก็ตัดกล้องไปตั้งพูนผ่องกันให้ตัดกล้องไปตีน้ำมีกล้องไปตั้งพูนสักตัวก็ที่เพิ่นตั้งทำอาหารตั้งน้ำตั้งอย่างวันหลังถ้านี้ก็เอากล้องไปตั้งพูนตัวก็ได้เนาะ ศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองทุกท่านทุกคนเนาะอาตมาภาพและครูบาอาจารย์ตอนนี้อาสาเป็นสะพานบุญเป็นสื่อกลางให้กับศรัทธาญาติโยมดีที่อยากจะร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันตอนนี้พี่น้องตังเชียงใหม่ของเฮาได้ประสบภัยพิบัติได้รับความเดือดร้อนจากภาวะน้ำท่วมซึ่งเป็นน้ำท่วมที่วิกฤตที่สุดในประวัติศาสตร์ของบ้านเฮาศรัทธาน้ำขึ้นสูงระดับ5 เมตร27ถึงเกือบจะ28 29ศรัทธาก็เป็นปัญหานักหนาที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ของเราในขณะนี้พื้นที่ที่ประสบภัยขยายวงกว้างศรัทธาญาติโยมตลอดลำน้ำปิงหลายตำบลที่เปิ่นได้ประกาศเตือนตอนนี้ท่วมทุกพื้นที่แล้วที่อาเขตสถานีขนส่งอาเขตสถานีขนส่งของจังหวัดเชียงใหม่ของเราน้ำก็เข้าไปท่วมแล้วศรัทธาตรงศาลเด็กตรงอาเขตตลอดเส้นทางซูเปอร์
สายนั้นถนนซุปเปอร์ยังใจในการสัญจรไปมาสะดวกอยู่แต่ว่าถนนตั้งในนั้นใจบ่ได้แล้วศรัทธาญาติโยมน้ำขึ้นถนนเชียงใหม่สายในไปลำพูนนั้นเกือบคงจะตลอดสายศรัทธาตอนนี้น้ำขึ้นสูงประมาณ60-70 เซนติเมตรก็รถสัญจรไปมาบ่ได้ละมีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้นบางจุดบอกว่าสูงขึ้นแล้วก็แสน้ำก็เชี่ยวแรงตัวเนาะตอนนี้มีรถจากลำปางเนอะของคุณโยมเบิ่มคุณโยมเดชานิวันติลูกศิษย์ของอาตมานำน้ำมาลงไว้ตีหน้านี่เนาะหลังโรงเรียนปริ้นซอยก๋วยเตี๋ยว3 บาทหอพักในสวนทารานวดแผนไทยน้ำขึ้นสูงเรื่อยๆน้ำมาแบบบาทันตั้งตัวบาทันตั้งลักได้ซื้อเข้าของเข้าห้องเลยค่ะยังบ่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยได้เลยค่ะน้ำท่วมนักมากตอนนี้แต่ภาวนาขอให้ลดลงเร็วๆเอาพอบหน้าแถวหลังโรงเรียนปิ้นเนอะสถาหลังโรงเรียนปิ้นน้ำท่วมขึ้นสูงมากรถจมอยู่ในน้ำก็มีศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายอยู่ตั้งบ้านตั้งจองเนอะเนาะอาตมาขอใจสื่อตรงนี้เป็นสื่อที่จะส่งไปถึงศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองถ้าได้ติดตามสถานการณ์ถ้าได้ฟังเรื่องราวอยู่ตรงนี้ได้เมตตาร่วมด้วยช่วยกันส่งความร่วมไม้ร่วมมือมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยกันจิมเนอะศรัทธาพี่น้องหมู่เฮาทั้งหลายตั้งเชียงใหม่ตอนนี้เรียกว่าอวมนักเลยละศรัทธาสถานการณ์ตอนนี้นี่สร้างความลำบากคือกับทางพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมบางคนก็ยังออกจากพื้นที่บ่ได้นะศรัทธาบางคนติดอยู่ที่พักที่หอพักบางคนติดอยู่ในโรงแรมบ้านเด่นกะขอความช่วยเหลือค่ะตอนนี้ไม่มีน้ำกินไม่มีอาหารมีผู้สูงอายุติดต่อหน่วยงานที่มีคนส่งมาให้ทุกเบอร์ไม่สามารถติดต่อได้เลยขอความกรุณาด้วยค่ะไม่มีน้ำดื่มเลยค่ะตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะไฟฟ้าก็ไม่มีค่ะอยู่ข้างไฟฟ้าบ้านเด่นค่ะไปไหนไม่ได้น้ำไหลแรงมากๆ13 นาทีที่ผ่านมาไฟฟ้าบ้านเด่นต้องขอเบอร์โทรคนนี้ติดต่อโดยโทรทางนี้ได้ก่อนทาง Facebook โทรไปทาง Facebook หรือว่าส่งข้อความไปขอเบอร์โทรติดต่อได้โยมเปิ่นแจ้งมาแต่ว่าบ่ได้แจ้งเบอร์โทรเนาะห้องนางจะปักลักสู้บ่ถอยแต่ระดับน้ำนักหนาเหลือเกินปั๊มน้ำเอาตอนนี้ยายล่าเนาะจำเป็นต้องออกพื้นที่แล้ว เชียงใหม่น้ำท่วมน้ำขึ้นสูงนะน้ำขึ้นสูงตอนนี้ถือว่าเกินปริมาณที่จะช่วยเหลือกันได้แบบกูเตือนนะตอนนี้คือสูงเกินที่ที่เกิดขึ้นในทุกครั้งเนาะตอนนี้จำเป็นจะต้องให้การช่วยเหลือศรัทธาญาติโยมที่เปิ่นติดอยู่ตั้งในเป็นการด่วนเนอะหลายคนติดอยู่ในบ้านในจองหลายคนติดอยู่ในบ้านในจองบ่สามารถจะออกมาได้แล้วก็บ่มีน้ำตะกี้ติแจ้งมาว่าบ่มีน้ำเดินอยู่หลังไฟฟ้าบ้านเด่นบ้านเด่นอยู่ตั้งใดจ๊ะหลังไฟฟ้าบ้านเด่นเนอะบางเตื้อข้อมูลที่เปิ่นส่งมาเนาะมันบ่ชัดศรัทธามันบ่ชัดเจนก็จำเป็นจะต้องขอข้อมูลที่ชัดเจนอีกทีหนึ่งแล้วก็จะได้แจ้งไปตั้งหน่วยงานหรือว่าในทีมงานของอาตมาภาพที่สามารถพอจะลงพื้นที่ได้เนาะตอนนี้คุณโยมจามอนจากตังสุพรรณบุรีก็คงจะใกล้จะถึงเชียงใหม่ละแต่เจ้านี่เดินทางเร็วบ่ได้เนื่องจากวันรถของเปิ้นมีปัญหาเดินวิ่ง 200-300
กิโลก็ความร้อนขึ้นต้องยุดเติมน้ำอันนี้ก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันทีมงานจิตอาสาบางครั้งก็เมืองโพธิ์ทองน้ำท่วมสูงมากไม่มีรถหรือเรือผ่านเลยค่ะอันนี้เบอร์โทรศัพท์088เดี๋ยวจะโทรหาก่อนอันนี้โพธิ์ทองอ้อมเมืองโพธิ์ทองคือตรงไหนบ้านต้นขามซอย2ตลาดอ้อมเมืองโพธิ์ทองเปิ่นมีเบอร์โทรศัพท์คือตัวอันนี้จดออกมาใส่อันนี้ไว้ให้อาจารย์จิบเดี๋ยวจะได้ถ้าอย่างเดี๋ยวมันหายไปเนาะเดี๋ยวเขาจะได้อันเช็คไว้ว่าถ้าคนนี้เปิ่นติดต่อแล้วเขาก็จะได้บอกคือคนต่างนอกว่าเรียบร้อยแล้วนะก็สถานการณ์ตอนนี้เนาะตีเชียงใหม่นี่นักหนาป้าปานแล้วอีปอยอีแม่ตั้งหลายมีหลายท่านหลายคนได้ส่งปัจจัยผ่านมาเนะที่อาตมาภาพรับเป็นคนประสานงานให้อยู่ในขณะนี้ส่งปัจจัยมาเพื่อจะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมตอนนี้หลายท่านด้วยกันแต่ว่าเปิ้นบ่ได้แจ้งมาว่าอันเป็นภัยพ่องมาแต่กี่ปัน5แต่เนี่ยมาแหมแม่บัวลอยสายเขียวแม่บัวลอยสายเขียวพร้อมกับลูกหลาน200 บาทเจ้าแม่ทางสุขและกันทะพร้อมลูกหลาน200 บาทเจ้าแล้วก็มีญาติโยมเดี๋ยวตะกี้มีเดี๋ยวก่อนมีคนโทรเข้ามาแต่ว่าสายรุดไปแล้วอาจารย์จดแม่บัวลอยสายเขียวแม่บัวลอยสายเขียวพร้อมลูกหลาน200 บาทแม่บัวลอยสายเขียวพร้อมลูกหลาน200 บาทแล้วก็แม่ทองสุขแม่ทองสุขแลกันทะสะแอรอแลกันทะ200 บาทแม่ทองสุขแลกันทะ200 บาทแล้วก็มีแล้วก็มียายทรัพย์พรหมศรีอาจารย์จดจากตรงนี้เลยครับอพยพคนชรา2เด็ก2ผู้ใหญ่1บ้านต้นขามซอย2เปิ้นฮื้อหมายเลขโทรศัพท์มาตัว0885479371บ้านต้นขามซอย2บ้านต้นขามซอย2ศรัทธาญาติโยมสามารถภัยที่อยู่ใกล้ๆเนาะหรือว่ากู้ภัยที่ได้ยินหรือว่าศรัทธาญาติโยมที่อยู่แถวใกล้ๆบ้านต้นขามซอย2ถ้าสามารถประสานงานหาเปิ้นกำ0885479371 ก็เดี๋ยวอาตมาจะลองประสานงานไปพอว่าตอนนี้มีคนเข้าไปช่วยเหลือเปิ้นแล้วยังต้องการความช่วยเหลือค่ะช่วยแม่ติดน้ำท่วมพร้อมสุนัข1 ตัวตอนนี้น้ำสูงเท่าคอคนก็คือประมาณเกือบ2 เมตรเนาะ
ไม่มีแรงแล้วค่ะพิกัดแถวหลังโรงพยาบาลเซ็นทรัลช้างคลานช่วยด้วยค่ะโอ้เยอะมากเลยเนอะศรัทธาญาติโยมหลังเส้นท่านอันนี้ก็บาฝากเบอร์มาเนาะถ้าแจ้งมานี่อยากจะให้เปิ่นมีเบอร์โทรมีอย่างติดมาถ้ามีเบอร์โทรนี่จะลำบากในการติประสานความช่วยเหลือโทรกลับเนอะขอลองเช็คดูเบอร์นี้สักเบอร์ลูก0885479371เช็คก่อนว่ามีคนเข้าไปหาหรือยังขอประกาศให้ผมด้ำแล้วครับ0885479371ขออพยพคนชรา2เด็ก2ผู้ใหญ่1คนชรานี่ปัญหานักเนิศธาเปิ่นซ้ำบาฮับครับว่ายังใดบาฮับยังถ้าเปิ่นจะลงไปช่วยเหลือก็บอกว่าจะช่วยยังใดล่ะนะคือเบอร์โทรมาแต่ว่าเปิ่นบ่ได้กว่าเป็นมิจฉาชีพแฮมไม่มีการตอบรับอันนี้ขอความช่วยเหลือตอนมีนักเขียนที่ตะกี้นี่ที่เขาบอกมูนี่เขาจะตั้งขอเบอร์เพื่อได้ครับตักขอเบอร์ว่าอยู่จุดใดตรงใดถ้าไผ่ใกล้จะให้เขาลงไปร่วมทางสร้างบุญเอานะศรัทธาญาติโยมแม่นิตยาภักดีเจ้าท่านพระอาจารย์จะฝากทำบุญค่าน้ำมันไปช่วยน้ำท่วมแม่เอาซองฝากแม่น้อยไปเนื้อเจ้ามาเอาที่แม่น้อยกำเนื้อเจ้ามีหลายคนอาจารย์ช่วยวงเล็บให้ผมด้วยอาจารย์นี่อาจารย์ลงในนั้นแต่ว่าเขียนว่าเขาช่วยค่าน้ำมันครับสถานตอนนี้อาตมาขออนุญาตสถานตั้งหลายสถานที่อยู่ตังบันตังจองเนาะแจ้งข่าวสำหรับสถานที่อยู่ที่บ่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมเนาะที่น้ำบ่ท่วมเนาะถ้าหากสามารถพอจะช่วยเหลือกันได้กับกลุ่มพี่น้องของเฮาติดน้ำอยู่ในขณะนี้ถูกน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้สถามียังสามารถมาร่วมด้วยช่วยกันได้มีพักมีไข่มีข้าวเนาะน้ำสามารถมาบริจาคได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมวัดฝ่ายเห็นสามารถโทรมาประสานงานได้ที่อัตมาภาพพระมหาสมชาติชาตะปัญโย080110808843ตอนนี้ศูนย์บรรเทาศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมของเราตอนนี้กำลังเตรียมที่จะปรุงอาหารอีกรอบหนึ่งนะศรัทธาตอนนี้มีลูกศิษย์ลูกหาของหลวงตามะเนาะคณะศรัทธาร่วมใจหนึ่งเดียวนะได้เดินทางมาจากเพชรบูรณ์ได้เดินทางมาถึงแล้วแต่เจ้าละเนาะเปิ่นก่อนนำอาหารส่วนหนึ่งมาประกอบแล้วตะกี้ก็ได้นำไปส่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยอาตมาภาพเองก็ได้ร่วมโดยช่วยกันเนาะนำอาหารไปส่งไปช่วยเปิ้นที่ศูนย์บรรเทาผู้ประสบภัยนี้ได้นำอาหารไปช่วยเหลือได้นำปัจจัยไปมอบเพื่อจะให้เปิ้นได้ซื้ออาหารมาประกอบอาหารมาปรุงเพื่อจะนำส่งให้ผู้ประสบภัยต่อไปน้ำดื่มย้ำต้องการอยู่จำนวนมากเนื้อสถาตอนนี้มีคนที่เปิ้นแจ้งขอความช่วยเหลือมาได้ประสานงานไปตะกี้ก็ปรากฏว่าเปิ้นยังบ่ได้ตอบรับเนาะถ้าบ่ได้ตอบรับก็เลยข้อมูลนี่เขาบอกว่าเปิ้นอยู่จุดใดแน่บ้านต้นขามซอย2นี่นะ
บ้านต้นขามซอย2พยายามจะประสานงานเปิ่นไปบางเตือกเปิ่นอาจจะบ่ได้กำโทรศัพท์อยู่เนาะหรือว่าทำอะไรอย่างอยู่สักอย่างก็เป็นได้ เลยเปิ่นบ่ได้รับโทรศัพท์ตอนนี้มีศรัทธาญาติโยมเปิ่นให้หอมผ่านตังอาตมาพี่น้องจากลำปางเนาะเช็คเสียงลำปางเช็คสายลำปางตอนนี้ไผออกอากาศอยู่ถ้าบ่ออกอากาศจะขอลิงก์สัญญาณจากทางเพจไปช่วยเหลือเพื่อช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เชียงใหม่ก่อนเนาะถ้าครูบาอาจารย์ที่ลำปางเนอะถ้าไผได้ยินอยู่ในขณะนี้จะร่วมด้วยช่วยกันจะเชื่อมสัญญาณไปที่ลำปางก็ต้องขอขอบคุณนักๆหลายๆตอนนี้จังเชียงใหม่เดือดร้อนนักเนาะแล้วก็ตั้งลำปางก็เช่นเดียวกันเนอะตั้งลำปางตอนนี้มหาวิทยาลัย0808844 173จ้ะ173จะเลินพรสวัสดีครับ ตอนนี้ที่ขอความช่วยเหลือใช่ไหมตอนนี้ได้รับความช่วยเหลือจากทีมงานชีพแล้วครับเขาพาดูน้ำออกมาได้แล้วได้แล้วเนาะจากทีมไหนนะอะไรนะครับจากทีมไหนจะได้ประกาศขอบคุณเขาด้วยเสียงไม่ชัดไม่เป็นไรแต่ว่าได้รับความช่วยเหลือแล้วเนาะตอนนี้เสียงไม่ชัดเพราะว่าเขาคงอยู่ในสถานการณ์ที่ฉุกละหุกหลายอย่างสถานอพยพคนชราอันนี้มีคนช่วยเหลือแล้วเนอะจะลงบ้างเนาะบ้านต้นขามซอย2เรียบร้อยละนะมีคนเข้าไปช่วยเหลือละขอบคุณเนอะทีมงานกู้ภัยนะกู้ภัยจิตอาสาที่เข้าไปช่วยเหลือว่าไงครับเดี๋ยวผมดูร้อยตำรวจโทยุทธชัยแม่นิตยาภักดียุทธชัยแม่นิตยาภักดีแม่นิตยาภักดีเนาะคนที่2ได้หรือยังพัชรีภักดีเรียบร้อยเนาะแม่กับสีขันแก้วนะนั่นเขียนเรียบร้อยเนาะนี่ทีมงานถวายค่าน้ำมันช่วยเหลือสำหรับเขียนเสร็จแล้วครับผมสถานนะก็เขาจะประสานด้วยถ้ามันอยู่ที่เขาอยู่ในพิกัดที่เขาช่วยได้เขาก็เข้าไปกันเอาน้ำเอาอย่างไปส่งนะมีน้ำมีอาหารตอนนี้น้ำดื่มและอาหารเดี๋ยวก็ถ้าจุดไหนขาดประสานได้ศรัทธาญาติโยมเนอะตอนนี้ศูนย์ประสานงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมของวัดไฝหินนะเราพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมของในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ตั้งศูนย์เนาะตั้งศูนย์ช่วยเหลือที่วัดไฝหินของเขาทินถ้ามันมีไม่พอก็สามารถไปซื้อมาเพิ่มอีกถ้าอยู่ใกล้ให้พี่เบิ้มมาไปเดี๋ยวเอาข้าวมาไว้สัก3 กระสอบนะเอาอาหารมาเตรียมไปดูก่อนถ้ามันมีเยอะเอานั้นก่อนไปดูข้าวสารก่อนเนาะวัดป่าแพ่งอำเภอเมืองเชียงใหม่เคลื่อนย้ายร่างผู้วายชน2 ร่างทำพิธีชาปนกิจบนเมนยามน้ำท่วม
ท่วมวัดอย่างหนักระดับสูงถึงหน้าอกพร้อมระบุข้อความว่าศพก็ดีเผาลำบากทั้งคนทั้งผีนี่โอ้อินดูเนาะทุกเจ้าช่วยกันหามลงดุสถาเนี่ยสถาเหยความลำบากตอนนี้นะถ้าบักเคลื่อนย้ายออกจากศาลาก็บ่สามารถจะเก็บไว้ที่ศาลาได้จะเนี่ยอย่างไรก็จำเป็นต้องนำร่างผู้วายชน2 ราย92 ปีกับ4 ปีขึ้นไปทำการชาปนกิจศพติเมนอันนี้คือความเดือดร้อนของพี่น้องเชียงใหม่อยู่ในขณะนี้เนอะศรัทธาญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านต่างจองฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้วอยากจะร่วมด้วยช่วยกันโอเคตอนนี้มีคนติดต่อเข้ามาให้ได้เทียนไขครับเพราะไฟโดนตัดไปแล้วช่องทางไหนบอกขอช่องทางมาขอที่อยู่ขออะไรขอที่อยู่เดี๋ยว ขออะไรมาเดี๋ยว ขอเช็คมาถ้าต่อสายได้ต่อสายมาให้อาจารย์เลย ต่อสายต่อนะให้อาจารย์เลย ต่อสายคุยกันเลย ลูกจ๋าตอนนี้ที่ลำปางมีไผ่ออกอากาศก็อากาศปกติ3 โมงนี่จะเชื่อมของขึ้นสีขาวอะเจ้าตอนนี้ปอออกอยู่ออกแล้วเนาะออกไปลำปางก่อนลูกเจ้าปกติ3 โมงเนาะก็ของขึ้นสีขาวเจ้า3 โมงถึง3 ถึง 3 โมงถึง 5 โมงแต่ตอนนี้มัน5 โมง 19ลูกตอนนี้อันปอเปิดศูนย์ครับอันปอเปิดศูนย์ครับพระครูสมุวิสุวัตติวัดฝ่ายหินลูกเปิดศูนย์ช่วยเหลือทำอาหารทำลูกร้องพอว่าถ้าช่วงใดที่แบบมีคนออกลูกก็ตีจาก Facebook ของปอกก็ได้เจ้าสาธุลูกขอบใจเนอะวันนี้ปอกก็ออกทางเฟซนะลูกเนอะละญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านต่างจองแจ้งให้ศรัทธาญาติโยมได้รับทราบว่าตอนนี้ที่วัดฝ่ายหินได้เปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมครูบาอาจารย์พี่น้องหมู่เฮาทั้งหลายเนอะภัยที่บัประสบภัยเนาะหรือว่าอยากจะร่วมด้วยช่วยกันมีเงินโอนมาแม่แดงสมทบช่วยน้ำท่วมแม่ชื่นกันทัดตันพร้อมครอบครัววันนี้วันที่10 นาฬิกาอันนี้เก่ากะอันนี้ของเก่าไม่ใช่วันนี้เช็คเบอร์เหรอเบอร์โทร082 เบอร์โทรของคนที่ขอความช่วยเหลือเหรอ082 578 5596สีปินเมืองอยู่แถวไหนตรงไหนช่างคานกะตอนนี้ที่ต้องการแหมเนื้อสถาไฟถูกตัดนี่เป็นต้องการเทียนไขเจริญพรขอบคุณค่ะโยมคุณโยมแม่เจ้าอยู่แถวไหนสีปิงเมืองหลวงพ่ออยู่แถวสีปิงเมืองเจ้าสีปิงเมืองแหละเจ้าพอจะระบุบ้านเลขที่ได้ก่อ79/48 ถึง 49 เจ้ามันเป็นหอพักนะคะ49เป็นหอพักเนาะคนอยู่กันหลายก็ชั้น1มีย้ายไปหมดแล้วเจ้าจะเหลือชั้น2ชั้น3ชั้น42 3 4แต่ชั้น1ชั้นมันมีประมาณ11 ห้องอะค่ะน้องบอกว่ามีห้องไหนเป็นออกไปห้องแล้วเนาะหอพักชื่อหอพักหยังกันพิชาเจ้ากันพิชากันยอหญิงเนาะอันนอนเนนเจ้าแล้วก็ขอฐานกระลันกันทิชาเจ้ากันทิชาหอพักกันทิชาเนาะต้องการสิ่งที่ต้องการมีเทียนเนาะเทียนไขเนาะเทียนมีข้าวแล้วก็น้ำเจ้าเทียนข้าวนี้เขาส่งถึงพ่องก็เนี่ยมันมีไข่มาส่งเลยเจ้าแล้วจุดนั้นจะเข้าทางใดได้พ่องก็คือมันต้องเข้าตังแถวสีปีเมือง104อะค่ะเข้ามาก็คือไปน้ำมันลึกนะคะมันถึงคอแล้วอะเมืองซอย4น้ำลึกถึงคอเนาะต้องเรืออย่างเดียวเนาะเรืออย่างเดียวเจ้ามันจะอยู่ซอยเดียวกับโรงแรม B2 Airport อะค่ะ B2 Airport เจ้าสีปีเมืองซอย4เจ้าB2 Airport ไปทางนี้เนาะไป
เจ้าแล้วก็อันต้องตรงมาตั้งแต่ผ่านหน้าB2นะเจ้าเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวาแล้วตรงมาหอมันจะอยู่สุดซอยเลยค่ะ ต่อดูเดี๋ยวจะดูคือเขาดูตามพิกัดเห็นครับเทียนไขเนาะในเบื้องต้นที่ต้องการเทียนไขแล้วก็น้ำเข้าน้ำเนาะ เจ้า ประมาณ20 คนอีกาจุดนั้น ถึงอยู่เจ้า 20 คนเนาะที่ยังไม่ได้ออกไปไหนนะ เจ้า อัน ติดอยู่ตรงไหนก็สถานการณ์น่าจะติดอยู่หลายวันนะเปิดบ่ออกกันกะบอกไปไหน ค่ะเดี๋ยวถ้าพวกนี้สถานการณ์บดีนี่ก็คือต้องน่าจะออกไปข้างนอก ใช่ถ้าสามารถออกตั้งนอกได้อาจารย์แนะนำว่าออกตั้งนอกจะปลอดภัย เนื่องจากว่าถ้าเกิดกรณีที่ว่าคนเรือมันปออย่างแบบปอเนาะความช่วยเหลือมันไปไม่ถึงเขาก็จะหิวกันเนี่ยมันจะลำบากถ้าสามารถเคลื่อนย้ายได้ขยับได้ในช่วงของตอนหัวค่ำยังแบบค่ำแบบมืดนี่ก็ควรจะทำแต่จะได้เดี๋ยวอาจารย์จะประสานงานกับทีมแห่งกรรมเนอะทีมจะได้เตรียมอย่างอยู่จะได้ก็โทรมาเนอะถ้าได้รับความช่วยเหลือแล้วโทรมาบอกให้อาจารย์จิมเบอร์นี้เป็นเบอร์ของวัดฝ่ายหินเนอะบันทึกไว้กรรมว่าวัดฝ่ายหินเนอะ เจ้าขอบ จ้า คุณ จ้า ค่ะ สัตว์ทุกข์ค่ะ ค่ะแอร์พอร์ตใช้เรืออย่างเดียวใช้เรืออย่างเดียวศรัทธาญาติโยมเนอะตอนนี้สิ่งที่ต้องการเพิ่มเติมมาแล้วเนอะมีการตัดไฟอยู่หลายจุดหลายพื้นที่แล้วก็ทำให้ที่พักเนาะที่ญาติโยมเป็นยังติดอยู่ในที่พักอยู่เป็นยังบอกออกกำเตือนนี้ขาดเรื่องของเตียนแสงสว่างเนอะแสงสว่างเตียนไขต้องการเตียนไขเขาของเขาเตรียมจิมเนอะลูกเน้นไปพอเตียนไขของเขาจิมตึงเตียนไขบักเตียนเล่มน้อยเล่มใหญ่มีเอาเตรียมไว้ทางเขาออกไฟแช็กเนี่ยตัวถ้ามีเอามารวมไว้เดี๋ยวถ้าไผ่ออกไปเขาส่งไปเนาะบางต้นเอาของเขาก่อนเตียนไขเนื้อท่านอาจารย์เจริญถ้าอาจารย์เจริญถ้าเปิดมาแล้วบอกมาช่วยจัดรายการจิอาจารย์เจริญ10,400จะได้ช่วยกันเนาะประสานงานอะไรอย่างกันไปตอนนี้ที่วัดฝ่ายหินได้ตั้งเป็นศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนอะสถาศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเทียนไขน้ำอาหารตอนนี้คนติดอยู่20 กว่าคนมีแต่ว่าต้องเข้าไปแจกต้องมีทีมงานลุยเสียงพูดอาจารย์เสียงเพลงบอกออกแต่เสียงอู้เนาะมาเสียงเพลงบอกออกเจริญพร เจ้าไว้สายเจ้าท่าน เจ้าแม่ ขอช่วยร่วมทำบุญน้ำท่วมเตยเจ้า เจ้าแม่ชื่ออย่างเจ้า เอาครอบครัวค่ะครอบครัวโดยจองคำแหลงดันสเก็ตเจ้า อ๋อแต่กี้เป็นโอนมาแล้วจองคำแหลงดอยสะเก็ตครอบครัวจองคำแหลงดอยสะเก็ตนะโยมแม่โยมแม่ได้1,200 บาทสาธุบุญเด้อแม่เนอสาธุบุญขอบคุณโยมแม่นักนะตั้งศูนย์บัญชาการที่วัดฝ่ายหินอีแม่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ขอบคุณกับโยมแม่ที่รวมโดยช่วยกันมาเนาะตอนนี้ทางทีมงานของวัดฝ่ายหินของเฮาเนาะจะดำเนินการเป็นศูนย์ประสานงานเพื่อกับครอบครัวขึ้นสีขาวที่ประสบภัย
ตลอดถึงผู้ประสบภัยแต่อยากจะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมสามารถโอนปัจจัยมาช่วยเหลือสนับสนุนได้ที่เลขที่บัญชี5363095491 โดยทีมงานของคณะศรัทธาวัดฝ่ายหินและคณะศรัทธารวมใจคณะศรัทธารวมใจหนึ่งเดียวซิดหลวงตามะได้มาตั้งศูนย์ช่วยกันทำกับข้าวกับป่าประกอบอาหารที่วัดฝ่ายหินแห่งนี้เนอะศรัทธาญาติโยมอีปอยอีแม่ตั้งหลายที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองโอ้ได้ยินเสียงได้ฟังเสียงที่อาตมาภาพแจ้งอยู่ตรงนี้อยากจะร่วมโดยช่วยกันหอมบุญร่วมบุญมาก็แจ้งมาได้เนาะผ่านทางอาตมาภาพพระมหาสมชาติชาตปัญโยแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ของอาตมา0808844173เนอะเชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวาฟังธรรมะจากหลวงตาเสริมชีวาให้สุขสดใสยึดมั่นหลักธรรมคำสอนไว้ให้ขึ้นใจความดีรีบทำกันไว้หญิงชายอย่าได้นายนี้เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวาทำบุญด้วยจิตศรัทธาบุญพาให้เราสุขีจะทำการใดนำใช้ในสิ่งดีทำบุญให้ทานวันนี้ไม่มีใครว่าใครชังสมัยก่อนประทับใจปู่ย่าตายายวันพระไม่เคยเบื่อหน่ายจำได้ไม่ลืมสักครั้งเหตุใดวันนี้มีคนเข้าวัดน้อยจังอยากให้เหมือนก่อนอีกครั้งฝากความหวังกับคนรุ่นใหม่เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวารับศีลรับพรหลวงตาเสริมคุณค่าให้กับจิตใจกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครว่างจากการงานเมื่อใดเชิญชวนท่านไปทำบุญเชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวารับศีลรับพรหลวงตาเสริมคุณค่าให้กับจิตใจกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครว่างจากการงานเมื่อใดเชิญชวนท่านไปทำบุญกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครฝากเพลงเชิญชวนหญิงชายอย่าอายเรื่องการทำบุญ อ
สถาญาติโยมเนอที่อยู่ต่างบ้านต่างจองขณะนี้เนาะตอนนี้อาตมาภาพและครูบาอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจได้ตั้งศูนย์ประสานงานอยู่ที่วัดไฟหินนะเพื่อจะรายงานความคืบหน้าของสถานการณ์น้ำท่วมอันนี้จากทางสวทเชียงใหม่เนาะจากทางสวทเชียงใหม่จะลองฟังจากทางสวทเชียงใหม่ดูเนอะศรัทธาญาติโยมอันนี้ท่านอาจารย์ควบคุมก็เองได้ฟังข่าวจากสวทเชียงใหม่ค่าน้ำในซอยทุ่งโฮเทนค่ะ เพิ่มสูงขึ้นอีกก็อาจจะมีการตัดไฟสำหรับคืนนี้ค่ะเพราะว่าตอนนี้การไฟฟ้าเองก็มีการตัดไฟไปบางส่วนแล้วนะครับบางจุดแล้วแต่ถ้าระดับน้ำสูงแบบนี้น้องแก้มก็คาดว่าอาจจะมีการตัดไฟเนาะมันจะได้ปลอดภัยต่อพี่น้องประชาชนด้วยเนาะใช่ค่ะอันนี้ขอให้เข้าไปดูในตัวแบบหอพักเนาะก็คือต่างๆคือจมน้ำไปหมดเลยค่ะภายในหอพักค่ะในหอพักนี่เขาย้ายรถย้ายมอเตอร์ไซค์กันไปหรือยังคะน้องแก้มเขามีการขนย้ายรถไปหรือยังครับมาในรถยนต์มอเตอร์ไซค์ย้ายไม่ทันค่ะเพราะว่าน้ำเร็วมากตอนกลางคืนเนี่ยน้ำมันแค่เจิ่งนองที่ผิวถนนค่ะยังไม่ท่วมเต็มถนนขนาดนั้นแต่พอตื่นเช้ามาค่ะกลายเป็นว่าน้ำเข้ามาในพื้นที่หอพักของหลายๆหอพักเลยบางหอพักอะค่ะมีชั้น1ด้วยมันทำให้ท่วมชั้น1ไปเลยในส่วนตรงเนี้ยหลายๆคนก็คือย้ายมอเตอร์ไซค์ไม่ทันก็ทำให้ต้องท่วมไปค่ะชาวบ้านหลายๆคนรวมถึงประชาชนหรือว่าลูกค้าหอพักค่ะตอนนี้ก็เริ่มมีการแบบว่ามูฟไปที่อื่นไปนอนแถวสันทรายหรือว่าหนองจ้อมสันทรายอะไรอย่างนี้ไปแล้วบางส่วนหลายคนเลยค่ะแล้วก็มีประชาชนบางส่วนที่บ้านชั้นเดียวค่ะก็จะโดนน้ำท่วมไปเท่าที่สังเกตก็คือเดินไล่ถามตามหอพักตามโรงแรมเลยค่ะว่ามีห้องว่างเหลือไหมเพราะว่าบ้านนอนไม่ได้แล้วซึ่งถือว่าระดับน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะเพราะว่าเมื่อวานนะมีคนถามมาแล้วก็น้องแก้มเนี่ยไปอยู่หน้าโรงพยาบาลแมคคอมิกตอนนั้นมันถึงแค่บริเวณหน้าโรงเรียนดารายังไม่มาถึงทุ่งโฮเทลเลยแต่ตอนนี้ก็คือท่วมสูงระดับเอวแล้วอะน้ำสูงมากจริงๆนะครับแล้วตอนนี้พี่น้องประชาชนเองมีการมูฟตัวเองไปอยู่จุดอื่นกันไหมครับหรือว่าตอนนี้ยังเฝ้าบ้านกันอยู่ยังมีบางส่วนที่เฝ้าบ้านค่ะแต่บางส่วนที่อยู่ชั้น1ของหอพักหรือว่าบางส่วนที่อยู่เป็นบ้านชั้นเดียวคือหาโรงแรมนอนเลยคือ move อันก็อย่างที่เห็นค่ะจะมีประชาชนเดินผ่านไปผ่านมาก็คือไปเติมสันแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือย้ายค่ะต้อง move ตัวเองไปอยู่ที่อื่นซึ่งใกล้ที่สุดของที่นี่ก็คือสันทรายเลยไปในช่วงเซนเฟสอะไรประมาณนี้ค่ะน้องแก้มได้เข้าไปถามโรงแรมบ้างไหมคะว่าทางโรงแรมที่เขารับผู้ประสบภัยน้ำท่วมเข้าไปอะค่ะเขามีมาตรการการช่วยเหลือหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะในพื้นที่บริเวณนั้นในส่วนนี้แก้มยังไม่ได้เข้าไปถามเพราะว่าตอนแก้มก็เป็นผู้ประสบภัยใช่แต่ว่าการแต่ว่าในส่วนของถนนทุ่งโฮเทลส่วนข้างหน้าค่ะจะมีสตาร์เวิร์กอยู่ตรงจอดรถยนต์แล้วก็จอดรถมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านเนี่ยสามารถมูฟไปจอดรถตรงนั้นได้ในส่วนที่ถ้าใครมูฟทันในตอนนี้ก็ไปสามารถไปจอดตรงนั้นได้ค่ะเพราะว่าพื้นที่ตรงถนนใหญ่จะเป็นราบๆแต่ว่าตรงสตาร์เวิร์กเขาจะสูงขึ้นมานิดนึงยังสามารถจอดรถได้อยู่ค่ะในตอนนี้โอเคค่ะถ้ายังไงไปได้ถ้าใครยังสามารถเอารถออกจากพื้นที่ได้ก็มูฟไปจอดไว้ตรงอื่นจะดีกว่านะครับใช่ค่ะขอบคุณน้องแก้มมากนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับครับจะได้รายงานเข้ามาเรื่อยๆนะค่ะครับขอบคุณมากครับสัญญาณเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปว่าในตัวเมืองเชียงใหม่ตอนนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากแต่ละจุดทั่วทั้งเมืองเนี่ยสัญญาณค่อนข้างติดขัดนะครับผมใครที่จะติดต่อกันผ่านทางออนไลน์เนี่ยต้องบอกว่าใช้เบอร์โทรศัพท์โทรเร็วสุดง่ายสุดฟังรู้เรื่องด้วยนะครับเพราะบางทีเนี่ยอินเทอร์เน็ตแต่ละจุดตอนเนี้ยสัญญาณจ้าคุณหมอ
เอออันจะหอมร่วมทำบุญน้ำท่วมครับบรรเทาทุกข์น้ำท่วมครับ อ๋อครับครับครับ ไม่ใช่อีน เดี๋ยวนะคุณหมอเดี๋ยวจุดก่อน ครับผมแม่เสงอินนายไตรทิพย์นางสาวศิริรักษ์สามหงส์ร่วม แม่ พ แส ร้อม ง ทำบุญ อิน ช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับ300 บาทครับ 300 บาทเนาะ ครับ จ้ะ อันนี้จะโอนไปตังธนาคารที่บัญชีท่านเนาะแล้วก็ บัญชีเดิม แน บัญ สลิป ชีเดิมจ้ะ ไปตังไลน์นะครับ สาธุสาธุอาจารย์ตั้งศูนย์ วัก็โดน้ำท่วมเหมือนกันเนอะ โอ้ฮะ รายงานสถานการณ์มาได้ครับว่าปีโรงพยาบาลแม่และเด็กโรงพยาบาลแม่และเด็กเชียงใหม่นะครับก็โดนน้ำท่วมน้ำคือขึ้นมาตามต่อเนาะปะโท โอ้ ในบ้านเข้าทุกอาคารทุกหลังนะครับผมชั้นหนึ่งนี่แล้ว แล้วหมดครับทุกหลังเลย แล้วหมด แล้ว เลย ก็บ้านพักผมนี่โหสูงเปียงโอ้พี่นี่ โอ้ ดูอีน้ำมาครับ เอาเป็นผู้ประสบภัยทุกเปิดเหมือนกันเนาะ อันเปิ่นครับเปิ่นช่วยเหลือน้ำท่วมก็แม่สิอินสามหงมีจิตทาไข่หอม โอ้ ก็เลย สาธุขอบ ผมครับ ขอบคุณโยมแม่นักตะกี้อาจารย์ก็หอมนำหล่องไปละเพราะก็อยากให้เปิ่นนั้นได้ทำอาหารคืนนี้ไปตัวอีกนะตอนนี้ทางอันสถาวัดฝ่ายหินกับทยอยกันมาที่แรกเขาบ่ได้ตั้งศูนย์เป็นกับบ่ฮู้จะแย่งได้กัน ตอนนี้ตั้งศูนย์ละก็มาช่วยกันหลายละเนาะขอบคุณเนอะคุณหมอขอบคุณแม่ญาติตัวอยู่ดีมีสุขกันสาธุสาธุสาธุครับคุณหมอไตรทิพย์และก็ครอบครัวเนาะคุณแม่ได้ช่วยมาแหม300 บาทคุณหมอไตรทิพย์สถาพี่น้องที่อยู่ต่างบ้านต่างจองเนอะอันนี้ก็เป็นศูนย์นะศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมของพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ตั้งศูนย์ชั่วคราวของครอบครัวขึ้นสีขาวที่วัดฝ่ายหินอาตมาภาพได้เป็นสะพานบุญเป็นตัวแทนครูบาอาจารย์รับผิดชอบดำเนินการอยู่ตรงนี้กับท่านอาจารย์ใหญ่ท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจเจ้าอาวาสวัดฝ่ายหินผอ.คลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายรายงานสดอยู่ในขณะนี้ถึงเรื่องราวต่างๆเรื่องของการทำงานนะเรื่องของการทำงานเพื่อจะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ของเราตอนนี้ก็มีพี่น้องที่เพิ่นติดอยู่ตามบ้านตามอาคารอยากจะออกมาแต่ก็บ่มีหน่วยกู้ภัยเรือกู้ภัยเพิ่นเข้าไปในพื้นที่หรือว่าไปฮับได้เนาะก็จำเป็นจะต้องติดอยู่อย่างอันไปก่อนนะถ้าอย่างใดถ้าคนที่เดี๋ยวจะเช็คไปเรื่อยๆเนาะตะกี้ก็ขอความช่วยเหลือมาเรื่องของเทียนไขเนอะสถานเทียนไขเทียนส่องสว่างเนื่องจากไฟฟ้าถูกตัดแสงสว่างบ่มีเนาะก็จำเป็นจะต้องมีแสงสว่างเป็นเทียนเป็นอย่างเพื่อจะให้เปิ้นได้ใจจุดได้ใจตามในช่วงที่อยู่ในอาคารมืดๆนะแล้วก็อาหารก็ขาดเข้าน้ำก็ขาดนะออกมาได้แล้วก็กู้ภัยที่จะเข้าไปในช่วยในพื้นที่มันมีหน้างานอยู่นักเนาะสดาคนนั้นก็ต้องการความช่วยเหลือคนนี้ก็ต้องการความช่วยเหลือกู้ภัยที่เฮามีอยู่ก็บ่เพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนก็เลยจำเป็นจะต้องแจ้งข่าวสารไปให้ทั่วถึงอย่างนี้เนาะถ้าไผอยู่ในพื้นที่อย่างใดอยู่บริเวณไหนอยู่จุดใดเนอะแถวปิงเมืองหอพักนัทธิชานะมีคนติดอยู่ในหอพักชั้นหนึ่งนี่เปิดออกกันไปหมดแล้วมีชั้น2ชั้น3ที่เปิดยังบอกออกกำเตือนแต่ว่าแนวโน้มตอนนี้ก็คงจะอยู่ยากอยู่ลำบากแล้วเนาะถ้ากู้ภัยก็ดีพี่น้องที่อยู่บริเวณใกล้เคียงที่สามารถจะช่วยกันได้ตอนนี้สิ่งที่ต้องการคือเทียนและก็ข้าวน้ำถ้าหากว่ามีเรือพอที่จะขยับหรือว่าขนย้ายคนออกจากตั้งไหนใดก็ยินดีที่จะมีคนออกมาอยู่หลายครอบครัวอยู่ที่เพิ่นติด อยู่ในหอพักเนาะที่บ้านหอพักนัทธิชานี้อยู่แถวแอร์พอร์ตเนอร์สถาซอยแอร์พอร์ตซอย B2 ของแอร์พอร์ตตอนนี้น้ำลึกถึงประมาณเมตร80นะจุดนั้นบริเวณนั้นเป็นที่ต่ำด้วยก็ต้องการความช่วยเหลือด่วนเหมือนกัน
แถวหนองหอยเนาะก็ทอหนองหอยแถวช้างคานแถวยางเนิ้งสารปีน้ำก็ขึ้นสูงและก็เชี่ยวอยู่ขึ้นตั้งแต่ตอนเจ้ามานะตอนนี้ก็ยังบ่มีท่าทีว่าจะลดลงแต่ประการใดก็คงจะต้องรอดูสถานการณ์กันต่อไปมีอะไรอย่างที่เขาจะช่วยกันได้จะซัพพอร์ตกันได้ก็คงจะต้องช่วยเหลือแล้วก็ซัพพอร์ตกันต่อไปเนาะซัพพอร์ตช่วยเหลือก่อนตอนนี้ที่ศูนย์บรรเทาทุกข์ชั่วคราวที่วัดไฟหินได้ตั้งศูนย์เพื่อจะช่วยเหลือผู้ประสบภัยขึ้นและที่วัดไฟหินแห่งนี้โดยอาตมาภาพและท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจขอทำบุญเรื่องเตียนไข่นะเจ้า100แม่ทำบุญเตียนไข่มา100เนาะร้อยตีหญิงอาริยาร้อยตีหญิงอาริหญิงร้อยตีหญิงอาริยาสิริประยงเจ้าเทียนไข่100นี่เนอะเทียนไข่100เจ้าสาธุนะแม่เนอะสาธุโยมแม่สาธุเจ้าร้อยตีหญิงอาริยาสิริประยงขอบคุณโยมแม่แล้วก็ครอบครัวนะทุกงานนะโยมแม่ถ้าได้ฟังว่าอาตมาลงพื้นที่ช่วยเหลือที่ไหนโยมแม่ก็บ่เคยพลาดที่จะให้ความช่วยเหลือมาวันนี้ก็ช่วยเหลือมาอีกนะปกติก็ช่วยเหลือกันมาตลอดโยมเป็นกำลังใจให้พระอาจารย์เนาะโยมแม่แต่เจ้านี้มีโยมแม่ทองเครือชัยคันธาก็ได้ส่งความช่วยเหลือมาคุณหมอไตรทิพย์เป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันคุณหมอไตรทิพย์แม่แสงอินคุณหมอไตรทิพย์นางสาวศิริลักษณ์สามหงพร้อมครอบครัวทุกคนบ้านล้านตองอำเภอสันกำแพงร่วมทำบุญช่วยเหลือน้ำท่วมมาแหม300 บาทสาธุอนุโมทนาบุญคุณหมอเนอะเป็นผู้ประสบภัยด้วยกันเหมือนกันคุณหมอติดอยู่ในน้ำอยู่โรงพยาบาลแม่และเด็กเนาะตอนนี้ทีมงานของศรัทธารวมใจหนึ่งเดียวลูกศิษย์ของหลวงตามาแล้วก็ศรัทธาญาติโยมของวัดไฝหินได้ร่วมโดยช่วยกันเตรียมจะปรุงอาหารรอบดึกนี้อีกรอบหนึ่งศรัทธาก็ปรุงแล้วก็คงจะต้องได้ใส่กล่องใส่อย่างลงไปช่วยเหลือในพื้นที่ที่ประสบภัยที่เราสามารถจะเข้าถึงได้เนอะตอนนี้หน่วยกู้ภัยต่างๆจิตอาสาสมาคมกู้ภัยต่างๆได้ลงพื้นที่เชียงใหม่ของเราหลายสิบนะเป็นร้อยมูลนิธิประกาศสถานที่ลงมาช่วยอยู่ในขณะนี้สถานการณ์สำหรับเรื่องของจ้างเนาะจ้างที่แม่ริมแม่แตงเนื้อสถาญาติโยมก่อนแต่เจ้านี้ได้รับรายงานว่ามีจ้างเสียชีวิตไปจ้างล้มไป2 ตัวนะจ้างตายนี้เป็นว่าจ้างล้มนะสถา2 เชือกนะแล้วก็แหม3 เชือกที่เป็นบอกว่าประกาศว่ามี5 เชือกที่ไหลน้ำลอยน้ำไปนี่อีก3 เชือกนะขึ้นบนเขาบนดอยได้ก็บอกว่าเปิ้นจะหลอดหรือบ่หลอดเนอะขึ้นดอยไปแล้วหลอดหรือบ่หลอดยังบ่แน่ใจเต้อตอนนี้ก็มีศรัทธาญาติโยมทยอยหอมมาเรื่อยๆเนาะศรัทธาพี่น้องทั้งหลายทยอยหอมมาเรื่อยๆแล้วก็ศูนย์บรรเทาทุกข์ของเฮาก็มีคนมาช่วยเหลือเพิ่มขึ้นแล้วเนาะตอนนี้ได้เตรียมจะประกอบอาหารอีกชุดหนึ่งในส่วนของตอนค่ำตอนกลางคืนเนอะมีกล้องอยู่2 ตัวละโอเคมีช่างเทคนิคมาจ่วยอยู่ด้วยวันนี้สบายหน่อยกูเต๋อเนี่ยคนเดียวน่ะตาศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตังบ้านตังจองเพื่อนได้ทยอยโอนปัจจัยโอนสตางค์มาช่วยทำบุญเรื่อยๆก็ต้องขอบคุณเป็นประมาณกี่โมงนี้ตอนนี้เดี๋ยวต้องให้ทีมของเราที่นี่แหละแล้วไผมันตางที่เข้าไปปัญหาคือเรือที่จะเข้าไปเรือของเขายังมาเตือนนะว่าเดี๋ยวนะ
เจริญพร ตัวเจ้าท่าน จ้า คุณเบอร์นะเจ้า อ๋อบอกคุณเบอร์เจ้าแม่จากไหนจ๊ะ อันนี้เจ้า อ๋อแม่ปานี ยาใครหาพล แม่อยู่เชียงใหม่เนี่ยเนาะ อยู่สันปะตังนี่เจ้า อ๋อปราณีเนาะแม่เนาะ เขียนได้เลยจ้ะ ฮะ เขียนนามสกุลได้เลยจ้ะ ปราณีนามสกุลอย่างก็แม่ พยัคฆ์ใครหาพล อ๋อพยัคฆ์ชัยหพลชัยเนาะแม่เนาะ ใครขอละครังเจ้า อ๋อขอ ขอละครังไม่เห็นอากาศยอยักษ์ ยักษ์หพล ขออีพอพานลอลิง อ๋อโอเคพยัคฆ์ชัยหพล 500 บาท 500 บาทเนาะสันกำแพงก็แม่ สันปะตองเจ้า ท่านหนองแป้นก็เคยไปที่วัดสายหิน อ๋อ ว่าจากท่านดีว่าจากท่านพอดี โอ้สาธุสาธุโยมแม่พอครับอันทีมงานช่วยกันอยู่นี่บึ้ดๆมา เจ้าก็เลยร่วมโดยเมื่ออันหอมต่อโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่กรรมแล้วเจ้า อ๋อเจ้าทุกสถานการณ์นักแม่ไทยจะได้ยากกินให้เปิ้นแหมสัก2-3 วันปะลำบากมาก ที่สันปะตองนี่ไม่ค่อยมีเจ้าน้ำท่วมมีน้ำฝน เจ้าแม่ถนนเส้นทางไปแถวแม่วางเนาะแม่เนาะสันปะตองนี่บ่ มาถึงเจ้า มาถึง ติดกับอ่างดงเจ้า แม่คานเนาะน้ำแม่คานก็แม่ขานก็ แม่ขานนั่นมันเลยไปจ้ะ อ๋อเลยไปละ เลยไปนักท่อง ไปเกือบจะถึงปากทางเจริญละ อ๋อเจ้าแม่ เจ้าครูพิวัตรก็เคยไปบ่อย อ๋อขอบคุณโยมแม่ เดี๋ยวจะบันทึกอันเบอร์ไว้จะได้หู้จัก ฟังท่านประจำเนอะแต่ผมค่อยได้โทร ถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้ก็รับปิ้งกับโทรหากันนะ ก็มันเยอะ มันน่าเกลียงอันตู้ลุงยองอ่ะ ท่านน่ะมันโทรบอกค่อยติด เจ้าโยมแม่ ตีกันหน้าเพื่อเพิ่นจะโทรมาหอม เจ้าขอบคุณโยมแม่เนอะโยมแม่ปรา เดี๋ยว ณี เขาเลยจะโทรบอกคำกรรมเนอะ เจ้าแม่เจ้า เจ้าสาธุเจ้า โยมแม่ปราณีไมหพลน่ะใครพยัคฆ์ใครหพลโยมแม่ปราณีพยัคฆ์ใครหพลเรียบร้อยเนาะโอเคมีบรรยากาศการทำอาหารด้วยเนอะประกอบ บรรยากาศการทำอาหารประกอบด้วยแม่ครูอารีพันธ์เจริญปอนโยมแม่ แล้วนมัสการท่านอยู่ไหนวัน อยู่ นี้ วัดไฟหินแม่ตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่วัดไฟหินแม่ ไปเห็นนี่เชียงใหม่พุ่งกันเนาะ หลังมชเจ้าแม่ แล้วจะกลับมาก็จะวันนี้ วันนี้สัตหะมาแม่ถ้าจะอยู่สัก2-3 คืนเพราะการจนน้ำลดเชียงใหม่กะว่าหลานกะตีทำงานปกน้ำขึ้นอยู่ใกล้ปะหนองปะทีบวันนี้เจ้าวันนี้ก็เลยเก็บของขึ้นชั้น2อย่ามาได้ทำงานมาเป็นยังเจ้าแม่ไปช่วยคนพุ่นแถมแล้วก็ลูกเพราะเป็นจะได้พองลูกเบา2 คน ลูกเบาก็เป็นสู้ผู้ประสบภัยคนหนึ่งแห่งคนนี่น้ำมาถึงแม่คนในเวียงมันตั้งกูกะอยู่หนองหอยคนอยู่ห่างดงคนแม่ห่างดงกับน้ำเข้าจ้าแต่ที่เขาอยู่รู้สึกว่าจะสูงอยู่เจ้าแม่ดีละเจ้าแล้วเดี๋ยวเจก็ดีละไปลวงมาได้ว่าอยู่ลำปางกันอยู่ที่ไหนมาตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่อันวัดไฟหินนี่แม่ออกอากาศปุ่นเลยแหละออกอากาศสดทีนี้ตอนนี้ก็มีทีมมาช่วยกันทำกับข้าวกับปลาทำอาหารไปส่งเป็นอยู่ไหม เจ้าหมูลำปางมีไปเป็นนักกว่าลำปางก็ถ้าจะช่วยตั้งลำปางก็มีแต่ว่าจะมาหลักมาตั้งเชียงใหม่ก่อนตั้งลำปางเดี๋ยวก็คงจะส่งความช่วยเหลือบางพ่องก็ให้ห้อมผ่านมาไหมเจ้าดีละหูที่มันได้เป็นห่วงเจ้าสาธุแม่เจ้าฝากสุขภาพนะลูกเนาะเจ้าแม่เจ้าแม่ครูอารีพันธ์ศรีวิริยะไมโทรมาให้กำลังใจเจริญพร
อันไม่ปนีนะพรไปแล้วนะ อ๋อจ้าแม่จ้า ถ้าได้จะจดนามสกุลทีละก้า พยักไม่หักพยักไม่ ใครก็ ใครขอละครั้งผมจะไหมพยักใครหาพลจ้าจ้า จ้ะ จดถูกกับอ่านพิษอีแม่ จ้ะโทรพรเข้าไปแล้วนะจ๊ะ เจ้าสาธุเจ้าแม่อนุโมทนาบุญขอแม่อยู่ดีมีสุขเนอะ เจ้าสาธุเจ้า สาธุสาธุแม่ เจ้า เจริญพรแม่บัวเย็นจันทบศรีหมวดเก้าลำปาง แล้วอยู่ไหนมันเนี่ยนี่ อยู่เชียงใหม่แม่วัดไฟหินเจ้า อ๋อไปรอพูดนี่พอน้ำท่วมพูดนี่ มาตั้งศูนย์ช่วยเหลือเพ่แม่ตั้งศูนย์โรงทานทำกับข้าวกับป่าส่งเปิดเพ่เลย เนาะ เออ ดีดู เจ้า จะแฝดไรเบิ่มมันอ่ะ มากับเบิ่ม2 คนเอาน้ำเอาอาหารมาแล้วก็มาเดี๋ยวนี้เอาคือเขาเนี่ยกินเนี่ย อ๋อ เนี่ยกินตีวัดไฟหินเนี่ยส่ง ก เปิ ระ ด จกดีน้ำนักบางทีก็ ห้อง ย่าง นี้ แล้ว แม่ ก็ตายนั่น โอ้ขนาดนักนี่แม่มันเคยเกิดอย่างอีมาก่อนนะ5 เมตรปลาย5 เมตร27สูงมาก ก็ลูกไม่น้อยมาถึงกระเจ้าเดี๋ยวกลับไปพุ่นมาเอาควาย เออ ออกมามันจะได้นะนั่งเรือพุ่นมาส่ง เป็ ขึ้ น นรถทัวร์ ดู อืม เป็นห้อง รถ โรง กั เรียน น นะ แจ๋ กั วน ออกได้เป็นห้องโรงเรียนเดี๋ยวกลับไปพุ่นไปช่วยเขาอีกนะ โอ้ยอินดูเปิ้น มาก็ เจ้าแม่ เจ้าจบดีเนอะ สาธุ ดีมีสุข สาธุแม่บุญรักษาแม่นะเจ้า เจ้า โยมแม่บัวเย็นจันทบพี่น้องจากลำปางเนอะสถานดูสถานการณ์ตั้งเชียงใหม่ตัวให้ดูเปิ่นทำอาหารกันตัวสถามีสาธุมีเดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติมมาก็จะได้แจ้งให้สถาทราบนะบางผ่องก็มีกินข้าวสลักปะปายมีข่าวอย่างเพิ่มเติมลูกเน้นแม่สุแก้วคำอ้วนแม่สุแก้วว่าอย่างไรแม่เข้านักก็นักแข่งก็ว่ายน้ำได้อยู่กะว่ายน้ำเองได้เนาะตอนนี้อยู่ที่วัดไฟหินนะแม่ตั้งศูนย์ช่วยนี้ขั้นหัวดีกว่าเนาะต้องเนาะเนี่ยอย่างใดมันนะเปิ่นกระโดนเขาก็เดินนะเป็นเหตุการณ์ที่ต้องทำใจต้องสู้ต่อไปอย่างจะเกิดก็เกิดมันเกิดแล้วต้องดูแลช่วยเหลือกันต่อสาธุแม่แม่สุแก้วคำอ้วนศรีโพธารามยางเนื่องสารปีเนาะแม่สุแก้วก็เป็นผู้ประสบภัยเนอะขึ้นเกิงแข้งเกิงขาก็ ลำบากอยู่ถ้าขึ้นเกิงขานี่แสดงว่าอันบัดถึงถนนจ้ะบ้านโยมแม่อยู่ต่ำกว่าถนนแม่สุแก้วคำอ้วนเนาะสถาญาติโยมพี่น้องทางลำปางของเฮาลำปางที่เสริมงามเสริมงามที่แม่พริกน้ำป่าก็เข้านักอยู่นะอาตมาที่แรกก็ว่าจะไปเสริมงามแต่มีคนบอกว่าเสริมงามนี่เข้าน้ำมันเข้าแล้วก็ไปเนอะเจริญพรคุณโยมจากสูงเม่น คือคนจากมณีวงแก้วเจ้า แม่มณีวงแก้วเจ้า อันขอห่วมบุญจิมคือเกียงไข่100การน้ำมันโลด100เจ้า มณีวงแก้ว200เจ้าเดี๋ยวไปโอนเด้อแรงๆค่ำๆพุ่นน่ะร้อน เทียนไข่100เนาะแล้วก็น้ำมันเนาะ จ้าน้ำมันโลด100เจ้าใบสาเจ้า สาธุจ้าบุญรักษาเนอะจ้า เจ้า สาธุคุณโยมจากสูงเม่นเนาะตอนนี้ทุกติทุกแห่งเนอะศรัทธาญาติโยมมีข่าวสารยังลุงเน้นแถวไหนเรื่องเตียนตะกี้เนาะเรื่องเตียนตะกี้คุณโยมบอกว่าเปิ่นได้ฟังนี่ก็บอกเปิ่นไปว่าตอนนี้อันติดต่อประสานตอนนี้เขามีเตียนแล้วแต่ว่ากำลังติดต่อเสาะหาเรือตอนนี้เขาบอกมีเรือจะเข้าไปหาโอเคเขาเสาะหาเรือที่จะไปหาเปิ่นอยู่เรือแบบนี้ปัญหาเรืออยู่หนองหอยนี่เรืออยู่คนละจุดกัน
ต้องไปแถวB2 เนาะโรงแรม B2 ที่แอร์พอร์ตว่าแถวนั้นมีเรือก่อนถ้ามีเรือนี่เราเอาของไปส่งแถวนั้นเพื่อเปิดนำไปส่งก็เดี๋ยวจะมีไผ่มีเตียนไข่เนอะสถาก็สามารถเอามาบริจาคได้ถ้าบ่มีก็ไผ่จะซื้อร่วมซื้อมาบริจาคก็เต็มใจด้วยความเต็มใจตะกี้ก็มีโยมจากจังหวัดแพร่ได้แจ้งมาว่าขอหอมเตียนไข่100 บาทนะมีหลายคนเปิดหอมมานะหอมเตียนไข่100 บาทเดี๋ยวก็จะเอาตังไปซื้อซื้อส่วนหนึ่งแล้วก็จะเอาไปส่งให้กับผู้ประสบภัยตอนนี้ตีวัดของเขาก็ได้รวบรวมเตียนไข่แล้วก็น้ำดื่มต่างๆมารวมกันไว้ที่นี่สถานก็จะทยอยออกไปเรื่อยๆเนอะทยอยออกไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยเรื่อยๆที่ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่เฮาเนาะช่วงนี้อาตมาขอพักเสียงสักคำเนอะสถานฝนตกจากฟ้าลงมาซอยตั้งแต่บนดอยลอยลงต่ำไตเหมือนฟ้าตั้งบนกำลังห้ำให้พอหมู่ป่าไม้ลมหายเปปังตกแค่ยามสุดคืนสุดวันหน้านำบ่ยังสากำน้ำลอยล่องหอยไหลมาเลี้ยวโอยบ่มีเนินจาบ่ถึงชั่วโมงน้ำแดงเป็นเปลวมันมากำเดียวเอาไหนบ่ได้พอตำบลตับเต่าละเมืองเทิงตันไทยขวบพุทธนะท่านใดน้ำไหลมาปังพอตั้งน้ำอิงที่บ้านยังป่าตานน้ำไหลล่องตางเข้าจองเข้าบ้านเอาไหนบ่อตันมันมาโวยแต่เขตอำเภอเทิงก็น้ำเติมถนนกระแสไหลว่องเต็มบ้านน้ำอิงน้ำเงาน้ำเล่าไหลลำล้นออกฝั่งน้ำเต็มกลางควงลานว่าตึงรถนะตึงคนโจมที่จากกันเพราะเอาอย่างปัดตันมันไหลลงน้ำดันแสนที่สงสารทรมานใจลำตั้งเขตผู้สร้างน้ำพ่อปังถนนมันจองหูคนน้ำวนไหลดันเป็นต้องเป็นน้ำท่วมทั้งนั้นเสียหายเปปังหลายหลังคาเรือนน้ำมันมาเร็วล้ำตึงบ่มีในเหมือนปังบ้านปังเหือนให้หน้าตากาสมบัติโอคาพอไหลล่องน้ำผู้ทกกะไพน้ำไหลน้องหลวงตั้งสายเมืองปุงก็ขึ้นมาท่วมเชียงม้วนเมืองนั้นเต็มลานล้วนน้ำปีน้ำพวนไหลแตกตีฟองตั้งดอกคำไตกะน้ำปัดนะเข้าของไหลตยน้ำนองไปเหี่ยบ่อน้อยมาหอมาคอยมันหายซอยเหี่ยเพอใส่ตังเพียงแก่นกระท่วมนักก็เหมือนกันดอยโปดดอยปังน้ำหลังไหลคอนเอ็นดูเจนล้ำมาตึงปีตึงน้องน้ำท่วมหน้าดองจนมาจูดอง
สียหายกันนักห้องปอหน้ามองเสียเขาเสียของน้ำนองร่วมบ้านยังมาสงสารในใจให้ลำขอฝากแห่งอกขอฝากแห่งใจถึงผู้เสียหายจากภัยน้ำท่วมหลายที่หลายตั้งตึงเมืองนั่นเจียงมวนเมืองปงขุนควรผู้สร้างเคียงคำเมืองเฮิงอุ่นตานว่าเวียงแก่นเหมือนกันจากเหตุน้ำปังท่วมจองท่วมบานคือได้ปนหานน่ะเลี้ยวไว้บ่จาขอเป็นกำลังใจพี่น้องตั้งหลายเอาเสียงซอถวายเป็นกำลังใจเจ้าขอน้ำปันลงปันลดนั่นเล่าจากผู้โดนน้องเนากระเป่งซอมาหอมมังพ้องกะสิฝนตกจากฟ้าลงมาซอยตั้งแต่บนดอยลอยลงต่ำไตเหมือนฟ้าตั้งบนกำลังฝนตกจากฟ้าลงมาซอยตั้งแต่บนดอยลอยลงต่ำไตเหมือนฟ้าตั้งบนกำลังห้ำให้พ่อหมู่ป่าไม้ลมหายเปปังที่ไหนนะค ทา รับ งรถไฟน้ำก็เต็มหมดแล้ว ตกเหยามสุดคืนสุดวันนา อยู่ตรงที่ส บ่ ถานีร ยั ถ ง ไฟยังเต็มหมดแล้ว สถานีรถไฟ การนะสถาญาติโยมที่เจียงใหม่ของเฮาเนาะประสบปัญหานักเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่วงกว้างสถาญาติโยมที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมในครั้งนี้มีพี่น้องประชาชนติดอยู่ในในบ้านนะยังบ่ได้รับการช่วยเหลือให้ออกมากำเตือก่อนนักนะระยะวิกฤตนะวันที่5 ตุลาคมเวลา 17 นาฬิการะดับน้ำปิงสะพานนวรัตน์วัดใด 5.29 เมตรจุดวิกฤตอยู่ที่ 4.20 เมตรระดับน้ำทรงตัวตั้งแต่ 14 นาฬิกาที่ผ่านมาอันนี้คือสถานการณ์ที่ตั้งเชียงใหม่ก็มีหลายท่านหลายหน่วยงานเนาะที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ เจริญพรแม่ บ้านลูกกับแม่อยู่มาได้แล้วจ้า โอ้แม่กลับมาบ้านแล้วล่ะ อ๋ออันได้ไปอยู่บ้านพี่มุกกับลูกสาวคนอันแหมอยู่กับหลานเจ้าบ้านพี่มุกเจ้า โอ้น้ำขึ้นสูงเนาะบ้านแม่เนาะ ขึ้นพอจะเข้าในบ้านล่าประเดี๋ยวนี้เจ้า โอ้ ต้องออกละเจ้า ขึ้นนักขึ้นหนาเลยเนาะ เจ้า แล้วก็แม่ออกมันอยากมีคนไปห้ามแล้วก้า อ๋อเอารถยนต์รีบออกมาแล้วเจ้า อ๋อเจ้าดีละแม่ออกไปอยู่ในที่ปลอดภัยมันเดือดร้อนกันตึงเปิ่นตึงตัวนะ เจ้า ดีละแต่เนี่ยว่าจะโทรหาแม่อยู่ว่าเป็นยังไงน้ำขึ้นก่อยังไงก่ออย่าง เจ้าก็คืนได้รับตั้งคืนเลย น่ะเนาะนักหนาแต่แม่เฮ้ยปีนี้ปีหนึ่ง เจ้า ตอนนี้ตั้งงานศูนย์ช่วยเหลืออยู่ที่วัดไฟหินนี่แม่ อ๋อ เจ้าสาธุ ขอบคุณเจ้าท่านอาจารย์เจ้า สาธุแม่สาธุศรัทธาญาติโยมที่ฟังรายการอยู่ถ้ามีลูกมีหลานอยู่ในพื้นที่เชียงใหม่
ถ้าเป็นห่วงว่าอันรถเนาะรถที่จอดอยู่จะถูกน้ำท่วมก็อย่างกะที่วัดฝ่ายหินตอนนี้ตังครูบาอาจารย์เปิ่นมีที่จอดรถบริการเนอะที่จอดรถที่ลานจอดรถหน้าวัดฝ่ายหินนะติดกับมหาลัยเชียงใหม่มีลานจอดรถอยู่เพียงพอต่อก็หลายกันสามารถจอดได้ที่นี่หลายกันเนาะแล้วก็ที่วัดฝ่ายหินของเฮาศรัทธาญาติโยมถ้าไผอยากจะมาร่วมโดยช่วยกันเป็นจิตอาสาช่วยทำกับข้าวกับปลาหุงหาอาหารไปส่งให้ผู้ประสบภัยหรือว่าไผมีรถมีเรือ แต่ว่าบ่มีกับข้าวกับปลาไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยก็สามารถมาฮับเอาอาหารที่นี่ช่วยกันเนาะเอาไปส่งในพื้นที่ที่ผู้ประสบภัยอยู่แล้วก็เปิ้นบ่สามารถจะลงมาในพื้นที่กับเฮาได้ศรัทธาญาติโยมก็สามารถจะร่วมบุญร่วมแห้งจิตร่วมแห้งใจมาช่วยกันได้ที่วัดฝ่ายหินขณะนี้ครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจและทีมงานลูกศิษย์ลูกหาของวัดฝ่ายหินได้ช่วยกันประกอบอาหารทำอาหารเพื่อจะนำไปส่งผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ของตัวเมืองเชียงใหม่ของเฮาหลายพื้นที่หลายจุดศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองฟังรายการนี้อยู่ถ้ามีลูกมีหลานอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่เอารถไปจอดตามข้างทางกว่าปลอดภัยกว่าน้ำจะขึ้นถึงถ้าสามารถมาที่วัดฝ่ายหินได้ก็เจริญปอนมาได้เลยเนอะมีลานจอดรถมีสถานที่จอดรถให้ท่านอยู่ถ้ามันเต็มยังได้ก็จะแจ้งให้ทราบแต่ตอนนี้ยังสามารถมาได้อยู่เนาะยังมาได้อยู่ก็มากันได้ที่วัดฝ่ายหินของเฮาเนาะที่วัดฝ่ายหินของเฮาที่นี่บริการเนอะท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจท่านอาจารย์ได้เมตตาแจ้งประกาศมาเจริญปอนแม่อาจารย์ไปที่ไหนทำมาวันนี้มาอยู่ที่อันเพ่แม่อันวัดฝ่ายหินแม่ตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่น้ำท่วมนั่นแหละเจ้าแม่ได้ฟังได้พรนะเนาะอีแม่เปิ่นเดือดร้อนเขาก็ต้องช่วยเปิ่นเนาะแม่เข้าใจแม่เป็นกำลังใจเนอะเจ้าอีแม่ต้องช่วยเหลือสู้กันไปจ้าสาธุแม่เจ้าสาธุเจ้าไปชาติเจ้าขอบคุณเนอะโยมแม่จันดีเท้ามณีจากอันบ้านท่าสีนะบ้านท่าสีจังหวัดลำปางศรัทธาญาติโยมแม่ได้แจ้งมาเราได้โทรมาถามมาสอบมาถามว่าอยู่ที่ไหนตั้งใดตอนนี้พ่อครัวหัวปลาปีนานทินนะ ได้ทำข้าวพัดกันนี่วันนี้จะทำข้าวพัด300 กล่องไปส่งพี่น้องที่ประสบภัยวันนี้ได้เอารถมาสแตนบายช่วยงานโดยเนศรัทธาโยมเบิ่มคุณโยมเดชานิวันติก็มาอยู่ในพื้นที่กับอาตมาก็จะเอารถไปซื้อข้าวซื้อของซื้ออาหารต่างๆไปส่งไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ก็นักหนาแล้วก็รุนแรงกว่าทุกปีซะท่าเป็นวงกว้างเนาะเป็นวงกว้างที่ประสบภัยขนาดบ้านชั้น2หอพักชั้น2นี่ท่วมเนี่ยก็เกินเนาะถ้าหอพักชั้น2ท่วมนี้มันเกิน2.50 เมตรซะท่าปกติแล้วประมาณความสูงเนาะก็ประมาณ2 เมตร2.50 เมตรชั้นล่างชั้นที่2ก็สูงขึ้นไปบางที่บางแห่งท่วมถึงชั้น2ก็ถือว่านักหนาเอาการอยู่ก็ขอกำลังใจจากศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ฟังอยู่ตั้งบ้านตั้งจองเนาะมีอะไรอย่างสื่อสารแจ้งมาก็แจ้งมาบอกกันได้ตอนนี้ก็ประสานงานไปในหลายพื้นที่เหมือนกันสำหรับคนที่เคยทำจิตอาสาด้วยกันบริจาคน้ำท่าช่วยเหลือกันได้เนาะบริจาคกันมาผ่านมาตั้งอาตมาภาพถ้าจะช่วยเหลือตั้งเชียงใหม่ตอนนี้0808844173เนอะศรัทธาที่ฟังรายการอยู่เนาะถ้าเปิดวิทยุฟังอยู่ถ้าจะขอความช่วยเหลือยังก็สามารถแจ้งความประสงค์จำนงหมายผ่านมาตังเบอร์โทรของอาตมาได้เนอะ0808844173นะพระมหาสมชาติชาตปัญโยซึ่งได้ตั้งศูนย์อำนวยการร่วมกับครูบาอาจารย์ท่านพระครูสมุ
วิศวัตวรกิจโจและคณะสงฆ์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าของวัดฝ่ายหินอยู่ที่กองอำนวยการศูนย์ประสานงานผู้ประสบภัยน้ำท่วมวัดฝ่ายหินนะอยู่ตีลานจอดรถตีลานธรรมของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะศรัทธาญาติโยมสามารถมาช่วยเป็นจิตอาสาเนาะนำกับข้าวกับปลามาร่วมกันก็ได้ตอนนี้ตีตั้งหลังถ้าดู Facebook อยู่ตีตั้งหลังของอาตมาพระสงฆ์องค์สามเณรเจ้าก็ได้ช่วยกันนะช่วยกันเตรียมปรุงอาหารไปส่งคือผู้ประสบภัยตอนนี้บางที่บางแห่งยังไม่ได้กินข้าวกันเตือนนะสถานน้ำแบบปอเข้าแบบปอแล้วก็เรือที่จะไปช่วยก็ยังแบบปอโดยซ้ำไปตอนนี้ก่อนนักหนาสำหรับคนที่ติดอยู่อินดูสำหรับคนที่เปิดอันเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็ดีอย่างก็ดีเนี่ยศรัทธาญาติโยมก็ยังแบบมีไผเข้าไปคือการช่วยเหลือเตือก็มีแต่ก็น่าจะมีบัญชีอยู่ในทีมช่วยเหลือแล้วคิดว่าตอนนี้กำลังดำเนินการหาทางที่จะเข้าไปช่วยเหลืออยู่เนาะ ก็มีทีมงานของผู้นำชุมชนต่างๆ ส่วนหนึ่งนะศรัทธาญาติโยมผู้นำชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ประธานชุมชนกาผู้นำท้องถิ่นเปิ้นก็พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือแต่ว่าอย่างที่บอกนะอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆบางเตือเข้าไปถ้าบ่มีเครื่องมือในการช่วยเหลือบ่มีเรือบ่มีคนจะเคลื่อนย้ายคนก่อนลำบากก็จำเป็นจะต้องรอทีมที่จะเข้าไปตัวจะใดก็ตามถ้าอย่างล่าช้าไปก็สามารถติดต่อประสานงานแล้วก็ทีมกู้ภัยต่างๆอาตมาคิดว่าคืนนี้ทั้งคืนคงบ่ได้พักบ่ได้รับบ่ได้นอนกันคงจัดลุยลงไปในพื้นที่ของในอำเภอเมืองเชียงใหม่ของเฮาเนี่ยหลายจุดหลายพื้นที่อาตมาเองก็เป็นห่วงเหมือนกันเนอะศรัทธาญาติโยมอีป่อยอีแม่แฟนรายการของเฮาหลายท่านหลายคนในภาวะอย่างอีคงบ่ได้ฟังเนาะรายการวิทยุนี่นะมันจะไปเปิดวิทยุได้อย่างใดนะบางแต่ต้องเสียบไฟก็บ่มีทานก็บ่มีก็บ่ได้ฟังกันสำหรับคนที่ยังฟังได้อยู่ถ้ามีลูกหลานที่เปิ้นอยู่ในพื้นที่ต่ำต้องการที่จอดรถคืนนี้บ่มีที่พักที่นอนที่ไหนที่วัดฝ่ายหินเนอะศรัทธามีที่จอดรถแล้วก็ที่พักฮือกับศรัทธามีศาลาที่พักเตรียมไว้ฮือศรัทธาญาติโยมได้มาพักได้ก็ติดต่อมาเลยเนอะติดต่อมาที่08088441730808844173อาตมาจะเป็นสะพานบุญฮือเนาะจะแนะนำว่าจะมาช่องทางใดที่จะเข้ามาที่วัดไฟหินได้จะเข้ามาที่ลานจอดรถเข้ามาที่ไหนตั้งใดก็เอาเบอร์โทรของอาตมาให้ลูกให้หลานเขาโทรมาก็ได้สถายปล่อยแม่ตั้งหลายมันจำเป็นจะต้องช่วยกันเนาะบางคนบ่มีที่พักนะเสื้อผ้าก็ติดเนื้อเสื้อติดตัวแล้วบางคนก็เสื้อผ้าเปียกไปเลยก็มีคงจะลำบากนักหนาอยู่สำหรับคืนนี้ของพี่น้องของในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ของเฮา2 ชั่วโมงที่ผ่านมาแจ้งว่าแม่เพนซีพุทธทำข้าวกล่อง1 ปันกล่องพร้อมส่งมอบเพื่อหน่วยงานต่างๆหน่วยงานใดต้องการนำไปแจกจ่ายสู่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมติดต่อเข้ามารับข้าวกล่องได้แม่เพนซีพุทธเนอะแม่เพนซีพุทธอยู่ตะใดกับหู้ถ้าคนเชียงใหม่ถ้าจะหู้อยู่เนาะแม่เพนซีพุทธแล้วมีที่พักอีกที่หนึ่งเนอะศรัทธาถ้าอยู่ใกล้นะจากสถานการณ์น้ำท่วมหนักในเชียงใหม่ตอนนี้โรงแรมเชียงใหม่มิตรฟอยนะอยู่ยินดีช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมท่านไหนที่ต้องการที่พักขณะนี้ทางโรงแรมยินดีให้เข้าพักพิงฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นโอ้ใจบุญใจกุศลแต่เนอะศรัทธาติดต่อสำรองเตียงมาก่อนได้ที่เพจของเชียงใหม่มิตรพอยต์เนาะเชียงใหม่มิตรพอยต์โดยเบอร์โทรศัพท์097
2242เนอะอันนี้ได้เลยเนอะศรัทธาที่เชียงใหม่มิดพอยต์เปิดฮือพักฟรีเจริญปอนโยมแม่ เอ้ยมันมีแห้งเลยกันน้ำตลก โอ้แม่ยังทรงตัวคืนนี้นี่น่าจะทรงตัวอยู่ที่5 เมตรเสา5 เมตรเสา5เนี่ยสูงเลยแม่สูงมากนี่ก่อนหน้าค่ะ ที่แม่อยู่ไหนตอนนี้อยู่ลี่กะ อยู่เล็กอ่ะที่บ้านดอกเจนี่มันเปิดขึ้นมันอยู่ต้นเป่าด้วย เจ้าแม่ ต้นก็ไปจอดไปสิทีนี้ เจ้าปลอดภัยอยู่เนาะแม่เนาะ เจ้าปลอดภัย อ๋อ เอาแล้ว เจ้าแม่ อันนี้เหรอลูกเปล่าเหรอ ยังก็แม่ ลูกเปล่าลูก ลูกเบาน้ำท่วมอยู่คนหนึ่งแม่แต่ว่าเข้าไปอยู่ในที่ทำงานที่ปลอดภัยแล้วแม่ อ๋อ อยู่ที่อันการไฟฟ้าแต่ว่าจุดที่เขาอยู่ปลอดภัยอยู่ที่บ้านอยู่บ่ได้ละขนาด2 จั่นนะแม่ท่วมหมดเลยแม่เฟอร์นิเจอร์เสียหายหมด โอ้แล้วที่ห่างดงก็แล้วก็ปลอดภัย ห่างโดงนี้ปลอดภัยเขาไก่น้ำแม่ อ๋อเจ้า เจ้า เนี่ยนี่ก็รักษาสาธารณะเด้อ เจ้าโยมแม่ มาก็เอาเข้ากล่องไป เจ้า เอา ตอนนี้ได้อันตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่วัดไผ่หินแม่ทำข้าวกล่องทำอาหารเป็นศูนย์ที่รับบริจาคน้ำดื่มอย่างลงมานี่แม่ เจ้า เจ้าขอบคุณโยมแม่โทรมาเป็นกำลังใจกันเด้อ เจ้า สาธุแม่ สาธุ สาธุเจ้าพี่น้องจากต่างเมืองลี้ละปูนศรัทธาญาติโยมต่างเมืองลี้ละปูนได้ส่งข่าวมาเนาะคุณโยมไตรทิพย์เพิ่มมาแหมนี่คุณหมอพ่อน้อยอินสนแม่สุแก้วนางสาวรัชนูจีนากันเด็กหญิงแทนบุญชนกคุณยศยิ่งบ้านแม่โป่งดอยสะเก็ดร่วมทำบุญช่วยเหลือน้ำท่วมมาแหม200 บาทสาธุอนุโมทนาบุญเนอะสาธุเนาะได้ให้หอมมาแหม200 บาทเจริญปอนแม่น้ำของแม่ลดแล้วยัง รถละเจ้าแห้งละมาหมีละน้ำห้วยน้ำเหมืองของรถละ แห้งหมดแล้วเนาะ เจ้าเป็นกำลังใจให้หมูตั้งเชียงใหม่ด้วยรอเลย แน่นหนานะแม่นักหนาป้าปานตอนนี้เจ้า มาช่วยเหลือที่เชียงใหม่ บ้านเฮก็ไปก็รู้ โอ้ คนน้ำท่วมเนี่ย โอ้ยมาพอลูกเปิ้นเนาะ นี่เปิ้นเหมือนกันนะตั้งเฮก็จ่าหายปิกไปบ้านลูกจังไหมเพิ่นเนาะนะโอ้ตายแต่ปีนี้ตึงเปิ้นตึงตัวอีแม่เดือดร้อนกันน่าจะเดือดร้อนกันหมดทุกบ้านทุกจังหวัด เจ้าเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะแม่เนาะเจ้าสาธุเจ้าแม่เจริญปอนแม่บัวคลีท่าโปว่ายังใดน้ำขึ้นแหมก็เจ้าบักขึ้นกิ้งแล้วแม่อู้ก็แม่ถนอมไม่จะร่วมทำบุญแม่ถนอมบนเด็กเขาให้จ้อยเนี่ยจะเป็นยังแล้วทุกข์ใจแล้วดีใจแล้วเดี๋ยวแม่มานอนเถอะอย่านอนไปอุทัยบุดีละมาวันนี้มาช่วยอาจารย์พระครูวิสุวัตติวัดไฟหินนี่แม่ตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทหารเราอีกในกติการอยู่จำใจทำบ่าเนาะโอ้ขนาดนักแม่อินดูขนาดเดี๋ยวบ้านเฮาก่อนจะได้เจ้าเป็นกำลังใจให้เด้อเจ้าแม่สาธุเจริญปอนพี่น้องจากตังเวียงป่าเป่าแม่นางคำอ้ายไม่สาเจ้าย่าบ้านแม่ขาวตำบลสัมพันธ์อำเภอสันทรายท่วมเขาเจ้าจังปุ่นนิ่มหู้นะแม่บ้านย่านแม่มีสวนแม่ขาวตำไผ่แม่จังปุ่นทำท่วมมันอยู่ไก่น้ำปิงเนี่ยบริเวณไก่น้ำปิงเนี่ยแม่เอ้ยโดนนักโดนหนาวันผูกจะลดหู้เจ้าสาธุเจ้าแม่บุญรักษาแม่เจ้า
เจ้าเจ้า7884แม่ซิมมุนีแก้ว เจ้าหันทางแกนอีนี่อันข้อมูลน้ำท่วมร้อยโดนเชื่อ แม่ซิมมุนีแก้ว100เนาะ เจ้า เจ้าสาธุอนุ ไล่ โม ในโอนไล่ในโอนไปแล้วเนอะ เจ้าได้เดี๋ยวจดชื่อให้ก่อน ต่อขึ้นมานะลูก เจ้าแม่ซิมมุนีแก้วร่วมบุญช่วยเหลือน้ำท่วมมาแหม100 บาทเจ้าเจริญพรแม่เอ้ยบ้านใหม่วังมน ไม่หาเจ้าท่านอาจารย์เดี๋ยวนี้อยู่จังไรเนาะเจ้าเนาะ เจ้าแม่อยู่วัดไฟหินเนอะ ร้านแม่กับบ้านร้านแม่ก็น้ำท่วมล้อแล้วบ้านลูกแม่มันอยู่อำเภอสันทรายเพิ่มเป็นยังจะไปหาปีกันลำบากไอ้ลูก โอ้สันทรายนี่ปลอดภัยไหม เจ้า อืม ให้กำลังใจอาจารย์นะเจ้า สาธุขอบคุณโยมแม่ เจ้า ขอบคุณ ไว้ เจ้า เจ้า สาธุเจ้าแม่โยมแม่เอ้ยบ้านใหม่วังมนโอ้ดังไปถึงพุ่นแล้วนี่ถึงวังเหนือพุ่นแล้วนี่แม่ย่าจันเรือนใสสาธุพระอาจารย์เจ้าขอร่วมทำบุญโดยเจ้าขอร่วมทำบุญเทียนไข่200 บาทแม่ทองเครือชัยคันธาเนอะ200 บาทนายสมคิดดังสุรพานายกรมคิดอัมพันธ์นายสุรชาตินางวาสนาอุปป้อนางสาวธัญพัฒน์กิรตาพันกุลสาธุเนอะโอนมาเรียบร้อยแล้วเนาะแม่เนาะลูกสาวเปิ้นโอนมาช่วยเหลือบุญทำบุญร่วมบุญเตียนไขเดี๋ยวไปซื้อเตียนไขกันขออนุโมทนาบุญเนอะแม่สาธุแม่น้ำปิงขึ้นสูงเที่ยงคืนตีหนึ่งคืนนี้5-6 ตุลาคม67สูงกว่าตลิ่งชั่วคราว 1.6 ถึง 2 เมตรติเจียงใหม่สาธุเจ้าเอาของมาบริจาคล่ะโอเคจดชื่อให้อาจารย์ครับอยู่บ้านเฮานี่กะอ๋อสาธุจดชื่อให้อาจารย์ครับประกาศนี่ก่อนจากสาธุเนอะเอาศรัทธาญาติโยมวันนี้มาช่วยกันทำข้าวด้วยเนาะโอ้ดีละเจริญพรแม่ลายภาพเตจ้าแม่จ้างนี่เขาไม่แม่100เนอะเจ้าได้แม่ได้เจ้าได้ถ้าแม่มาหามาบ้านกันมาจะฮื้อเนอะเจ้าได้โอ้ประจ้างแม่เอาไปประจ้างแม่ลายภาพเตจ้า100เนาะเจ้าหอมน้ำท่วมแม่เจ้าสาธุแม่โอ้น้ำท่วมแต่ทางหวานแม่โอ้แม่ผมเคยเกิดนะถ้าผมเคยเกิดอย่างนี้มาก่อนตั้งเชียงใหม่เนี่ยน้ำท่วมแต่น่ะวะขออยู่จำนั่งงานที่อันเนี่ยเชียงใหม่สาธุเจ้าแม่ที่เขาบรรทุกเจ้าเอาขึ้นรถเลยก็ได้ก็เจ้าขึ้นเจ้าได้เลยเจ้าแม่สำนักสาธุคุณโยมอยู่สำนักรักโบราณคดีเนาะพระอภัยสารทะขนม7 แพ็คอนุโมทนาบุญนะดีละเราอ่อนลูกหลานติดน้ำอยู่เยอะช่วยกันศรัทธาเนาะคนละเล็กคนละน้อยแม่น้ำปิงขึ้นสูงสุดเที่ยงคืนตีหนึ่งคืนนี้5-6 ตุลา67นะสูงกว่าตลิ่งชั่วคราว1.6 ถึง 2 เมตรเชียงใหม่ลำพูนเตือนระวังสูงสุดนะมวลน้ำจะเข้ามาแหมสูงอยู่นะสถานมีคุณโยมเปิ่นหอมมาเพิ่มเติมนะอาจารย์เดี๋ยวแม่ทองเครือชัยคันธาครับผมเดี๋ยวผมอาจารย์มีไลน์ก่อนเดี๋ยวอาจารย์ก๊อปไลน์ผมเดี๋ยวผมส่งไลน์ให้อาจารย์ เจริญปอนแม่อยู่อันเชียงใหม่แม่ช่วยเหลือน้ำท่วมอยู่เนอะเอาเนี่ยเอาให้แม่ร้อยเลยแม่สมบูรณ์การแม่สมบูรณ์วงแสน100 บาทสาธุแม่อาจารย์ผมขออนุญาตแอดไลน์อาจารย์หน่อย
ดี๋ยวจะส่งข้อมูลให้อาจารย์จะได้เขียนตอนเผื่อจะได้ประกาศไปเรื่อยๆถ้าอาจารย์ว่างก็ได้เดี๋ยวผมส่งที่เดียวศรัทธาญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านต่างจองเนาะที่ฟังรายการอยู่เนอะตอนนี้อาตมารายงานสดสถานการณ์น้ำท่วมที่เชียงใหม่ตั้งศูนย์เพื่อความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เชียงใหม่ศรัทธาอีปล่อยแม่ทั้งหลายอยากจะร่วมด้วยช่วยกันอยากจะสนับสนุนช่วยเหลือไม่สามารถเข้าถึงไลน์ได้เอาใหม่ของผมเข้าไม่ได้ได้แล้วจ้ะกลุ่มของเรามีไหมจันเอาเลยฮะได้ครับใจครับโอเคเอาละนะศรัทธาญาติโยมเนอะที่อยู่ต่างบ้านต่างจองถ้าอยากจะสนับสนุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยสามารถแจ้งมาที่อาตมาภาพได้0808844173เนอะ0808844173สามารถโทรเข้ามาได้มามาจ่ามาแจ้งมาบอกเพื่อกับอาตมาภาพก็จะได้นำปัจจัยสมทบร่วมในกองบุญกองกุศลในการทำกับข้าวกับปลาศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงใหม่ขณะนี้ได้ตั้งศูนย์บัญชาการอยู่ที่วัดฝ่ายหินเนาะโดยท่านอาจารย์ใหญ่ท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจผอ.ศูนย์ผู้อำนวยการศูนย์ผอ.สถานีวิทยุ104.50 เมกะเฮิรตซ์ได้ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลแล้วก็อาตมาภาพและทีมงานครูบาอาจารย์วัดฝ่ายหินแล้วก็ศรัทธาญาติโยมศรัทธาวัดญาติโยมวัดฝ่ายหินทุกท่านทุกคนได้ช่วยเหลือกันในการดูแลรับบริจาคจะเป็นน้ำดื่มเนื้อศรัทธาไผ่มีน้ำดื่มคนละแพ็ค2แพ็คจะเอาน้ำดื่มมาร่วมกันก็เอามาให้มาหอมไว้ที่นี่ก็ได้จะประสานงานส่งน้ำดื่มไปให้กับหน่วยกู้ภัยต่างๆในพื้นที่ที่เปิ้นร้องขอมาก็จะเอาน้ำดื่มไปช่วยเปิ้นเนอะเจริญพรพระมหาเจ้าแม่มันลูกกันน่ะเสียงมันลูกครับอาจารย์ทานพระอาจารย์นะโมนะลูกกันยังได้นี่ไผมาลัวว่า2 คนกันน่ะอีแม่ฟังอยู่ไหนนี่ปอสีพาแมวนะกะปอสีผาแมวกะมันลูกกันแหละลูกกับลำปางพุ่นจ้ะแม่นะกะยังกะอาจารย์ยังจะได้แต่เด็กยังจะได้เดี๋ยวจะแจ้งน้องแอมก่อนจะเอาไผก็เอาคนนึงเนาะเจ้ามาหาได้เสียงออกน้อยเดียวนะเจ้าดีแล้ว ออกมันนัก เดี๋ยวจะแจ้งคนดูแลป่ะจ้ะเดี๋ยวจะแจ้งเขาเนอะหลายอย่างหลายประการศรัทธาอยู่หน้าไม้ตอนนี้ทางทีมงานของแม่บ้านแม่ครัวเนาะวัดไฟหินเนอะร่วมกับทีมเรียกว่าเปิ้นครัวอะไรอย่างก็ร่วมใจหนึ่งเดียวลุศิษย์ของหลวงตามะได้มาช่วยกันทำอาหารที่นี้แม่จันดีเท้ามณีไหวได้แม่เอาฟ้าช่อนกันว่าพระจันซ่อนกันล่ะพระจันนี่หลันก็ออกพระจันก็ออกเขาก็ยังได้พูดเดี๋ยวจะบอกเขาเอาคนใดคนหนึ่งนั่นเนาะเอาอาจารย์ออกกันได้เป็นอย่างลูกกันเดี๋ยวจะบอกคือละอ่อนกันเด้อเจ้าอีเด้อเจ้าออกถึง2 คนที่ลำปางเชียงใหม่นี้ออกคนเดียวแน่นอนเพราะลำปางเขาก็สัญญาณไป
เอาละศรัทธาญาติโยมขอบคุณเนอะที่แจ้งข่าวมาว่าลำปางออกซ้อนกันเจริญพรแม่อุ้ยสาวคุ้มตะวัน เจ้า สาวขึ้นสาวลงเต็มบ้านนั่นกะ แม่ขอร่วมทำบุญด้วย100 บาท เจ้า แล้วแม่จะโอนไปให้เนอะ เจ้าแม่อุ้ยสาวคุ้มตะวัน เมื่อมาเจ้า ถ้า แม่ บ้านเนี่ยเขาคนก็ห้ามร้อยจำกันแม่จะไปร่วมทำบุญแม่ด้วย ดีแม่พร้อมหลายๆตั้งตั้งคุณเปิดเนี่ยก็ร่วมเปิดฮั่นนะ ที่พวกเรากับประกาศ อ๋อดีจ้าดูก่อนเนาะ โอ้ได้กับแม่ บ้านนี่แม่เลื่อนลูกแม่ก็อยู่ในเมืองบุ่มกันอ่ะ โอ้ มันอยู่แถวอันประตูเชียงใหม่ อ๋อเจ้าแม่ มาถึงเจ้าแม่มันน่าจะถึงเนาะ ดูก่อนจ้ะ เจ้าสัตว์ ข้าวหันจ้างหันหยัง เออ เจ้าโหดใจขนาด เจ้าอีแม่อินดูสัตว์ใหญ่ตาย เจ้าอินดูละอ่อนกว่าอินดู เจ้าแม่สัตว์ตัวเนอร์ขออนุญาตรับสายอื่นก่อนได้แม่ เจ้าแม่พ่อครับ เจ้าเจริญพร เนี่ยอย่ามาออกสองตัวเนาะ กำลังจะอันคือเขาตัดออกเหียตนตัดไผก็ได้ตัดเฮาออกก็ได้ที่ลำปางแหละ ครับ นะกำลังประสานงานก่อนนี้เขาบังคับสายตั้งเดียวว่า ครับ สาธุครับ สวัสดีครับ เจริญพรแม่ แม่ก็ร่วม200 บาทได้เราติลูกมาแล้ว แม่นางคำอ้ายแปะกะ เจ้า มีแฝงแปะหรือวะฮะ น่าจะคิดกี่ดอกคือ เจ้าสาธุแม่ได้ เจ้าที่ลืมบอกไว้ เจ้าสาธุขอบคุณอนุโมทนาบุญแม่เจ้าแม่นางคำอ้ายสันสลีเวียงปะเป้านะแหม200 บาทน้องแอมลูกสาวลูกละตัดของปอออกก่อนก็ได้เพราะอาจารย์นิรันดร์เปิดออกอย่าลูกฮัลโหลลูกอาจารย์นิรันดร์ออกแล้วเสียงมันซ่อนกันนี่เขาบอกตัดของปอออกเลยเจ้า แล้วก็เดี๋ยวน้องอันกู้กับผออยู่ตะกี้โดดได้โดนตามมาเตยแล้วเดี๋ยวอันตอนทุ่มลูกอันก็อันจากไล่สดปอนนะ เจ้าถูกปะ เจ้าสาธุลูกก็ที่ลำปางเสียงมันซ้อนกันเนาะตัดออกเหี่ยคนหนึ่งท่านอาจารย์นิรันดร์นี่เป็นรายการของเปิ้นอาตมานี่มาแทรกเปิ้นได้สถาตอนนี้ที่เชียงใหม่รู้สึกว่าจะออกอากาศไปถึงเวียงปะเป้าเชียงไฮ้เปิ้นเนอะตะกี้เพิ่มมา2 รายครับอาจารย์แม่อุ้ยบุญคุ้มตะวัน100 บาทแม่อุ้ยบุญคุ้มตะวัน100 บาทแม่นางคำอ้าย200 บาทสถาที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองอยู่ตั้งเชียงใหม่ถ้านอนบัดรับมาเนอะมาที่วัดไฟหินมาช่วยทำกับข้าวกับป่านึ่งข้าวเป่าไฟกันที่นี่ก็คงจะตั้งศูนย์อยู่ที่นี่เนาะคอยรับบริจาคช่วยเหลือจากศรัทธาญาติโยมไผ่มีข้าวนะเอาเข้ามาก็ได้ไผ่มีพักก็เอาพักมาก็ได้เนาะอันใดขาดเดี๋ยวจะฮื้อได้ฮื้อไข่โยมฮื้อทีมงานได้ไปซื้อมาเพิ่มไออย่างที่ขาดตอนนี้รู้สึกว่าเตียนจะขาดไผ่ที่ฟังรายการโยโอ้อีแม่มีเตียนก็คงจะได้ใจไปแหมวัน2 วันเพื่อเนื้อเตียนนะโยมเขามาบริจาคเมื่อกี้อะไรนะนี่ใช่100 บาทรวมบุญตัวนะรวมบุญค่าอาหาร
พี่น้องฝ่ายหินฝ่ายหินของเขาศรัทธาวัดฝ่ายหินศรัทธา104.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะช่วยกันเนาะแม่อุ้ยสาวคุ้มตะวันลวงเหนือดอยสะเก็ดว่ายังได้โยมแม่บัญชีเหมือนเดิมก็เหมือนเดิม536309541อันเดิมแม่อ๋อเจ้าแม่เหมือนเก่าแน่นอนเจ้าจ้าเจ้าเจริญปอนแม่บุญศรีกราบนมัสการเจ้าค่ะอาจารย์เจ้าอีแม่ร่วมบริจาคน้ำท่วมเจ้าแม่บุญศรีทรงศรีสกุลแฮมตัวได้แม่200เจ้า200เดือนสักคำจะโอนให้นะเจ้าเด้อเจ้า200เนาะเจ้าสาธุขอบคุณนะแม่เนอะจะเป็นกาอาหารเป็นการน้ำกันอย่างคือครับอันพี่น้องที่เป็นประสบภัยแม่ตอนนี้กำลังทำกันรูปรับอยู่หลังให้นะเจ้าใครแม่ดูไล่สดก้าเจ้าหันอยู่ตั้งหลังเขากำลังทำให้อยู่ไหมสาธุแม่บุญให้สาแม่เนอะสาธุเจ้าศรัทธาตอนนี้ก็ทำลายเนาะจากศรัทธาญาติโยมที่ให้หอมมาก็ช่วยกันให้หอมมาวันนี้มีอันพนักงานบัญชีอยู่ตัว ท่านอาจารย์เวทตามาช่วยจดช่วยเสียงเรียงนามของศรัทธาญาติโยมก็รวมด้วยช่วยกันศรัทธาฝ่ายที่ฟังรายการอยู่อันถ้ามีครอบครัวมีญาติพี่น้องที่เพื่อนอินดูเขาอยากจะร่วมบุญอยากจะร่วมบุญอยากจะช่วยเหลือก็สามารถโทรมาหาอาตมาได้นะถ้าจำเลขที่บัญชีธนาคารบ่ได้เนาะก็โทรมาถามจากเบอร์โทรของอาตมาเนอะถ้าใครมีประกาศก็จดไว้ก็ได้ขึ้นใจได้ไล่ใจตันอยากจะช่วยก็โอนปัจจัยมาร่วมบุญได้ครั้งนี้อาตมาใช้เลขที่บัญชีของตัวเก่าในการเปิดรับบริจาคแต่มีการจดเนอะศรัทธาจดชื่อเสียงเรียงนามของศรัทธาญาติโยมที่ให้หอมในตั้งแต่วันนี้จนถึงเฮาปิดศูนย์วันใดเนาะวันนี้วันที่6-7น่าจะมาวันที่7ก็ปิดศูนย์ถ้าปิดศูนย์เรียบร้อยอาตมาก็จะได้ชี้แจงว่าได้รับบริจาคจากศรัทธาญาติโยมต่อใดแล้วก็มีการใช้จ่ายอย่างพ่องที่ใช้จ่ายออกไปบางคนมีความประสงค์จะร่วมบุญเป็นกาเตียนไขเนาะบางคนก็ร่วมบุญว่าอาจารย์นี่แม่ช่วยการน้ำมันจิตอาสาที่เปิ่นเอารถเอาเรือลงไปช่วยนะก็ยินดีทุกอย่างเนาะไผ่ที่มีน้ำนะบอกเอามาห่วมมาหอมที่วัดฝ่ายหินได้เลยมีข้าวก็เอาเข้ามาถ้ามีพักมีไม้มีไข่ไก่กามีน้ำมันพืชกามีเครื่องปรุงอะไรอย่างต่างๆก็เอามาได้เลยเนอะที่วัดฝ่ายหินตอนนี้คึกคักและคณะศรัทธาญาติโยมศรัทธาของวัดฝ่ายหินก็มากันหลายผู้หลายท่านเนาะเขาตั้งศูนย์อยู่ที่ลานธรรมของสถานปฏิบัติธรรมวัดไผ่หินที่นี่ด้านตั้งหลุมวัดเนื้อศรัทธาญาติโยมเลาะกำแพงของมหาลัยเชียงใหม่มาเลยตรงมาที่ลานจอดรถสถานธรรมลานธรรมตรงนี้เป็นห้องว่าลานธรรมเนาะจันเนาะธรรมสถานวัดไผ่หินลานธรรมธรรมสถานวัดไผ่หินเนอะอยู่ตั้งหลุมวัดลงมาวัดจะอยู่ตั้งบนอันนี้จะอยู่ตั้งหลุมนี่ศรัทธาสามารถท่านอาจารย์แจ้งให้ทราบว่าที่จอดรถมีเพียงพอเอารถมาจอดไว้ก็ได้แล้วก็ภายที่บ่มีที่พักสำหรับคืนนี้ที่นี่ก็บริการเป็นที่พักคือกับศรัทธาญาติโยมเนอะห้องน้ำห้องท่าอย่างต่างๆก็เตรียมรอตอนรับศรัทธาญาติโยมที่เปิ่นลำบากเนาะบ่มีที่พักบ่มีที่อยู่ที่กินเตื้อจะไปไกลก็เป็นห่วงทรัพย์สินคืนนี้ก็มาพักชั่วคราวที่วัดไฟหินนี่ได้แล้วก็มีตะกี้มีโรงแรมเชียงใหม่พ้อยหรืออย่างสักอย่างเนาะเปิ่นบริการที่พักฟรีเนอะศรัทธาเดี๋ยวขอดูคำก่อนจะได้ข้อมูลที่ตรงเปิ่นบริการเนาะคือที่พักฟรีสำหรับคนที่ต้องการจะมาพักเนอะจะมาพักที่นี่สาธุครับว่ายังไงสีปิงเมืองว่าใช่ตอนนี้น้ำขึ้นเรื่อยๆเนาะสีปิงเมืองเนาะ096
3348เนาะชุมชนสีปิ้งเมืองเนาะโอเคเดี๋ยวเช็คไปกำเนิดชุมชนสีปิงเมือง น้ำถึงคอคงจะเข้าออกลำบากมากถึงคอนี่โอ้เนาะตอนนี้ขออนุญาตกำเนิดศรัทธาญาติโยมเดียวจะต้องการเทียนเนาะยากันยุงดอกบัวดอกหนึ่งพึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกดีใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ คนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์
จากฟ้าลงมาซอยตั้งแต่บนดอยลอยลงต่ำไตเหมือนฟ้าตั้งบนกำลังห้ำให้พ่อหมู่ป่าไม้ลมหายเปปังตกเหยามสุดคืนสุดวันหนานำบ่ยังสากำน้ำลอยล่องหอยไหลมาเลี้ยวโอยบ่มีเนินจาบ่ถึงชั่วโมงน้ำแดงเป็นเปลวมันมากำเบลเอาไหนบ่ได้พอตำบลตับเต่าละเมืองเทิงตันไทยขวบพุทธนะท่านใดน้ำไหลมาปังพอตั้งน้ำอิงที่บ้านยังป่าตานน้ำไหลล่องตางเข้าจองเข้าบ้านเอาไหนบ่อตันมันมาโวยแต่เขตอำเภอเทิงก็น้ำเติมถนนกระแสไหลว่อนเต็มบ้านน้ำอิงน้ำเหงาน้ำเล่าไหลลำลุ่นออกฝั่งน้ำเต็มกลางขวางลานว่าตึงรถนะตึงคนโจมที่จากกันเพราะเอาอย่างบัดดันมันไหลลงน้ำดันแสนที่สงสารทรมานใจลำตั้งเขตผู้สร้างน้ำพ่อปังถนนมันจองผู้คนน้ำวนไหลดันเป็นต้องเป็นนาน้ำท่วมทั้งนั้นเสียหายเปปังหลายหลังคาเฮือนน้ำมันมาเร็วล้ำตึงบ่มีในเหมือนปังบ้านปังเฮือนให้นาตากาสมบัติโอคาพอไหลล่องน้ำอุทกกะไผน้ำไหลน้องหลวงตั้งสายเมืองปุ่งก่อขึ้นมาท่วมเชียงม้วนเมืองนั้นเต็มลานล้วนน้ำปีน้ำพวนไหลแตกที่ฟองตั้งดอกคำไตปัดนะเข้าของไหลตัวน้ำนองไปเหี่ยบ่อน้อยมาพอมาคอยมันหายซอยเหี่ยเพอใส่ตังเพียงแก่นกระท่วมนักก็เหมือนกันดอยโปดดอยปังน้ำหลังไหลคอนเอ็นดูเจนล้ำว่าตึงปีตึงน้องน้ำท่วมหน้าดองจนมาจูดองเสียให้กันนักห้องปอหน้ามองเสียเขาเสียของน้ำนองท่วมบ้านยังมาสงสารในใจให้ลำขอฝากแห่งอกขอฝากแห่งใจถึงผู้เสียหายจากภัยน้ำท่วมหลายที่หลายตั้งตึงเมืองนั่นเจียงมวนเมืองปงขุนควรผู้สร้างเคียงคำเมืองเฮิงขุนตานว่าเวียงแก่นเหมือนกันจากเหตุน้ำปังท่วมจองท่วมบ้านคือได้ปนผ่านน่ะเลี้ยวไว้บ่จาขอเป็นกำลังใจพี่น้องตั้งหลายเอาเสียงซอถวายเป็นกำลังใจเจ้าขอให้น้ำปันลงปันลดนั่นเล่าจากผู้โดนน้องเน่ากระเป่งซอมาหอมมังห้องกะเสียเขาล้างห้องกะเสีย
อ้าวสัญญาณเพลงหายไปแหมะอ้าวสถาน เพลงมีปัญหาเพลงน้ำท่วมมีปัญหาพักไว้ก่อนเพลงตอนนี้ก็สื่อสารกับศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านทุกคนนะจากที่สำนักงานศูนย์ประสานงานผู้ประสบภัยน้ำท่วมวัดไฟหินนะซึ่งศูนย์ของเราทำหน้าที่ในการทำอาหารเนาะเป็นศูนย์รวบรวมข้าวน้ำโภชนาอาหารที่ศรัทธาญาติโยมได้บริจาคให้หอมมานำไปส่งให้ผู้ประสบภัยในพื้นที่ของตัวเมืองเชียงใหม่ขณะนี้ก็ทำรอบ2นะศรัทธารอบหัวค่ำตะกี้ทำแล้วก็ส่งไปละตอนนี้รอบ2ก็ได้ปรุงอาหารได้ทำกับข้าวกับปลาเพิ่มอีกนะก็จะนำส่งในพื้นที่ผู้ประสบภัยต่อไปก็คงจะเป็นชุดสำหรับค่ำคืนนี้แล้วก็ต่อจากนี้ก็คงจะประมาณตี3ตี4จะทำสำหรับชุดของตอนเจ้าเนาะตอนเจ้าที่จะลงพื้นที่ในตัวเมืองเชียงใหม่ต่อไปตอนนี้ศรัทธาญาติโยมอีปอยอีแม่ที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองเนอที่ฟังรายการอยู่ตั้งเชียงใหม่ของเฮา 104.50 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ที่เวียงป่าเป้าเนาะก็มีสถานีวิทยุของเครือข่ายคลื่นสีขาวของเวียงป่าเป้าเปิ่นเชื่อมสัญญาณเกาะสัญญาณออกอากาศในขณะนี้ที่ลำปางตอนนี้กำลังออกอากาศของท่านอาจารย์พระครูอภิวัตนิรันดร์นะสถากระเดียวจบจากท่านพระครูอภิวัตนิรันดร์ก็จะเป็นเวลาที่ปกติอาตมาจะออกอากาศที่ลำปางกระเดียวพี่น้องทางลำปางก็คงจะได้ยินได้ฟังกันต่อจากเมื่อสักครู่ที่ได้ออกอากาศไปเนาะภัยจะได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันก็จะได้ร่วมกันมาสำหรับศรัทธาญาติโยมที่หมุนคลื่นมาปะใส่ตอนนี้อาตมาภาพพระมหาสมชาติชาตปัญโยเนอะอยู่วัดบรรพตสถิตอำเภอเมืองจังหวัดลำปางรับผิดชอบดำเนินรายการอยู่ในขณะนี้ที่สถานีวิทยุวัดไฟหินออกอากาศอยู่ผ่านทาง Facebook ไลฟ์ของอาตมาภาพซึ่งเป็น Facebook ไลฟ์ที่ทำเฉพาะกิจเนาะในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงใหม่ใช้เป็นศูนย์ประสานงานในการรับบริจาคเข้าของเครื่องใช้ต่างๆจตุปัจจัยสนับสนุนร่วมบุญในการทำอาหารในตลอดถึงซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นไปส่งไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมตอนนี้ที่ต้องการทราบว่ายังมีของนั่งมีส่วนของเตียนไขเนาะเตียนไขน้ำดื่มอาหารที่จะเอาไปช่วยเหลือในพื้นที่เนาะศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองฟังแล้วโอ้อินดูเปิ้นอยากจะร่วมบุญร่วมกุศลก็แจ้งผ่านอาตมามาได้เนอะเจริญปอนแม่เพนท่านอาจารย์นั้นเรียนวัดอันนี้ก็เจ้าวัดอย่างแม่วัดไฟหินก็เจ้าเจ้าอยู่วัดไฟหินแม่ตอนนี้อันจะโอนปัจจัยไปที่200นะเจ้าดีกะแม่จะร่วมอาหารเนาะเจ้าสัตว์ตุโอนให้นะเจ้าได้เลยแม่สัตว์ตุเนอะเจ้าสัตว์ตุจ้าน้ำลดไว้เจ้าอีแม่ฟังจากของวัดไฟหินอยู่เนาะเจ้าฟังตลอดเลยเจ้าดีละแม่ติดตามดีเจ้าชัดเจนดีเนาะสัตว์ตุเนอะเจ้าสาธุเจ้าสัตว์ตุขอบคุณนักเจ้าแม่เพนณลำปูนแหม200 บาทว่ายังไงครับได้แม่เพนอันบอกไอ้เบิ่มมาหาจันกันปะพี่นานเบิ่มอยู่ฮะคนขับรถอาจารย์ถวายความเคารพตุลุงรองคณะอำเภอแล้วก็มาอาจารย์มหาสมชาติชาตปัญโยใช่ไหมใช่ครับสุดยอดเลยหายากแล้ว2 ตนนี่ก็ไปไกลแล้วภาคเหนือจ้าช่วยมากๆเลยประชาชนอพยพกันน่ารู้เลย
จ้าจ้า แตกแม่ริมอะไรของฉันไม่เป็นไรเขาหรอก จ้า พ่อ จ้า ที่มาหามันอยู่กันที่ว่านั่นแหละอยู่เข้า จ้าจ้าสาธุพ่อ พี่อันการค เอา รับ อันยามปิดแล้วตีห้องส่งบนน่ะไปส่งลุงเบิ้มไปห้องส่งไปยามอยู่บนน่ะยามอันน้อยนะน้องเนี่ยเจริญปอนอุ้ยสาว ท่านมาหา เจ้าแม่ ขร่วมบุญชื่อเตียนไข่แหม100 บาท อุ้ยสาวร่วมทำบุญซื้อเตียนไข่กำลังจะให้หลอนไปซื้อ มันปอแม่ ใช่เนอะ เจ้าแม่ ตะกี้ท่านว่าแม่อุ้ยบุญบัดใจแล้วแม่อุ้ยสาว อุ้ยสาวคุ้มตะวัน เอา ว่าพิษของแอกะ เป็นเนี้ยผมว่าไปอุ้ยบุญไปหอมบุญนี่ดอก อุ้ยบุญคุ้มตะวันอีกอะบุญชื่อเตียนไข่เจ้า เจ้า 100 บาท สาธุเจ้าโยมแม่ อาหารใน100 บาท อาหาร100ตะกี้บอกอาหารแล้วเนาะ แต่ว่ามันถูกแม่จะโอนไปเฮ้อเนอะโอน จ้า หลานนั่นน่ะหลานทำงานนั่น โอ้เจ้าได้เจ้าแม่ หลานทำงานธนาคารกรุงไทยนั่นน่ะ อ๋อดีกะสาธุเจ้า เจ้าไว้สาเจ้า จ้าสาธุสาธุ ขอ เจ้า นำพวกไปบวยเนอะ เจ้าแม่จ้าอยากจะขอให้รถวันนี้เลยแล้วอินโดคนที่เดินทางไปไหนบ่ได้เข้าออกบ่ได้เนาะเหนื่อยศรัทธาญาติโยมหันเปิ้นหันถึงเจ้าหน้าที่ก่อนเหนื่อยแล้วก็คนที่ประสบภัยก่ออิฐนะประสานงานท่านนี้เพื่อจะนำอาหารไปช่วยแต่ว่าก็ยังว่านะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเรือมันมีบันนักนะเรือมันแบบปอโอ้คุณโยมน้องพันนิตราพรหมมินทร์ได้ร่วมบุญมาแหม500 บาทนะสาธุอนุโมทามิอนุโมทนาบุญให้กับโยมน้องบุญที่โยมน้องพันนิตราพรหมมินทร์นะกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาตอนนี้นาบ้านพักผมน้ำสูงประมาณ1.50 โอ้ของงานคุณหมอไตรทิพย์3 หงหน้าที่ทำงานเปิ้นท่านอาจารย์ขอร่วมบุญเทียนไข่แหม100 บาทผู้ใหญ่สมบูรณ์แม่หลวงเอ็มออนแก้วจีโนบรรณาบอนเสริมงามสาธุร่วมบุญเทียนไข่มาเนอะผู้ใหญ่สมบูรณ์แม่หลวงเอ็มออนแก้วจีโนบรรณาบอนเนาะสาธุร่วมบุญร่วมกุศลกันมาคนนั้นนิดคนนี้หน่อยศรัทธาตอนนี้ถ้าศรัทธาญาติโยมมีเตียนไขเนาะเตียนไขก็เอามาห่วมมาหอมได้เนอะเตียนกราบไหว้สาพระอาจารย์เจ้าโยมแม่กับหลานน้อยขอร่วมบุญตัวเจ้ามาน้อยร่วมบุญมาแม่ชื่นใจไพวันและก็หลานน้อยได้ร่วมบุญช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมมาแหม200 บาทสาธุอนุโมทนาบุญให้แม่เนอะขอแม่ได้อยู่ดีมีสุขมีอายุมันขวัญยืนและศรัทธาญาติโยม19:01 นาทีแล้วนะขอเข้ารายการตังลำปางก่อนเนอะได้จะเข้ารายการไปตังลำปางกำหนึ่งดอกบัวดอกหนึ่งพึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรัก
ชั่วขอเป็นดอกบัวดอกเดียวใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ ใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ น้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการ น้อมเอาคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณพระอรหันตเจ้าอริยสงฆ์เจ้าจุตนจุองค์ได้เมตตาแผ่ปารมีมาเป็นนวโลกุตรธรรม ปกเกล้าเกษาปกห่มหักษาครูบาอาจารย์พระมหาเถระ พระเทรานุเถระเปื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์ปกห่มหักษาศรัทธาสาธุชนคนดีเท่าแก่อีป่ออีแม่ตั้งหลายทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟังรายการสารธรรมยามค่ำตั้งสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางและสถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมวัดฝ่ายหินโดยเมตตาบารมีของท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจได้เป็นผู้เชื่อมประสานงานเชื่อมสถานีจากเชียงใหม่ไปลำปางนะโดยได้เกาะจากลิงก์ไลฟ์สดของอาตมาภาพซึ่งได้ออกอากาศณศูนย์ประสานงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมของจังหวัดเชียงใหม่ที่วัดฝ่ายหินเป็นศูนย์ที่ท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจและครูบาอาจารย์วัดฝ่ายหินและคณะศรัทธาญาติโยมวัดฝ่ายหินโดยท่านประธานชุมชนและลูกหลานศรัทธาสาธุชนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงตามะคณะศรัทธาร่วมใจหนึ่งเดียวได้ช่วยกันตั้งศูนย์ชั่วคราวขึ้นมาเพื่อจะทำหน้าที่เป็นจิตอาสาทำกับข้าวกับป่าทำอาหารการกินไปส่งให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ที่ออกจากบ้านจากจองบ่ได้
แล้วก็ดูแลคนที่เปิ่นเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ซึ่งก็มีหลายๆที่หลายๆหน่วยงานได้ช่วยกันตั้งศูนย์ประสานงานในพื้นที่แต่ก็ศรัทธาญาติโยมผู้ประสบภัยขยายวงกว้างขึ้นนักเกินปริมาณที่จะช่วยเหลือกันได้ทันท่วงทีคืนนี้หมู่เฮาทั้งหลายก็คงจะต้องทำอาหารกันหลายรอบเพื่อจะเอาไปส่งยังที่ผู้ประสบภัยเปิ่นร้องขอมาตอนนี้ทางศูนย์บัญชาการบริหารจัดการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่วัดไฟหินก็กำลังประสานงานหลายฝ่ายอยู่เนาะบ่ว่าจะเป็นกู้ภัยที่จะนำอาหารไปส่งบ่ว่าจะเป็นผู้ประสานงานเชื่อมระหว่างผู้ประสบภัยไปยังหน่วยกู้ภัยต่างๆสักกรรมเดียวอาตมาก็จะได้แจ้งให้กับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้รับรู้ว่าที่นี่เขาทำอย่างการพ่องและต้องการความช่วยเหลืออย่างพ่องเนาะเอาละพบปะกันแล้วขอบคุณสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางท่านผอ.สถานีท่านดร.จิรศักดิ์บรรลำผอ.สถานีดร.แอมพัชริยาฟองจันตาเจ้าหน้าที่สถานีน้องนัทสถาพรสุตาคำเจ้าหน้าที่สถานีน้องดิวช่างเทคนิคน้องดิวอนุพงษ์ตาจินะช่างเทคนิคของสถานีและผู้บริหารวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางผู้บริหารสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์ทุกท่านทุกคนที่ได้อำนวยการมีสถานีวิทยุขึ้นมาแล้วก็บริการข่าวสารการกุศลต่างๆตลอดถึงภาคบันเทิงแล้วก็เป็นการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนในนามครอบครัวพระสงฆ์เผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางตอนนี้อาตมาภาพวันนี้เวลา 19 ถึง 20 นาฬิกาวันเสาร์อาตมาภาพพระมหาสมชาติชาตปัญโยรับผิดชอบดำเนินรายการอยู่ตอนนี้ได้จัดรายการสดอยู่ที่วัดไฟหินศรัทธาญาติโยมก็แจ้งศรัทธาพี่น้องทางลำปางติดตามรับฟังอยู่ได้ติดตามกันเนาะติดตามกันต่อไปเดี๋ยวก่อนที่จะสวดมนต์ไหว้พระเนาะก็ขอเช็ครายการจากทางลำปางว่าตอนนี้เชื่อมสัญญาณลิงก์สัญญาณไปแล้วยังลิงก์สัญญาณไปแล้วก็นี่ลูกสาวบัดได้เกาะสัญญาณให้แหมแล้วศรัทธาบางครั้งก็เป็นปัญหาทางเทคนิคเนาะเพราะว่าเฮาบัดได้ออกอากาศทางลิงก์ทำให้คนที่อยู่ทางก็สัญญาณให้ก็บ่ฮู้เอาละขออนุญาตประสานทางลำปางกันนะเดี๋ยวจะเสียเวลาออกอากาศไปลำปางก็บ่ได้ยินสักคำอู้ใจหยังก็บ่ทราบข่าวเนาะขออนุญาตประสานทางลำปางกันทางลำปางยังบ่ได้เกาะสัญญาณให้เด้อศรัทธาญาติโยมเราฟังสักคำเนอะทางลำปางขออนุญาตประสานกับทางลำปางกำเนาะทางลำปางยังบ่ได้ออกอากาศให้คำเตือนเอาละลำปางได้แล้วลำปางเกาะแล้วศรัทธาว่ายังได้ลำปางเกาะติดแล้วยังสัญญาณที่ลำปางเกาะจากทางไลฟ์สดนะขออนุญาตประสานกับทางลำปางเอาละเกาะเรียบร้อยแล้วเนาะศรัทธาศรัทธาพี่น้องที่อยู่ทางลำปางเนอะก็ต้องว่าได้ไหมตั้งได้แล้วอาจารย์เอาสัตว์เอาละตอนนี้ก็จะปาศรัทธาไหว้พระสวดมนต์ก่อนนะไหว้พระสวดมนต์เวลาน้อยใช้สอยประหยัดใช้สอยประหยัดตอนนี้ปิดเครื่องลำปางก่อนกับพระพร้อมกันศรัทธากราบหนึ่งพุทโธเมนาโถ
กราบสองธัมโมเมนาโถกราบสามสังโฆเมนาโถอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังกัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสะธรรมสารทิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวะติสวะคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยัตถิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคะลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอะหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญชาริการะนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบพระพร้อมกันเนอสัทธาทั้งหลายกราบหนึ่งพุทธังวรันตังสิรสานามามิกราบสองธัมมังวรันตังสิรสานามามิกราบสามสังฆังวรันตังสิรสานามามิศรัทธาญาติโยมไหว้พระสวดมนต์เรียบร้อยเนาะก็วันนี้เนอะศรัทธาอีป่อยอีแม่ทั้งหลายอาตมาภาพได้แจ้งบอกศรัทธาญาติโยมส่วนหนึ่งไปแล้วนะแต่คืนที่ผ่านมาว่าวันนี้อาตมาวันพรุ่งนี้อาตมาภาพจะเดินทางไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เชียงใหม่ซึ่งก็ได้ประสานงานมาที่วัดไฟหินเพื่อจะเอาที่วัดไฟหินนี้เป็นศูนย์ประสานงานที่ทำอาหารช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมหลังจากที่บิณฑบาตมาตอนเช้าก็ได้ออกเดินทางจากลำปางเพื่อจะมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เชียงใหม่ศรัทธาญาติโยมตอนนี้อาตมาภาพได้มาถึง
ตีเจียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยมาถึงตาเจ้าแล้วศรัทธามาถึงก็ได้มาดูแลผู้ประสบภัยน้ำท่วมตามสถานที่ต่างๆเนาะที่มีผู้ประสบภัยอยู่ก็ได้เข้าไปเพื่อการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่แต่เจ้าละตอนที่เดินทางมาถึงก็เข้าไปดูแลที่แถวถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์นั้นมีคนที่เปิ่นเอาเรือเนาะเอาเรือมาลงแล้วก็ขนย้ายคนออกมาจากในซอยติดกับถนนซุปเปอร์ออกมาไว้ตั้งถนนซุปเปอร์ตั้งแต่แถวดอนจันทร์สถานญาติโยมแดกดอนจันทร์ที่จะเลี้ยวเข้าไปสนามบินนานาชาติเชียงใหม่ของเราน้ำท่วมหมดละเนาะน้ำท่วมในพื้นที่ตรงนั้นก็ได้นำสถานญาติโยมได้นำอาหารการกินต่างๆไปมอบให้กับผู้ที่ประสบภัยอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นนะตอนนี้อาตมาภาพและท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจได้มาตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ธรรมสถานวัดไฝหินซึ่งอยู่ด้านลุ่มของวัดลงมาเนาะศรัทธาก็มีศรัทธาญาติโยมที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงตามะชื่อว่าศรัทธาร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวลูกศิษย์หลวงตามะได้มาช่วยเหลือได้มาตั้งศูนย์อยู่ด้วยกันนี่เหมือนกันแล้วก็มีคณะศรัทธาพี่น้องบ้านไฝหินของเขาชุมชนรอบวัดไฝหินก็ได้มาช่วยกันเตรียมอาหารประกอบอาหารปรุงอาหารอยู่ในขณะนี้ก็มีหลายหน่วยนะมาช่วยกันคืนนี้ก็จะทำอาหารไปส่งพี่น้องกูภัยตัวแล้วก็ศรัทธาญาติโยมที่อยู่ติดอยู่ในบ้านในจองตั้งแต่หัวค่ำจนถึงตอนนี้ก็มีศรัทธาญาติโยมหลายท่านหลายคนได้ร่วมบุญร่วมกุศลมอบปัจจัยผ่านมาที่อาตมาภาพและครูบาอาจารย์ให้ช่วยเหลือ ทำอาหารเนาะไปส่งให้ผู้ประสบภัยก็มีหลายท่านหลายคนเนาะศรัทธาญาติโยมได้จดชื่อเสียงเรียงนามเอาไว้แล้วแล้วก็มีชื่อเสียงเรียงนามของศรัทธาญาติโยมส่วนหนึ่งที่ห้อมจากลำปางมาตอนเจ้าเนาะเดี๋ยวอาตมาจะให้คนรถไปเอาสมุดบัญชีอยู่ที่ในรถนะมาได้ประกาศให้ศรัทธาญาติโยมได้รับทราบ ก็มีหลายท่านหลายคนที่เปิ้นให้หอมมาเนาะมีรายชื่ออาจารย์ขออนุญาตรายชื่อตะกี้คำครับที่ท่านอาจารย์เปิ้นจดไว้แล้วเนาะศรัทธาญาติโยมก็มีเบอร์หนึ่งหลายแล้วนี่มีแม่จันจรัสสันติธรรมไข่3 แผงเข้า5 กิโลอาตมาภาพพระมหาสมชาติชาตปัญโยพร้อมกับครอบครัวคลื่นสีขาว 10,000 บาทแม่บัวลอยสายเขียวพร้อมลูกหลาน200 บาทแม่ทองสุกแลกันทะ200 บาทยายทรัพย์พรหมศรี100 บาทยายปานีสุพรรณศักดิ์100 บาทปานงอุตตมา100 บาทแม่มีหม้อสีใจ200 บาทป่อนิพนธ์แม่อำพันธ์ยะเป่ง200 บาทป่อหลวงเซนแม่อำไพ200 บาทร้อยตำรวจโทยุทธชัยแม่นิตยาภักดี200 บาททำบุญเป็นค่าน้ำมันช่วยเหลือน้ำท่วมนางสาวพัชรีภักดี500 บาททำบุญถวายค่าน้ำมันช่วยเหลือผู้ประสบช่วยเหลือทีมงานกู้ภัย500 บาทแม่กาบศรีขันแก้วพร้อมลูกหลาน100 บาทอันนี้ก็ถวายค่าน้ำมันปอทะพราเรือนงามทำบุญเป็นค่าน้ำมันรถแหม100 บาทแม่จันพาเรือนงามเป็นค่าน้ำมันแหม100 บาทเด็กหญิงจิรัญชยาจิวิจาอ้ายเนาะค่าน้ำมันแหม100 บาทแม่คำมรชัยรุ่งเรืองถวายค่าน้ำมันมาแหม100 บาทแม่สีทองพรหมเสนค่าน้ำมันแหม100 บาทแม่สีทอนคนโทพร้อมลูกหลานถวายค่าน้ำมันมาแหม100 บาทครอบครัวจอมแหลงครอบครัวจอมคำแหลง1,200 บาทร้อยตำรวจร้อยตรีหญิงอริยาสิริประยง100 บาทถวายเป็นค่าใช้จ่ายซื้อเตียนไขแม่แสงอินคุณหมอไตรทิพย์นางสาวศิริลักษณ์พร้อมครอบครัว3 หง
ถวายปัจจัยมา300 บาทร่วมรุมบุญกับอาหารนางปราณีพยักไข่หพลร่วมบุญมาแหม500 บาทผู้ร่วมบุญต่างๆมาร่วมบุญทางอันนี้ทางใดอาจารย์ผู้ร่วมบุญของคณะศรัทธาวัดเฮาเนาะไข่เขียนหุ้นเนาะถ้าจะพี่น้องบ้านเฮาเนี่ยมีข้าว15 กิโล840หมู10 กิโลไข่5แผงรวมทั้งหมดเนี่ยไข่5แผงมะนาว100ไข่โลตัส5แผง700กล่องจ้อน700ซาวรสดีพริกไทย127แล้วก็ต้นหอม2 กิโลกรัม400 บาทเครื่องปรุง315 บาททั้งหมดเป็น5,131ปัจจัยส่วนนี้อาจารย์มอบไว้ที่คุณเรวัตเนอะมอบที่คุณเรวัตก็ประสานงานช่วยกันตรงนั้นเนาะจะได้ร่วมบุญกันแม่สมบูรณ์วงแสนบ้านไร่ศิลาทอง100 บาทแม่ป้อน้อยอินสนแม่สุแก้วนางสาวรัชนูจินาการเด็กหญิงแทนบุญชนกคุณยศยิ่ง200 บาทพระอาจารย์ทำบุญเทียนไข200 บาทแม่ทองเครือชัยคันธานายสมคิดนางสุรภานายครมคิดอัมพันธ์นายสุรชาตินางวาสนาอุปปอนางสาวธัญพัฒน์กีรตาพันกุลรวมกันอันนี้ต่อใดนี่200 บาทเนาะ200 บาทแม่อุ้ยบุญคุ้มตะวันแม่อุ้ยสาตะกี้เขียนผิดแม่อุ้ยสาวไม่ใช่สาแม่อุ้ยสาวคุ้มตะวัน100 บาทเป็นกาเตียนไข่แล้วก็กาอาหารแฮม100 บาทแม่นางคำอ้าย200 บาทสำนักรักโบราณคดีพระอภัยสารทะปัจจัย100 บาทขนม7 แพ็คแล้วก็แม่บุญศรีทรงศรีสกุล200 บาทอันนี้ก็เป็นศรัทธาญาติโยมที่ให้หอมมาเนอะแม่เพนณลำปูนท่านอาจารย์เขียนเพิ่มแม่เพนณลำปูน200 บาทเนอะท่านผู้ใหญ่สมบูรณ์นี้เดี๋ยวจะเขียนที่หลังเนอะท่านผู้ใหญ่สมบูรณ์แม่หลวงเอ็มออนก็ร่วมบุญมาโดยแม่มณีวงแก้วจากสูงเม่นเทียนไข่100น้ำมัน100แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตติดต่อลายนี้กับแม่กรกมลเขยกลางจากดอยน้อยเจริญปอนโยมแม่นมัสการค่ะท่าน จ้าแม่ให้ลูกโอนเงินไป200 บาทนะจ๊ะแม่ส่งสลิปไปทางไลน์ของท่านจ้าแม่แม่กรกมลเขยกลางเนาะค่ะแม่กรกมลเขยกลาง200ค่ะ200 บาทพร้อมครอบครัวค่ะสาธุแม่กราบนมัสการพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจได้ค่ะแม่ดูไลฟ์สดสาธุท่านอาจารย์ก็บัญชาการอยู่ เห็นข้างหลังไหมเห็นข้างหลังท่านไหมเห็นค่ะเห็นค่ะสาธุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุจ้าแม่สาธุค่ะขอบคุณนมัสการค่ะสาธุจ้าโยมแม่ค่ะศรัทธาญาติโยมเนอะศรัทธาพี่น้องตังลำปางพี่น้องตังลำปางแม่บัวขี้ท่าโปบรรจุดหลวงเจริญปอนแม่เจ้าพ่อจานเลยค่ะเจ้าโบนี้แม่บัวขี้ท่าโป100แม่ท่าหอมน้ำมง100แม่บัวลอยเจ้าบัวลอยวงเขตแบบว่าเร็ววงอุดวันผูกนี่ให้แม่ขาวโอนไปให้เลิกโมเดล400นะเจ้าแม่เจ้าแม่วันนี้ว่าโทรเข้าไปหาคนเลยวันนี้หลานไปอยู่ยังไม่ออกมาบ่ได้นี่หลานแม่วันนี้ว่าเจ้าแม่เจ้าสาธุเจ้าแม่เจริญพรแม่นวลยอดคำปานเจ้าไว้ศาสเจ้าโยมแม่อาการนักเนอะเจียงใหม่แม่จะหอม200เนอะด้านควรจะลุงมาช่วยนะเจ้าแม่พวกแม่
ง่ายๆขอควายแม่ไปจดไปโอนฮือเนอ เจ้าได้แม่ จ้าร้านแม่ก็ติดอยู่ในโรงพยาบาลลานาอันใดคืนสักวันล่ะ โอ้ด่ะความจริงลานานี่ออกได้แล้วนะ แต่ว่าเปิดนั้นถ้าจะอยู่จ่วยอยู่ก้า ก็คนเข้าไปช่วยลำเดนนี่ออกมาละ ในซอยฮะนี่กุ้งคอเลยแม่ซอยเตียนข้างโรงพยาบาลล้านนาน่ะ มันไปเข้าเวรอยู่ในห้องแลบว่ะกะ อ๋อ ออกมา จ้ะ ประตูล็อกว่ะ โอ้ยนาบุญ คนดังนอกเข้าได้ดังในออกได้ถูกได้บุ๊บว่ะ โอ้ตายตายตาย ละออนมันยิงเหี่ยวมันสุดีดูตัวน้อยเหี่ยวนี่เนาะ อันตรายเนาะ ละออนน้ำปลาคนหนูอยู่ด้วยกันนะ เจ้า สอง ใจ คน หาย เขา ใจหายเนาะ เจ้าใจหายเพราะว่าเข้าที่3 วันค่ำวันเนี่ย เจ้าสาธุเนอะแม่เนอะปลอดภัยละ เจ้าปลอดภัยละเดี๋ยวนี้ เจ้าสาธุสาธุ พูดง่ายๆกว่าฟ้าเนาะไม่โอนเฮ้ยเนอะ เจ้าได้แม่ได้ เจ้า จ้ะเอาเจริญพรแม่บุญนักวุฒิเดช เจ้าออกตังค์ให้200เองจะโอนไปให้ที่หลัง บุญนักวุฒิเดชแปะเนาะ แวะเนาะ เบอร์อันเดิมนั่นแหละ เบอร์เดิมแม่ จะโอนไปให้ เจ้าได้ เจ้า เจ้าวันจันทร์จะโอนไปให้เด้อ เจ้าแม่เจ้า เจ้า เจ้าสาธุนะแม่นาบุญรักษาเนอะ เจ้าอยู่ดีมีสุขตอนนี้ต่างทีมงานก็ทำอาหารอยู่ตั้งหลังปลกปกปักสถาจะเอาไปส่งอีกรอบหนึ่งเที่ยวนี้จะทำ300 กล่องเป็นข้าวพัดนะทีมงานกำลังทำกันอยู่ลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจคณะศรัทธาวัดฝ่ายหินแล้วก็ทีมงานลูกศิษย์ลูกหาของหลวงตามะเนาะกลุ่มศรัทธาร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวได้มาตั้งศูนย์ช่วยกันอยู่ตรงเนี้ยศรัทธาตะกี้ก็มอบปัจจัยผ่านตั้งกลุ่มของลูกศิษย์ลูกหาของหลวงตามะซึ่งก็ออกไปซื้อกับข้าวกับป่ามาเพิ่มเติมจะปรุงอาหารกันคืนนี้ตะกี้ก็มีทีมงานของวัดฝ่ายหินของเฮาเนาะเปิดร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันร่วมทำบุญผู้ร่วมทำบุญกันมีทั้งหมดหลายท่านหลายคนก็ได้ปัจจัยรวมทั้งหมด 5,131 บาทอันนี้ก็ซื้อกับข้าวกับป่ามาทำอาหารกันปลกปกปักอยู่ตั้งหลังส่วนข้าวตอนนี้ทางครูบาอาจารย์ท่านตีของวัดฝ่ายหินก็มีอยู่ส่วนหนึ่งกระเดียวถ้าบ่ปุ้มบ่ปอก็จะไปซื้อมาเพิ่มเติมแหมเนาะศรัทธาญาติโยมพี่น้องที่อยู่ตังลำปางเนอะวันนี้เขาได้ฟังข่าวหลายคนก็ให้ตัวมาหันจ้างที่ปนต้อยหาจ้าง5 ตัวที่อันไหลน้ำลอยน้ำไปเนาะมาหันจ้างตายอยู่กลางป่ากลางเขา2 ตัวโอ้หลายคนก็ถึงกันน้ำตาไว้บ่ไหวเนาะจ้างล้มไป2 เชือกแหม3 เชือกนั้นได้ข่าวว่าเปิ่นเข้าขึ้นไปบนดอยแต่อาตมาก็ไม่ได้ติดตามอัปเดตว่าตอนนี้เป็นอย่างไรไปมาแล้วจ้างที่อันขึ้นไปอยู่บนดอยบนเขาเปิ่นปะแล้วยังจ้างปลอดภัยดีแล้วยังก็เป็นห่วงเหมือนกันตอนนี้ตังแม่แตงน้ำลดแล้วแต่ว่าทิ้งความเสียหายไว้อย่างที่เขาได้หู้ได้ทราบกันเนาะจ้างตัวใหญ่ปันใหญ่ซะท่าไหลตกน้ำตายไปแล้วนะ2 เชือกล้มไป2 เชือก แล้วก็ที่หลอดส่วนหนึ่งสัตว์ต่างๆที่อยู่ในศูนย์ที่เปิ่นดูแลอยู่ที่แม่แตงหลายพันตัวเนาะก็ประสบปัญหาอยู่เหมือนกันตอนนี้อาจารย์ล่ะก็ต้องช่วยเหลือกันซะท่าขณะนี้ที่เชียงใหม่ของเฮาเนอะมีผู้ประสบภัยอยู่หลายจุดที่ยังบ่สามารถจะเข้าไปช่วยเหลือได้นะใครที่มีญาติพี่น้องที่เป็นกู้ภัยที่กำลังเดินทางมาก็ขอให้เดินทางเข้าในพื้นที่ให้ถึงโดยไวเนอะวัตถุดิบอาหารสาธุอนุโมทนาบุญกับครอบครัวสารปีโยมแม่ขจรสารปีได้ถวายปัจจัยเพิ่มมาอีก 1,000 บาทแต่เจ้าก็หอมมาแล้วนะสมทบที่ลำปาง200แล้วก็ตอนนี้ได้ให้หอมมาที่ศูนย์ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่วัดฝ่ายหินแห่ม 1,000 บาทสาธุอนุโมทนาบุญกับโยมแม่นะ
ก็ขอปั่นปอนในช่วงนี้เหี่ยน้อยก่อนกันแล้วกันศรัทธาศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ให้หอมมาตั้งแต่ตมาไลฟ์สดประมาณ4 โมงปลายที่ผ่านมาจนถึงบัดเดี๋ยวนี้มีหลายท่านหลายคนได้ให้หอมปัจจัยสนับสนุนร่วมบุญเป็นค่าใช้จ่ายค่าอาหารเนาะค่าอาหารวัตถุดิบในการปรุงอาหารและเป็นค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันก็ดีของทีมกู้ภัยตลอดถึงค่าอุปกรณ์การช่วยเหลืออย่างอื่นเช่นเทียนไขและวัสดุอุปกรณ์ต่างๆในการปรุงอาหารอาตมาภาพในนามของครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจประธานศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยวัดไผ่หินในครั้งนี้ขออำนวยพรให้ศรัทธาญาติโยมท่านเจ้าทุกท่านทุกคนที่หอมบุญมาให้ได้อยู่ดีมีสุขท่านเจ้าได้มีอายุมันขวัญยืนได้ปราศจากยังสัพพทุกข์สัพพโรคสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรทั้งหลายทั้งปวงให้ได้มาลายตกหายจากตนจากตัวแห่งศรัทธาท่านเจ้าและครอบครัวลูกหลานตันเต้าแห่งท่านเหมือนน้ำที่กลิ้งกราดลงจากใบบัวใบบอนแม้นว่ามูลศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ห่วมบุญหอมบุญมาปรารถนาจักอุทิศผลบุญตานี้ไปเฮยยังเจ้ากรรมในเวรเจ้าเทวบุตรเจ้าเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมาราชและหมู่ญาติทั้งหลายที่เปิ้นล่วงลับมรณาไปสู่ปรโลกไปนาขอเขาเจ้าทั้งหลายมาฮับเอาบุญเอากุศลได้ป้องจากตียากได้พรากจากตีทุกข์คือเขาเจ้าทั้งหลายได้ถึงสุขเป็นที่แล้วคือเมืองแก้วยอดในละปานเมื่อไปสู่ติสุข3 ล้านแล้วก็ขอให้ได้ปิกได้ไว้มาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองศรัทธาพี่น้องหมู่เฮาเจ้าข้าทุกท่านทุกคนที่ร่วมบุญหอมบุญช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้คือท่านเจ้าได้มีอายุมันขวัญยืนหิปันมาหาปันได้จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ขอให้ได้ปลอดภัยในทุกเส้นทางจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเด้อทุกท่านทุกคนก็ยังมีให้หอมมาเพิ่มเติมอยู่ที่ให้หอมมาเพิ่มเติมที่ยังบ่ได้ประกาศชื่อเสียงเรียงนามก็ถือว่าศรัทธาได้ให้หอมมาแล้วอาตมาได้ปั่นปอนให้แล้วเนอะมีรายชื่ออีกชุดหนึ่งที่มาจากลำปางแต่เจ้าตอนนี้อยู่ในรถก็เดียวอาตมาจะไปฮือปีนานเบิ่มเอามาฮือคำอยู่เสียบอยู่ที่ในรถพุทธศรัทธาตอนนี้ศรัทธาญาติโยมฟังเพลงรายการสักคำเนี่ยจะไปดูดอกหนึ่งพึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราไรมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกดีใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญ
คนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอาสาธุชนเท่าแก่อีปอยอีแม่ตั้งหลายนะวันนี้เนาะก็คงจะเป็นสถานการณ์รายงานสดเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ทีมของอาตมาภาพและครูบาอาจารย์ก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องของการทำอาหารเนาะเป็นศูนย์ประสานงานรวบรวมการบริจาคน้ำและอาหารต่างๆจะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยตอนนี้ถ้าใครดูไลฟ์สดของอาตมาอยู่ก็จะหันตั้งเบื้องหลังเนาะมีการทำกับข้าวกับป่าทำอาหารประกอบอาหารปรุงอาหารเพื่อจะไปส่งให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมอยู่อีป่อยอีแม่ตั้งหลายที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองเนอะอยากจะร่วมบุญร่วมกุศลตะกี้ก็โทรมาหลายท่านหลายคนละเนาะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลตัวจะนำปัจจัยไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมตัวก็ต้องขอบคุณทุกท่านทุกคนเป็นอย่างสูงเนอะที่ได้ช่วยเหลือจุนเจือกันมาเนาะเขาก็คงจะมีตะเอียศรัทธาญาติโยมคงจะมีเข้าน้ำอย่างไปช่วยเปิ่นตะกี้ก็ฮื้อโยมเปิ่นไปเสาะซื้อเทียนไขเทียนไขของวัดเฮาก็บ่เพียงพอตอนนี้คือเปิ่นไปซื้อมาแล้วก็ตอนกลางคืนนี้จะนำส่งไปที่หน่วยกู้ภัยต่างๆซึ่งเปิ่นอยู่ในพื้นที่ที่สามารถจะเข้าถึงผู้ประสบภัยได้นำความช่วยเหลือเหล่านี้ไปช่วยเปิ่นเนาะมีพื้นที่เยอะเลยศรัทธาญาติโยมที่เปิ่นขอความช่วยเหลือผ่านมาทางงานเพจต่างๆเนาะแล้วก็บางคนก็โพสต์ใน Facebook ของแต่ละคนส่งมาแจ้งมาแต่ก็อย่างว่านะทีมกู้ภัยต่างๆก็คงตอนนี้คงแบบเพียงพอนะแต่มาว่าเพราะพื้นที่ที่ประสบภัยนี่มันกว้างเหลือเกินแต่อย่าใดก็ตามก็คงจะต้องคอยดูแลคอยพอว่าจะช่วยที่ไหนตั้งใดได้พ่องตะกี้ก็มีคนติดอยู่ในบ้านเป็นเด็กน้อยเลยว่ะเจริญปอนแม่จ้ามาก็มาเอา200แม่บัวไข่วงหาร200เนาะจะน้ำมันเพื่อการไปเด้อเจ้าแม่เจ้า น้ำมันเด้อก็น้ำมัน100อาหาร200กะอาหาร100อ๋อก็บอก200น้ำมัน1อาหาร1สาธุแม่บุญรักษาเด้อมัน100น้ำท่อม100จ้าสาธุก็มีรายชื่อที่ศรัทธาญาติโยมให้หอมมาแต่เจ้าเนอะมีแม่กาบแก้วสีอินแก้วถวายค่าน้ำมัน100แม่บุญบานเพชรทาร่วมบุญมา200แม่สุขคำป่าแล้ว100แม่สมใจปีบ้านใหม่พร้อมลูกหลานค่าน้ำมันเรือ200แม่สมใจปีบ้านใหม่พร้อมลูกหลานค่าน้ำกาไฟ300แม่สายครับป้อสายบ้านแพทย์ดอนตันแหม100บาทแม่เรือนคำอินนันชัยร่วมบุญมาแหม100อันนี้วันเกิดของแม่บัวคำพรหมแก้วงามร่วมบุญมาท่วม200ค่าน้ำมัน200กาไฟ100แม่กาบแก้วสีอินแก้วพร้อมครอบครัวทำบุญจากวัดอินทขินเนาะร่วมทำบุญมา300บาทเนอะศรัทธาญาติโยมนี่เป็นชื่อเสียงเรียงนามศรัทธาที่เปิ้นให้หอมมาแต่เจ้าเนาะแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่จดไว้วันก่อนเดี๋ยวแม่จันดีข้าวมณีแม่จันดีว่าพระจันทร์เอาทั้งแม่ทำได้ก็ออกอย่างจ๊ะก็ทำบุญน้ำท่วมกะน้ำท่วมกับเจ้ากับเข้ากับอย่างนั้นกะ
แม่จันดีเท้ามานี่ 200ดื้อ 200เนาะแปะนี่หมูนี่แปะเก่งนี่ แม่นั่นเนอะ มีแล้วโอ้ แม่มันโอนมาจ้างอะ เจ้าสาธุหายไปหมดน่ะ2อันแต่เจ้าบ่เก็บกะ ก็มาตั้งเพศตั้งใจตั้งนี่กับเขาแม่ทำกะ กะติลงหันลงหันซองมันอยู่ในหันกะซองอยู่ในหันกะดีกว่าซองอาหารเอาฮือหมูเตียนนี่กะป้อมยามให้กะสาธุเด้อศรัทธาญาติโยมยำฮอลมีกะยำได้ใส่ก้าไฟใส่สาธุโอ้โหลองพอก่อนศรัทธาญาติโยมเนอะตอนนี้ที่อยู่ยังบ้านยังจองเนาะก็มีศรัทธาญาติโยมเปิ่นให้หอมมาเอาแต่เจ้าเอาอาหารไปแจกเปิ่นติดซองไปเหียก็ ติดซองแถมไปเจริญพรแม่เรือนคำตาเทพจ้ะอาหารน้ำท่วม300แม่เรือนคำเจ้าสาธุแม่สาธุเจ้าบุญรักษาเนื้อแม่เนื้อเจ้าเจ้าแม่จ้าสาธุเจ้าแม่สมใจปีบ้านใหม่เจ้าตู้หอมแม่200เลิกอาหารเลิกพุงแม่อ้นเลิก เจ้าแม่ พุงแม่อ้นเลิก200นะเจ้าแม่อยู่เพชรนี่ลูก เจ้าสาธุเจ้าแม่สมใจปีบ้านใหม่ค่าอาหาร200เจริญปอนโยมแม่ย่าเหรียญแม่เหรียญหอมไป200เด้อ แม่เหรียญทาตายุหอมอาหารเนาะโอนไปแล้วเด้ออ๋อเจ้าแม่เจ้าอยู่เชียงใหม่วันนี้เจ้าได้ยินแล้วเจ้าได้ยินอยู่เชียงใหม่หอมไปอดหอมบ่ได้โอ๊ตหอมบ่ได้ช่วยเปิ้นอีแม่เปิ้นลำบากกันขนาดนักแม่เฮ้ยเจ้าสาธุเจ้าแม่สาธุโอนไปแล้วนะท่านเจ้าแม่สาธุแม่เหรียญทาตายุสถานตอนนี้19:47 นาทีเนอะใครจะร่วมบุญร่วมกุศลเข้ามาอย่างใดก็แจ้งมาได้เลยแม่เทียนแก้วหนองยางแม่ทะเจริญพรแม่โอ้แม่เทียนจะไปฉันแก้วหนองยางจานพอไปหาอาหาร100แล้วก็เป็นวังจันทร์การโดนแล้วดูบ้านเดียวก็ไม่เทียนเนี่ยหอมอย่าง100แล้วก็อาหารเจ้าแม่วันถูกโยมแม่จะโอนไม่ฮือนะเจ้าแม่สาธุเจ้ากับไม่สาธุเจ้าทำอาหารเจ้าแม่สาธุแม่เทียนแก้วหนองยางจากแม่ทะเนาะศรัทธาญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านต่างจองแม่กาญจนาชัยนรินทร์กับไว้สาเจ้าแม่แม่ร่วมทำบุญน้ำท่วมช่วงใหม่นี่100เนอะเจ้าคอยโอนไปเถอะท่วมหนักก่อนน่ะหนักกว่ากูปีกูเตือหมดทุกปีก้านปีนี้หมดนักแล้วก็เหมือนบัดลดเลยเดี๋ยวนี้เพิ่มขึ้นหลายจุดนี่ท่วมเนี่ยตีจังหวัดอื่นก่อนโอ้หนักกว่า
แต่ว่าคีเปอร์จะนักตอนนั้นนี่นะมันมาไก่คีเปอร์ไทยจะป้านทั้งอื่นพ่องคีเปอร์น้ำนักเจ้าแม่เจ้าบ้านหน้าแบบเจ้าแต่กับเข้ากากาดนี้อย่างเจ้าแม่เจ้าคือศีลคือปอนแม่น้อยล่ะแม่อยู่ในรายการอยู่เดี๋ยวคนอื่นจะโทรอยู่เนาะเจ้าสัตว์ตัวเจ้าเดี๋ยวจะโทรให้ปอนต่างหากเจ้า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 ไว้ให้คนเดียวก่อนศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตั้งเชียงใหม่เนอะคลื่นสีข่าวเพื่อชาวประชาตั้งเชียงใหม่ที่ฟังรายการของวัดฝ่ายหินอยู่ในขณะนี้ถ้าศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ฟังรายการอยู่อยากจะร่วมบุญร่วมกุศลมาที่วัดฝ่ายหินเลยก็ได้นะหรือว่าจะฝากปัจจัยให้หอมมาก็ได้ถ้ามีเบอร์โทรศัพท์ของอาตมาก็โทรมาหาได้เนอะศรัทธาโทรมามาจ่ามาสอบถามได้เนาะว่าจะร่วมบุญร่วมกุศลได้จะช่วยเหลือกันได้อย่างใดพ่องไอ้ดิวเดี๋ยวอาจารย์จะให้ครับท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตรครับเจริญพรเจ้าพระอาจารย์สมชาติเจ้าแม่จะอ้อมนั้นบุญนะคะน้ำต้ม200เจ้าแม่อย่างเจ้าแม่ไข่มันตรงมันเจ้าตรงมันเนี่ยเจ้าแม่ไข่น้ำสกุลอย่างก็แม่มันตรงมันเนี่ยเจ้าแม่ไข่น้ำสกุลอย่างน้ำสกุลนั้นจะเจ้าแม่ไข่นั้นตะอะไรเจ้าทุ่งมันเหนือเนาะไม่พร้อมน้ำท่วม200เนอะ200เนาะเจ้าพร้อมน้ำมันลดเนี่ย100เจ้าแม่น้ำมันลด200เนาะ200เจ้าสาธุเขียนแล้วเนอะแม่เนอะเด็กกาจนแม่เอาถามมาเด็กมันจี้แม่ได้เตี้ย53แม่มีประกาศก็ครับจนนี้ครับจำเนี่ยเจ้า5363แม่5363095491 5363095491จ้ะธนาคารกรุงไทยครับพระสมชาติเนอะสาธุเจ้าแม่สาธุเจ้าไว้สาเจ้าศรัทธาญาติโยมก็มีจากหลายที่หลายแห่งเนาะที่เพิ่นโทรเข้ามาเพื่อจะร่วมบุญร่วมกุศลขอบคุณตะกี้ก็ครอบครัวสารพีโดยโยมแม่ขจรสารพีได้ร่วมบุญเป็นกาวัตถุดิบในการทำอาหารที่ศูนย์ของเฮานี่เนาะ1,000 บาทขอบคุณเด้อครอบครัวสารพีได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันมาเจริญพรสาธุเจ้าแม่ร้อยนะเจ้าจากทางใดได้บันทึกจื่อแม่คำเถอะแม่สุนีครองบุญเจ้าแม่สุนีครองบุญเนาะเจ้าอยู่เชียงใหม่นี่กะอยู่สันทรายเจ้าสันทรายมาตั้งสายรถสเก็ตนี่เจ้าท่านบ่ท่วมกะเจ้าบ่เป็นอย่างเจ้าอีแม่ได้เบอร์อันบัญชีแล้วกะเจ้ามีแล้วเจ้าอีแม่หอมเท่าใดก็หอม200เจ้าสาธุได้เป็นกับข้าวกับปลาส่งเปิ้นเนาะแม่เนาะ200ก็ได้หลายกล่องละกล่องละ20ก็ได้50เป็นได้10กล่องปานนั้นน่ะสาธุแม่บุญรักษาแม่เด้อสาธุเจ้าสาธุเจ้าก็ขอบคุณเด้อแม่สุนีครองบุญเนาะสันทรายร่วมบุญมาแหม200 บาท
ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆศรัทธาโยมแม่ของผมขอร่วมบุญน้ำท่วมเพื่อช่วยเหลือน้ำท่วมต้องโอนเข้าบัญชีธนาคารเลขที่อะไรครับผม5363095491ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีพระสมชาติแต้มคมศรัทธาก็มีคนสอบถามมาเรื่อยๆเนอะก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะเขาจะได้ร่วมด้วยช่วยกันช่วยแบ่งเบาช่วยแบ่งปันให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เชียงใหม่ปอรุ่งเนาะสารพีสายต้นยางน้ำท่วมสูงเลยกุ้งอกกุ้งแอวตอนนี้น้ำท่วมนักเสียท่าท่วมเตือนนี่ก็คือกุ้งอกกุ้งแอวกุ้งคอบุญน่ะแม่เรือนคำตาเทพนะได้โอนปัจจัยมาช่วยกาอาหารเรียบร้อยแล้วอนุโมทนาบุญครับโยมแม่เรือนคำตาเทพพร้อมครอบครัวเนอะลูกของโยมแม่ได้โอนมาให้แล้วเนาะแล้วก็เจริญปอนแม่เกสรหอมน้ำท่วม200นะเจ้าแม่เกสรชัยวุฒิบ้านการกนกมันพูดจะโอนไปเถอะนะเจ้าแม่บ้านแม่มาท่วมเก่าเลยอยู่การกนกเนี่ยการกนกมันท่วมเนาะสาธุนะแม่เนอะบุญรักษาขอบคุณแม่เป็นอย่างสูงจะรวมโดยช่วยกันไปแม่สาธุศรัทธาญาติโยมเนอะที่อยู่ต่างบ้านต่างจองนะตอนนี้19:56 นาทีพี่น้องต่างลำปางเนอะอาตมาภาพธนกมลขอร่วมบุญช่วยเหลือน้ำท่วม200 บาทค่าน้ำมัน100 บาทแม่ย่าปวลีอินสุวรรณแม่ย่าเล็กเจริญพรเจ้าแม่หอม500นะลุงเนอะแม่ย่าเล็ก500เนาะเจ้าลูกแม่คนแม่ย่าเล็กปวลีจะ500สาธุเจ้าแม่เจ้าสีบสบายกะนอนกะสบายเจ้าเสียงสีบะแข็งแรงเว้ยนี่สาธุดูแลตัวเองแม่เล็กปวลีอินสุวรรณจากลำปางศรัทธาญาติโยมคุณธนกมลเจริญพรแม่กาบแก้วสีอินแก้วอาจารย์เจ้าท่านอาจารย์เดี๋ยวเจ้าหือหลาโอนไปช่วยยัง200นะเจ้าแม่กาบแก้วช่วยแฮม200เนาะเจ้าแม่กับ2 บาทคือกับพี่นำผมเนาะเจ้านั่นเนาะเจ้าแม่เดี๋ยวถ้าหือหลาโอนหรือเนอะช่วยดูให้ดูค่ะเนาะเจ้าแม่ลำบากนักนะลำบากกันนะเจ้าหือหลาโอนหรือเนาะสาธุเนอะเจ้าสาธุเจ้าแม่ศรัทธาญาติโยมอยู่ต่างบ้านต่างจองอาจจะยุดไปเป็นบางช่วงนะเพราะว่าอนุพงศ์วันนี้ถ้าจำได้ลารายการเนาะศรัทธาเจริญปอนแม่สมจิตเจ้าแม่เขามันเจ้า500เนี่ยป้าจันเจ้าโยมแม่เจ้าช่วยอาหารเนาะแม่เนาะจ้าแม่สมจิตใจเย็นเจ้าเจ้าโยมแม่เจ้า
อาหารนะแม่เนาะเจ้าสาธุสาธุบุญรักษาขอบคุณทั้งหมดทั้งมวลบุญก็แม่นะสาธุค่ะสาธุค่ะจะได้นำไปช่วยเหลือเปิ้นประกอบอาหารเนาะแม่จันปัญญา100สาธุเนอคุณโยมจากคุณธนกมลนะรับทราบแล้วเนอะคุณขอร่วมทำบุญน้ำท่วม200ค่าน้ำมัน100นางทนกมลคำเชื้อบ้านป่าเหียงลำปางแม่จันปัญญาร่วมบุญอีก100 บาทสาธุอนุโมทนาบุญให้โยมคุณโยมเนอะเวลาหมดเวลาที่ลำปางแล้วขอนำรายการจากลาสถาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังที่เชียงใหม่ต่ออยู่เชียงใหม่ยังมีเวลาต่ออยู่ดอกบัวดอกหนึ่งพึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อขยับขึ้นดีกว่าขยับลงคือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกดีกราบนมัสการเจ้าขอเลขบัญชีค่ะไม่มองว่าบัวงามเด่น095แต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาอบเอื้อข้าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่า
สัมพุทธองค์ ซึ่งทั้งวันนี้เป็นเจ้าของข้าวข้าวฝาเรือนสีน้ำนะวันนี้เป็นข้าวสีประธานอยากโยมเป็นทำบุญมาเกิดแล้วก็เปิดปากจะตังทองน้ำก้อมมัดแต่เพราะอันเรื่องว่าในโดยเช่นนี้ก่อนเรามาสู่ว่าเขาเนี่ยแต่ในของในโดยหมู่กับข้าวมันครับตั้ง3 4 2ท่านอยู่ให้น้องหลวง2แต่ของที่เป็นพาเอาไหมถ้าท่านจะว่านั้นเปิดเก็บไว้แล้วกับลูกแก้มก่อนเก็บไว้ที่ไปก่อนถ้าเปิดหลังผ่านนี่ก็แล้วก็เอาเรือนหัวหน้ายามให้อยู่ทั้งเป็นยามผ่าต่างวัดให้เจ้าครับลูกเจริญพรแม่เจ้าแม่ชื่อกันท่านการเจ้าใจเจ้าแม่เจ้าว่าได้ละอาจารย์กำลังทำอยู่พอได้บอกพอได้บอกไปไหนวะเยี่ยมสดมาหาอาจารย์อ๋อเยี่ยมสดมาหาอาจารย์นี่ค่ะยุวัดไปเห็นกับท่านพระครูนี้ตั้งศูนย์นั้นช่วยเหลือผู้ประสบภัยอยู่เดี๋ยวผมถึงบ้านผมโทรหารับประกันตรงที่เด็กครับได้ครับละได้คุยได้ค่ะอันนี้คือให้หนูทำ200 กล่องใช่ไหมคะให้ทีมหนูทำ200 กล่องใช่ไหมคะไม่ใช่หนูจะได้รู้ว่าอาจารย์ให้หนูทำกี่ร้อยให้เขาทำกี่ร้อยเพราะมันจะได้ไม่สับสนอย่าทำมาแล้วมันเกินให้หนูทำมาถ้าอาจารย์ทำกี่โมงครับรอบกี่รอบตอนเช้าได้8 โมงใช่ไหมคะ8 โมงคือเป็นทีมหนูนะ200 กล่องใช่ไหมคะโอเคได้มันจะได้ไม่ชนกับเขาเดี๋ยวมันงงแล้วพอซื้อของมาพอเราเตรียมไว้เขาไม่ใช้แล้วก็ถึงเราตอนเราทำเราไม่มีของแค่บอกแจ้งเขาไว้คุยกันไหมดอกบัวดอกหนึ่งตึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุท
เจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราไรมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกดีใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธพระองค์ ใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธพระองค์ เอาวางเลยเอาคนจะนักเด้อญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวาฟังธรรมะจากหลวงตา
เสริมชีวาให้สุขสดใสยึดมั่นหลักธรรมคำสอนไว้ให้ขึ้นใจความดีรีบทำกันไว้หญิงชายอย่าได้นายนี้เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวาทำบุญด้วยจิตศรัทธาบุญพาให้เราสุขีจะทำการใดนำใช้ในสิ่งดีดีทำบุญให้ทานวันนี้ไม่มีใครว่าใครชังสมัยก่อนประทับใจปู่ย่าตายายวันพระไม่เคยเบื่อหน่ายจำได้ไม่ลืมสักครั้งเหตุใดวันนี้มีคนเข้าวัดน้อยจังอยากให้เหมือนก่อนอีกครั้งฝากความหวังกับคนรุ่นใหม่เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวารับศีลรับพรหลวงตาเสริมคุณค่าให้กับจิตใจกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครว่างจากการงานเมื่อใดเชิญชวนท่านไปทำบุญเชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวารับศีลรับพรหลวงตาเสริมคุณค่าให้กับจิตใจกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครว่างจากการงานเมื่อใดเชิญชวนท่านไปทำบุญกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครฝากเพลงเชิญชวนหญิงชายอย่าอายเรื่องการทำบุญเชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวาฟังธรรมะจากหลวงตาเสริมชีวาให้สุขสดใสยึดมั่นหลักธรรมคำสอนไว้ให้ขึ้นใจความดีรีบทำกันไว้หญิงชายอย่าได้นายนี้เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวาทำบุญด้วยจิตศรัทธาบุญให้เราสุขีจะทำการใดนำใช้ในสิ่งดีดีทำบุญให้ทานวันนี้ไม่มีใครว่าใครสมัยก่อน
ประทับใจปู่ย่าตายายวันพระไม่เคยเบื่อหน่ายจำได้ไม่ลืมสักครั้งเหตุใดวันนี้มีคนเข้าวัดน้อยจังอยากให้เหมือนก่อนอีกครั้งฝากความหวังกับคนรุ่นใหม่เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวารับศีลรับพรหลวงตาเสริมคุณค่าให้กับจิตใจกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครว่างจากการงานเมื่อใดเชิญชวนท่านไปทำบุญเพลงนี้เขาต้องสอดใส่ไปในห้องเนี่ยเนาะเคยสอบถึงหน้าด้วยท็อปเนี่ยนะวางด้วยท็อปเนี่ยเชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวารับศีลรับพรหลวงตาเสริมคุณค่าให้กับจิตใจกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครว่างจากการงานเมื่อใดเชิญชวนท่านไปทำบุญกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครฝากเพลงเชิญชวนหญิงชายอย่าอายเรื่องการทำบุญเขาต้องเอาตั้งแต่8 โมงไปก็อื่นถึงนะเขาจะได้ประกาศติดตอนนี้พื้นที่เขาเชียงใหม่คนอ่ะฟังแล้วจะเชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวาฟังธรรมะจากหลวงตาเสริมชีวาให้สุขสดใสยึดมั่นหลักธรรมคำสอนไว้ให้ขึ้นใจความดีรีบทำกันไว้หญิงชายอย่าได้นายนี้เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวาทำบุญด้วยจิตศรัทธาบุญพาให้เราสุขีจะทำการใดนำใช้ในสิ่งดีทำบุญให้ทานวันนี้ไม่มีใครว่าใครชังสมัยก่อนประทับใจปู่ย่าตายายวันพระไม่เคยเบื่อหน่ายจำได้ไม่ลืมสักครั้งเหตุใดวันนี้มีคนเข้าวัดน้อยจังอยากให้เหมือนก่อนอีกครั้งฝากความหวังกับคนรุ่นใหม่เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวารับศีลรับพรหลวงตาเสริมคุณค่าให้กับจิตใจกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครว่างจากการงานเมื่อใด
เชิญชวนท่านไปทำบุญเชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวารับศีลรับพรหลวงตาเสริมคุณค่าให้กับจิตใจกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครว่างจากการงานเมื่อใดเชิญชวนท่านไปทำบุญกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครฝากเพลงต้องฟ้ามืดบดฝนตกซอยเร็วพอผู้ดอยมืดเมยหมอกฟ้าฤดูหน้าฝนมาตกแต่ตกบ่ายามกลางภาษามันยังมาเปิงสายน้ำแม่อิงขึ้นจนหน้าปอเถิงเวียงแก่นเมืองเถิงเป็นห้องเป็นไห้แสนลำบากใจเพราะบ้ากลัวแนมพะเยาผู้สางเจียงคำเจียงม่วนเมืองปงน้ำไหลเจียวลงเอาอย่างบ่ใดบางพ้องไข่หัวพ้องสีตาให้เหมือนสายน้ำไหลบ่ปีกไว้ขึ้นมาให้ธรรมชาติแน่กลัวแต่แน่เป็ดไก่หมูแม่ไผ่โจ้ยบ่ได้จำเป็นต้องตายวำวายมอดมวยน้ำยมก็นักน้ำนานก็ลายวุ่นว่าวุ่นวายเดือดกันจนต่างรถท่านนน้ำปอร้นเก็บของขึ้นบนบ้านไผ่บ้านมันเมืองแน่นเชียงกลางปัวตาวังผ่าเขตวัดเขตว่าน้ำจนปอท่วมให้น้าป่าสวนจนปอบ่คืนพี่น้องเมืองเป็นนครโกไสแม่ยมน้องไหลตกใจตื่นเต้นบ้านจองเฮือนหอน้ำเข้าบ่อเว้นงัวควายหนีเพ่นหล่นปอบตันสาเหตุฝนตกซ้ำมาติดกันหลายคืนหลายวันป้องกันบ่ได้น้ำน้องขอนไหลเป็นภัยเตื้อนีควันมา32 ควันคือพี่น้องตั้งมวลปลอดภัยน้ำท่วมพะเยาแป่นานพี่น้องกันล้วนขอเป็นหนึ่งส่วนส่งกำลังใจไปอุทกกะไพฝนตกสายน้ำน้องไหลก้อยอดใจกำเดียวก็แห้งขอจบการแสดงไว้เพียงเท่านี้ต้องฟ้ามืดบดฝนตกซอยเร็วพอผู้ดอยมืดเมยหมอกฟ้าฤ
ฤดูหน้าฝนมาตกแต่ตกว่ายามกลางภาษามันยังมาเปิงสายน้ำแม่อิงขึ้นจนหน้าปอเถิงเวียงแก่นเมืองเถิงเป็นห้องเป็นไห้แสนลำบากใจเพราะว่ากลัวแนมพะเยาผู้สางเจียงคำเจียงม่วนเมืองปงน้ำไหลเจียวลงเอาอย่างบ่ได้บางพ้องไข่หัวพ้องสีตาให้เหมือนสายน้ำไหลบ่ปีกไว้ขึ้นมาให้ธรรมชาติแน่กลัวแต่แน่เป็ดไก่หมูแม่ไผ่โจ้ยบ่ได้จำเป็นต้องตายวำวายมอดมวยน้ำยมก็นักน้ำนานก็ลายวุ่นว่าวุ่นวายเดือดกันจนต่างรถท่านนน้ำปอล้นเก็บของขึ้นบนบ้านไผ่บ้านมันเมืองแน่นเจียงกลางปัวตาวังผาเขตวัดเขตมาน้ำจนปอท่วมให้นาป่าสวนจนปอบ่อคืนพี่น้องเมืองเป็นนครโกไสแม่ยมน้องไหลตกใจตื่นเต้นบ้านจองเฮือนหอน้ำเข้าบ่อเว้นงัวควายหนีเพ่นหล่นปอบตันสาเหตุฝนตกซ้ำมาติดกันหลายคืนหลายวันป้องกันบ่ได้น้ำน้องขอดไหลเป็นภัยเตื้อนีควันมา32 ควันคือพี่น้องตั้งมวลปลอดภัยน้ำท่วมพะเยาแป่นานพี่น้องกันล้วนขอเป็นหนึ่งส่วนส่งกำลังใจไปอุทกกะไพฝนตกสายน้ำน้องไหลก้อยอดใจกำเดียวก็แห้งขอจบการแสดงไว้เพียงเต้านี้ต้องฟ้ามืดบดฝนดอกบัวดอกหนึ่งพึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราไรมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกเดียว
คนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ นี่ใครอาจารย์วิศวัฒน์เนาะส่งมาหน่อย ใครไม่มองว่าบัวงามเด่น แต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ ไม่อยากเด่นดัง แต่มุ่งหวังในทางเด่นดี เกิดมาเพื่อสร้างบารมี ถวายชีพนี้บูชา ดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตอนนี้เนาะก็ได้พักผ่อนประสานงานทีมงานที่จะนำอาหารไปลงพื้นที่ตอนนี้ตั้งปีนานทินพอขอรอของวัดไฟหินได้ท่านอาจารย์เนี่ยก็อาจารย์โยเนาะก็จะนำทีมซึ่งตอนนี้การจราจรจะลำบากหน่อยเนาะแต่ก็ไปลงพื้นที่ได้ไปช่วยเพราะตอนนี้ทางทีมกู้ภัยต่างๆเนาะก็ส่วนหนึ่งลงพื้นที่แต่มีอาหารไปส่งก็จะได้นำอาหารไปส่งให้กับศรัทธาญาติโยมอยู่ติดน้ำท่วมติดลงจากบ้านจากจองไปไม่ได้ก็อาศัยอาหารจากตีศรัทธาญาติโยมผู้ใจบุญทั้งหลายได้ทำไปเนาะตอนนี้ทางทีมงานก็จะได้ออกเดินทางนำอาหารไปส่งในพื้นที่ตีฟ้าห้ามตีหนองหอยหลายจุดด้วยกันตียังมีคนที่บ่ได้กินข้าวกำเตือก็มีน้ำดื่มก็มีอยู่พอสมควรก็เอาไปตัวยกันเนาะตึงน้ำดื่มตึงอาหารพรุ่งนี้เนี่ยศรัทธาญาติโยมพี่น้องทางเชียงใหม่ของเฮาไผ่ที่อยู่ใกล้แล้วก็บ่ประสบภัยสำหรับผู้ประสบภัยก็รอการช่วยเหลือจากหลายๆหน่วยงานเนาะก็กระจายกันไปศรัทธากระจายกันไปช่วยเหลือกันไปอาตมาคิดว่าอย่างใดก็คงบัดทั่วถึงจะให้มันถึงทุกบ้านทุกเรือนที่ประสบภัยก็คงเป็นไปได้ยากเนื่องจากว่าบริเวณที่ประสบภัยตอนนี้มีพื้นที่กว้างขวางเหลือเกินศรัทธาขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆตอนนี้ที่อาตมาทราบข้อมูลที่เปิดอัปเดตข้อมูลเมื่อเวลา 5 นาฬิกาที่ผ่านมาศรัทธาญาติโยมน้ำสูงขึ้นแทนที่มันจะลดลงแต่ว่ากลับสูงขึ้นนะศรัทธาญาติโยมมีหลายพื้นที่ด้วยกันเดี๋ยวจะอัปเดตดูว่าพื้นที่ที่สูงขึ้นจากสถานการณ์น้ำหลากในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ณวันที่ 5 ตุลาคม 2567กปพ.สาขาเชียงใหม่ชั้นพิเศษเรียนแจ้งว่าเนื่องจากปริมาณแม่น้ำปิงที่สูงเกินระดับวิกฤตทำให้เกิดอุปสรรคในการผลิตน้ำโดยสถานีปะตันจำเป็นต้องหยุดการผลิตน้ำไว้ชั่วคราวกปพ.สาขาเชียงใหม่ชั้นพิเศษได้ดำเนินการตามแผนรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินโดยผ่านน้ำจากสถานที่อื่นและมีความจำเป็นต้องปรับลดแรงดันน้ำลงเพื่อจะให้มีน้ำในระบบส่งผลทำให้น้ำประปาไหลอ่อนถึงบะไลในเขตตัวเมืองเชียงใหม่รวมถึงอำเภอข้างเคียง
สีแดงผลกระทบสูงมากแนวโน้มน้ำบ่ไหลเลยหรือไหลอ่อนมากร้อยละ70 ถึง 80ของพื้นที่ก็ดูเนาะสีแดงนี่คือจุดที่ไหนพ่องศรัทธาญาติโยมสีแดงแนวโน้มที่น้ำจะบ่ไหลเลยหรือไหลอ่อนมากร้อยละ70-80ของพื้นที่ที่ผลกระทบลักบ้านท่อโรงพยาบาลล้านนาป่าตันโชตนาเมย่าวัดเจ็ดยอดวัดวังสิงคำกาดเมืองใหม่กาดหลวงไนบาซ่าท่าแปเจริญประเทศราชพัฒสนามกีฬาหมื่นดามพระคดกูเต้าตำบลฟ้าห้ามตำบลสันผีเสื้อตำบลหนองปากคลั่งตำบลสันพระเนตรตำบลสันกลางตำบลตาดศาลาตำบลวัดเกตตำบลหนองหอยบ้านเสาหินบ้านเกาะกลาง ท่าวังตานเนอะศรัทธาอันนี้คือผลกระทบจากน้ำประปาที่ไหลอ่อนถึงบันไหลเลยเจ้าจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเมืองวันนี้แจ้งให้ทราบจากการประปาภูมิภาคสีเหลืองผลกระทบสูงแนวโน้มน้ำไหลอ่อนร้อยละ70ของพื้นที่ผลกระทบลักสันทรายไอซ์แลนด์สันทรายปาร์ควิวกาดสามแยกบ้านมอนบ้านบวกครกน้อยบ้านหนองปากคลั่งบ้านบวกครกหลวงสีบัวบานบ้านสันกลางสถานีรถไฟค่ายกาวิละเจียงใหม่ลำปูนบ้านเสาหินสันปะเลียงสิริวัฒนานิเวศชุมชนเชียงใหม่แลนด์ ชุมชนเชียงใหม่แลนด์แล้วก็ป่าพร้าววัวลายหายาสีปิงเมืองถนนสุริยวงศ์ถนนตระแกงจ้างเผือกหัสดิเสวีเวียงบัวตลาดธานินสีเขียวผลกระทบปานกลางใจน้ำใดปกติอาจมีน้ำไหลอ่อนลงเล็กน้อยร้อยละ60ของพื้นที่ทั้งนี้การประปาสาขาเชียงใหม่ชั้นพิเศษได้มีความพยายามเต็มที่ที่จะสามารถผลิตจ่ายน้ำในยามวิกฤตอุทกภัยครั้งนี้พร้อมเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอด24ชั่วโมงต้องขออภัยในความบัดสะดวกอันนี้แจ้งจากการประปาส่วนภูมิภาคเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตอนนี้ในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่ของเฮาในบริเวณอันรอบๆเนาะรอบตัวเมืองเกือบจะทุกตำบลเนอะศรัทธาญาติโยมที่มีผลกระทบในวันนี้ศรัทธาอีป่อยอีแม่ตั้งหลายตอนนี้ที่วัดฝ่ายหินของเฮาได้จัดศูนย์นะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ของวัดฝ่ายหินนี่ก็จะมีทีมงานของศรัทธาสาธุชนผู้มีใจบุญนะเรียกว่าศรัทธาหนึ่งเดียวศรัทธาผู้มีน้ำใจหนึ่งเดียวของหลวงตามะเนาะเพิ่นได้อยู่ในพื้นที่พร้อมที่จะซัพพอร์ตช่วยเหลือในการทำอาหารพรุ่งนี้เพิ่นจะทำอาหารเป็นข้าวกล่องตอนเจ้า200ชุดเนอะของทีมงานของตั้งครัวบุญของวัดฝ่ายหินก็จะทำอีกประมาณ300ชุดเพื่อจะนำส่งให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่เนาะของจังหวัดเชียงใหม่ของเฮาขณะนี้ก็จะมีทีมงานลงพื้นที่ไปแจกของไปแจกอาหารนำอาหารไป300กล่องได้นำไปแจกในพื้นที่ของฟ้าห้ามของหนองหอยบางส่วนที่ประสบภัยติดอยู่ในบ้านติดอยู่ใน ในที่ทำงานบ่สามารถจะออกไปหุงหาอาหารหรือว่าซ่ออาหารเองได้ก็ต้องอาศัยเรือจากกู้ภัยต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นำอาหารลงไปส่งลงไปแจกจ่ายพี่น้องผู้ประสบภัยอยู่ตอนนี้ทีมงานครูบาอาจารย์วัดฝ่ายหินเนาะโดยปีนานทินและ
พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้าก็ได้นำอาหารไปลงพื้นที่ละส่วนในวันพรุ่งนี้นะศรัทธาก็จะต้องประกอบอาหารทำอาหารมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยอีกซึ่งค่ำนี้บัดแรงนี้คืนนี้ก็มีหลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินเมื่อสักครู่นี้ได้โอนปัจจัยผ่านมาทางท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจท่านอาจารย์ก็นำส่งให้กับทีมงานที่จะทำอาหารในวันพรุ่งนี้ได้นำไปเป็นค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารที่จะมาทำในประกอบอาหารในวันพรุ่งนี้เนาะตอนนี้ศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ต่างบ้านต่างจองเนอะครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าในวัดวาอารามต่างๆก็พยายามให้ความช่วยเหลือให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยเท่าที่สามารถจะทำได้เนาะก็พยายามกันทุกวิถีทางบางวัดบางวาก็เปิดโรงทานที่วัดแต่ว่าวัดที่ถูกน้ำท่วมก็บ่สามารถจะปรุงอาหารหรือว่าทำอาหารภายในวัดใดศรัทธาที่วัดฝ่ายหินของเขาโชคดีว่าวัดอยู่ที่สูงเนาะอยู่ติดดอยตีนดอยสุเทพเนอะศรัทธาตีนดอยสุเทพฝั่งตังสวนสัตว์ตังวันออกของสวนสัตว์ตอนนี้ตังวัดของเขาก็ได้ต้องเป็นศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ของตัวเมืองเชียงใหม่โดยมีศูนย์บัญชาการอยู่ที่ธรรมสถานวัดฝ่ายหินอยู่ตรงตั้งลุ่มวัดฝ่ายหินมาเนอะศรัทธาญาติโยมอีปอยอีแม่ตั้งหลายคนที่เคยมาตีวัดฝ่ายหินก็คงจะหู้ดีเขาตรงมาเลาะกำแพงของเลาะหัวของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็จะมาถึงที่ลานธรรมสถานวัดฝ่ายหินที่นี่สามารถจอดรถได้นะสำหรับญาติโยมที่มีลูกมีหลานอยู่ในพื้นที่เชียงใหม่เปิ้นบ่มีที่จอดรถก็ลองบอกเขาว่ามาที่วัดฝ่ายหินได้เนาะด้านบนที่วัดฝ่ายหินก็มีสถานที่ปอฮื้อจอดสำหรับกลางคืนแล้วก็ที่พักตอนนี้มีที่พักคือศรัทธาญาติโยมที่อยู่ใกล้เคียงอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมมาพักมาอาศัยอยู่ประมาณ20-30ที่นอนเนอะก็มาอาศัยพักอยู่ที่วัดฝ่ายหินในเวลาค่ำคืนนี้ระบบความปลอดภัยก็มีคนช่วยดูแลรักษาความปลอดภัยให้เนาะต้องขอบคุณทุกท่านทุกคนเนอะศรัทธาที่ได้โอนปัจจัยให้หอมมาอาตมาได้อ่านพอตั้งไลน์ที่ส่งมาที่อาตมาภาพเนาะก็มีหลายท่านหลายคนเนอะส่งมาตั้งไลน์ตะกี้โยมน้องพันนิตราพรหมมินส่งกำลังใจมาช่วยพี่น้องชาวเชียงใหม่โดยบัดได้ไปก็ขอมีส่วนร่วมโดยช่วยกาหารกับครูบาอาจารย์สถานีวิทยุคลื่นสีข่าวโดยเจ้าและขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุน ขอบคุณน้องหญิงเนอะพันนิตราพรหมมินได้ส่งถวายปัจจัยมาร่วมบุญค่าอาหาร500 บาทแล้วก็หลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินช่วยเหลือค่าอาหารมาแหม 1,000 บาทนะก็มีญาติโยมจากหลายที่หลายแห่งเพิ่นก็ส่งปัจจัยมาศรัทธาญาติโยมส่งปัจจัยมาส่งปัจจัยมาสนับสนุนเนาะก็มีหลายท่านหลายคนที่ได้ประกาศนามไปแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ยังบ่ได้ประกาศได้ประกาศนามไปแล้วก็มีแห่มส่วนหนึ่งเนาะตะกี้มีแม่เพียรแก้วหนองยางถวายมา100 บาทแม่จันตันมนแห่ม100 บาทแม่กาญจนาชัยลินแห่ม100 บาทแม่ไขนันตะเนาะบ้านทุ่งม่านเหนือ200 บาทแม่สุนีครองบุญสันทรายแห่ม300 บาทแม่ไข่นันตะนิกาน้ำมัน200กาอาหาร200แม่เกสรชัยวุฒิบันการกนก200 บาทแม่ย่าเล็กปาวลี500 บาทแม่กาบแก้วสีอินแก้ว200 บาทแม่สมจิตใจเย็น500 บาทแม่ออนทาเกิด200 บาทแล้วก็แม่อัมพรดาวตากเนาะคุณแม่ของโยมท่านอาจารย์อมริตนะ200 บาท
แม่กรกมลเขยกลาง200 บาทแม่บัวขีดท่าโปแม่ถนอมนำวงแม่บัวลอยปงเทพแม่บัวเรียวชัยอุดนะคนละ100 บาทเป็น400 บาทแม่ย่านวลยอดคำปัน200 บาทแม่บุญนักวุฒิเดช200 บาทแม่อัมพรบุญหมื่นสันทราย300 บาทแม่บัวไขวงหารน้ำมัน100 บาทแล้วก็กะอาหาร100 บาทแม่จันดีเท้ามณี200 บาทแม่เรือนคำตาเทพ300 บาทแม่สมใจปีบ้านใหม่200 บาทแม่เหรียญทาตายุ200 บาทอันนี้เปิ่นโอนจะโอนมาก็มีเนาะเปิ่นฝากหอมมาโดยให้อาตมาออกคือก่อนก็มีเนาะโยมจากสูงเม่นแม่มณีวงแก้วเทียนไข100 บาทน้ำมัน100 บาทตะกี้ก็ให้เขาเอาเทียนไขตามไปแล้วติดตามไปแล้วเนาะแม่เพนณลำปูน200 บาทแม่อุ้ยสาวคุ้มตะวันกะอาหาร100 บาทแล้วก็กะน้ำมัน100 บาทตะกี้โอนเกินมาก็ยังหู้อีแม่บอกว่าอันโอนเกินไปเนอะท่านอาจารย์ว่าอันอยากตั้งใจห่วมบุญเพิ่มมาแหมก็ต้องขอบคุณเนอะอันแม่แสงแม่แสงอินไตรทิพย์นะพร้อมกับท่านคุณหมอไตรทิพย์พร้อมกับครอบครัว300 บาทร้อยตรีหญิงอริยาสิริประยงเทียนไข่แหม100 บาทก็ต้องขอบคุณศรัทธาทุกท่านทุกคนที่ร่วมบุญร่วมกุศลผ่านมาตั้งทีมงานของคลื่นสีขาวที่ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่วัดไฟหินอยู่ในขณะนี้ศรัทธาญาติโยมหู้จักท่านอาจารย์พระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจสามารถร่วมบุญร่วมกุศลมาที่ท่านอาจารย์ได้เลยเนอะประสานงานกัน2ที่ท่านอาจารย์ก็ได้หรือว่าที่อาตมาภาพพระมหาสมชาติชาตะปัญโยก็ได้เบอร์โทรของอาตมาภาพศรัทธาญาติโยม08088444173 เนอะศรัทธาสามารถโทรมามาจาได้เนาะโทรมาสอบถามข้อมูลโทรมามีอาหารมีข้าวมีน้ำจะเอาไปส่งที่ไหนมาฮับได้ก่อญาติโยมอยู่ที่ไหนก็สามารถติดต่อประสานงานกันมาได้เนาะถ้าทีมงานของอาตมาภาพสามารถไปช่วยเหลือได้ก็จะไปช่วยตามที่สามารถจะไปได้น้ำทรงตัวตั้งแต่19 นาฬิกาที่ผ่านมาวิกฤตน้ำวันที่5 ตุลา 2567เนอะน้ำปิงที่สะพานนวรัตน์วัดได้ 5.28 เมตรจุดวิกฤตอยู่ที่ 4.20 เมตรระดับน้ำทรงตัวตั้งแต่ 19.00 นาฬิกาที่ผ่านมาระดับวิกฤต 4.20 นะสถานแต่นี้ล่ำกว่าระดับวิกฤตมาแหม8 เซนนะอันนี้ก็ถือว่าขึ้นสูงนะปีนี้ปีหนึ่งบ้านดงกำหมู่7ตำบลสะโตกอำเภอสันป่าตองต้องการความช่วยเหลือไฟฟ้าถูกตัดมีคดติดอยู่เป็นจำนวนมากน้ำเชี่ยวลึก2 เมตรออกมาบ่ได้ขอรับการช่วยเหลือเรือกู้ภัยเจ็ตสกีขนคนแล้วก็วัดป่าแพ่งเชียงใหม่เนอะท่านอาจารย์พระมหาสง่าชัยวงศ์เอาได้แจ้งมานักมากในรอบ50 ปีบะเมียเนอะเข้าของเอกสารในห้องท่านอาจารย์ลอยวุ่นตอนนี้โซฟาเครื่องใจไม้สอยต่างๆเอาขึ้นมาได้บนเรือแล้วสถาอันนี้ที่วัดป่าแพ่งน้ำถึงอกท่านอาจารย์นะบางจุดก็คงจะถึงแผ่วคอบุญนะศรัทธาพี่น้องญาติโยมเนอะญาติโยมของหลวงพ่อท่านมหาเนาะที่วัดป่าแพ่งจะได้ก็ส่งกำลังใจไปหาหลวงพ่อท่านอาจารย์มหาจิมที่วัดป่าแพ่งนี้นักหนาน้ำสูงมากตอนนี้รถก็จมอยู่ในน้ำรถของทางวัดโดยรถของศรัทธาญาติโยมที่มาจอดไว้ที่วัดตอนนี้ปลอดภัยแล้วตะกี้มีรายงานให้ทราบว่าแถวเทศบาลวัดป่าแพ่งเนาะมีรายงานมาแจ้งว่าแถวท่าแพก็มีน้ำลามเข้ามาแล้วเนอะศรัทธามีน้ำลามเข้ามาถึงแล้วก็คงจะ
เป็นปัญหาที่จะต้องช่วยกันสอดส่องดูแลพื้นที่ตีลุ่มต่ำตีน้ำท่วมขังสูงเนาะค่ำคืนนี้อาตมาคิดว่ากู้ภัยสายต่างๆที่เดินทางกันมาถึงมาจากต่างจังหวัดคงจะเข้าถึงในพื้นที่นักและกู้ภัยต่างๆเปิ้นก็ระดมสภาพกำลังมาจากองค์กรต่างๆสถาหลายพื้นที่หลายจังหวัดที่ส่งความช่วยเหลือกันมาขอความช่วยเหลือไปเปิ้นก็ส่งเครื่องไม้เครื่องมือมาถึงเนาะก็ต้องขอบคุณพี่น้องกู้ภัยทุกมูลนิธิทุกองค์กรเนาะบอกว่าจะเป็นภาคประชาชนหรือว่าเป็นของกู้ภัยที่อยู่ในองค์กรอยู่ในมูลนิธิอยู่ในหน่วยงานต่างๆก็ได้ส่งความช่วยเหลือมาที่เชียงใหม่ของเฮาตอนนี้ก็คงจะระดมความช่วยเหลือกันมาช่วยในพื้นที่กันให้นักที่สุดสถาเพราะพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมนี่ขยายวงกว้างมากนะขยายวงกว้างมากในพื้นที่ของตัวเมืองเกือบจะทุกตำบลเนอะในตัวเมืองเชียงใหม่นี้มีน้ำท่วมนักหนาก็ขอศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้พอได้หู้เนาะก็ขอให้ได้ส่งกำลังใจมาช่วยกันจิ้มถ้าสามารถส่งความช่วยเหลือมาได้ก็ส่งความช่วยเหลือมาได้เท่าที่เราจะพอจะช่วยเหลือสนับสนุนจุนเจือช่วยเหลือกันได้เนาะตอนนี้ก็เดียวเวลาจะหมดแล้วศรัทธาญาติโยมก็มาได้เปิดสายแล้วเนาะก็เดียวถ้าจะได้ศรัทธาที่รับฟังอยู่ต่างบ้านต่างจองเนอะรับฟังอยู่ต่างบ้านต่างจองอยู่ในขณะนี้หลังจากที่อาตมาออกรายการในช่วงนี้ไปเนาะจบชั่วโมงนี้ก็สามารถโทรเข้ามาหาได้ก็บอกเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งสำหรับศรัทธาที่ฟังใหม่0808844173ก็จะมารายงานผลของการออกไปสำรวจตรวจสอบน้ำท่วมในพื้นที่ของทีมงานที่เอาอาหารไปแจกจ่ายให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังอีกรอบหลัง22 นาฬิกาก็เดียว21 นาฬิกาถึง22 นาฬิกาจะเป็นรายการพิเศษจากครูบาอาจารย์จังหวัดน่านเนอะศรัทธาญาติโยมจากทางจังหวัดน่านจะมีครูบาอาจารย์เข้ารายการโดยถวายความเคารพท่านอาจารย์ครับครับผมครับเดี๋ยวจะมีเป็นรายการพิเศษเนาะของคลื่นสีข่าวนี้จะรับสัญญาณมาจากทางจังหวัดน่านซึ่งอาตมาภาพก็จะได้เข้ารายการด้วยกับท่านอาจารย์สักระยะหนึ่งแล้วก็จะให้ท่านอาจารย์เปิดเข้ารายการและต่อจากนั้นหลังจากนั้นก็จะเข้ารายการมาพบปะกับศรัทธาญาติโยมในช่วงที่ครูบาอาจารย์ท่านพระครูสุจินนันทธรรมที่เมืองน่านเปิดออกอากาศอยู่ท่านศรัทธาญาติโยมมีความประสงค์จะร่วมบุญกับทีมงานของวัดฝ่ายหินที่เปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยทำอาหารรับเป็นจุดบริจาคข้าวน้ำอาหารต่างๆที่นี่ก็สามารถโอนปัจจัยหรือว่านำข้าวสารอาหารแห้งเครื่องปรุงต่างๆมาช่วยเหลือได้เนอะศรัทธาเปิดรับบริจาคตลอด24 ชั่วโมงเข้ามาตอนใดก็จะเข้ามาได้ถ้าเข้ามาสะดวกเนาะหรือว่าได้ฟังรายการแล้วอยากจะร่วมด้วยช่วยกันแต่อีแม่อยู่ไกลอีแม่อยู่ต่างจังหวัดขอโอนปัจจัยมาได้ก่อนถ้าศรัทธามีเลขที่บัญชีของอาตมาก็โอนมาในเลขที่บัญชีนั้นก็ได้เพราะตอนนี้อาตมาได้ใช้เลขบัญชีของอาตมาในการไปซื้อกับข้าวกับป่าซื้ออาหารวัตถุดิบต่างๆมาปรุงอาหารเนาะท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจก็เป็นอีกบัญชีหนึ่งที่จะเปิดรับให้ศรัทธาญาติโยมได้ให้เขาหอมเข้ามาก็จะสรุปนะว่าแต่ละวันนั้นมีศรัทธาญาติโยมได้โอนปัจจัยมาในบัญชีต่อใดแล้วก็ได้ใช้จ่ายอย่างไปพ้องก็คงจะตั้งศูนย์ที่นี่ไปถึงวันที่แหมสัก2 วันศรัทธาจนสถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติเขาก็จะปิดศูนย์ช่วยเหลือหรือว่าทำกับข้าวกับป่าส่งต่อไปละศรัทธาตอนนี้เวลา
เวลา20:59 นาทีเนาะเข้าฟังเพลงรายการสักเพลงหนึ่งเดี๋ยวจะประสานงานติดต่อไปยังครูบาอาจารย์ที่จะเข้ารายการต่อไปก่อนเนอะท้องฟ้ามืดบดฝนตกซอยเลี้ยวพอผู้ดอยมืดเมยหมอกฟ้าฤดูหน้าฝนมาตกแต่ตกบ่ายามกลางภาษามันยังมาเปิงสายน้ำแม่อิงขึ้นจนปอเถิงเวียงแก่นเมืองเถิงเป็นห้องเป็นไห้แสนลำบากใจเพราะบ้ากลัวแนมพะเยาผู้สางเจียงคำเจียงม่วนเมืองปงน้ำไหลเจียวลงเอาอย่างบ่ได้บางพ้องไข่หัวพ้องสีตาให้เหมือนสายน้ำไหลบ่ปีกไว้ขึ้นมาให้ธรรมชาติแน่กลัวแต่แน่เป็ดไก่หมูแม่ไผ่โจ้ยบ่ได้จำเป็นต้องตายวำวายมอดโอยน้ำยมก็นักน้ำก็ลายวุ่นว่าวุ่นวายเดือดกันจนต่างรถท่านนน้ำปอล้นเก็บของขึ้นบนบ้านไผ่บ้านมันเมืองแน่นเจียงกลางปัวตาวังผาเขตวัดเขตมาน้ำจนปอท่วมให้นาป่าสวนจนปอบ่เคินแล้วก็ส่งบัญชีส่งรับพี่น้องเมืองเป็นนครโกไสแม่ยมน้องไหลตกใจตื่นเต้นบ้านจองเฮือนหอน้ำเข้าบ่อเว้นงัวควายหนีเพ่นหล่นปอบตันสาเหตุฝนตกซ้ำมาติดกันหลายคืนหลายวันป้องกันบ่ได้น้ำน้องขอดไหลเป็นภัยเตื้อนีควันมา32 ควันคือพี่น้องตั้งมวลปลอดภัยน้ำท่วมพะเยาแป่นานพี่น้องกันล้วนขอเป็นหนึ่งส่วนส่งกำลังใจไปอุทกกะไพฝนตกสายน้ำน้องไหลก้อยอดใจกำเดียวก็แห้งขอจบการแสดงไว้เพียงเต้านี้ท้องฟ้ามืดบดฝนตกซอยเลี้ยวพอผู้ดอยมืดเมยหมอกฟ้าฤดูหน้าฝนมาตกแต่ตกบ่ายามกลางภาษามันยังมาเปิงสายน้ำแม่อิงขึ้นจนปอเถิงเวียงแก่นเมืองเถิงเป็นห้องเป็นไห้แสนลำบากใจเพราะบ้ากลัวแนมพะเยาผู้สางเจียงคำเจียงม่วนเมืองปงน้ำไหลเจียวลงเอาอย่างบ่ได้บางพ้องไข่หัวพ้องสีตาให้เหมือนสายน้ำไหลบ่ปีกไว้ขึ้นมาให้
ภัยธรรมชาติแน่กลัวแต่แน่เป็ดไก่หมูแม่ภัยโจ้ยบ่ได้จำเป็นต้องตายวำวายมอดมวยน้ำยมก็นักน้ำนานก็ลายวุ่นว่าวุ่นวายเดือดกันจนต่างรถท่านนน้ำปอล้นเก็บของขึ้นบนบ้านไผ่บ้านมันเมืองแน่นเจียงกลางปัวตาวังผาเขตวัดเขตมาน้ำจนปอท่วมให้นาป่าสวนจนปอบ่อคืนพี่น้องเมืองแปรนครโกไสแม่ยมน้องไหลตกใจตื่นเต้นบ้านจองเฮือนหอน้ำเข้าบ่อเว้นงัวควายหนีเพ่นหล่นปอบะตันสาเหตุฝนตกซ้ำมาติดกันหลายคืนหลายวันป้องกันบ่ได้น้ำน้องขอนไหลเป็นภัยเตื้อนีควันมา32 ควันคือพี่น้องตั้งมวลปลอดภัยน้ำท่วมพะเยาแป่นานพี่น้องกันล้วนขอเป็นหนึ่งส่วนส่งกำลังใจไปอุทกกะภัยฝนตกสายน้ำน้องไหลก้อยอดใจกำเดียวก็แห้งขอจบการแสดงไว้เพียงเต้านี้ดอกบัวดอกหนึ่งพึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัว
เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกดีใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ ใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการน้อมเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณพระอรหันตเจ้าอริยสงฆ์เจ้าจู้ตนจู้องค์ได้เมตตาแผ่ปารมีมาเป็นนวโลกุตตรธรรมปกเก่าเกษาปกห่มรักษาลูกครับพระมหาเถระครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์วันนี้เข้ารายการช่างช้าไปหน่อยเนื่องจากว่าประสานงานหลายสิ่งหลายอย่างเพราะตอนนี้ได้เปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่น้ำท่วมที่เชียงใหม่ศรัทธาญาติโยมค่ำคืนนี้ก็จะได้กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ท่านพระครูสุจินนันทธรรมวัดหนองบัวเนาะจากตังลำปูจากทางเมืองน่านได้เข้ารายการตัวเนื้อศรัทธาตอนนี้กำลังจะ
ประสานงานติดต่อท่านอาจารย์อยู่ท่านอาจารย์ครับถวายความเคารพท่านอาจารย์ได้ยินก็ครับได้ยินครับโอเคเนาะวันนี้ผมจ้าไปหน่อยอาจารย์พอดีสลับเครื่องเพื่อจะเอาไลน์ของท่านอาจารย์เข้าแหมเครื่องนึง วันนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่ครับอาจารย์ที่วัดฝ่ายหินได้ตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เชียงใหม่ที่วัดฝ่ายหินครับอาจารย์ครับอ๋อตอนนี้อยู่วัดฝ่ายหินครับผมครับอยู่วัดฝ่ายหินก็วันนี้สถานการณ์ที่เชียงใหม่รุนแรงนักหนาขนาดครับอาจารย์ครับมีผู้ประสบภัยเป็นวงกว้างมากถึงน้ำขึ้นสูงถึงมันเกยเลยจุดที่วิกฤตจุดวิกฤตอยู่ที่2 เมตร40ปลายอันนี้มัน2 เมตร2 เมตร50ปลายครับอาจารย์2 เมตร58วัดหรือหมู่บ้านแถวข้างแม่น้ำปิงก็จะท่วมหมดอ่ะเนาะแม่นหมดเลยครับแล้วก็ขึ้นสูงมากท่านอาจารย์เดี๋ยวนี้ขึ้นถึงชั้น2ของตึกของอาคารเขาน่ะก็เลยผมตั้งใจสมชาติก็ได้ตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่วัดฝ่ายหินทำกับข้าวกับป่าแล้วเป็นศูนย์ที่ระดมความช่วยเหลือเป็นน้ำเป็นท่าอย่างมาช่วยกันที่นี่ครับอาจารย์ก็เดียวช่วงที่พบกันอย่างนั้นคือเติงหาว่าวัดตุปีน้อยปะเนาะก็บ่ท่วมจัดหลายบ่ครับเนาะครับผู้ท่วมกันวัดฟ้าห้ามเนาะใจผ้าห้ามนักครับอาจารย์ครับขนาดปากทางเข้าผ้าห้ามนี่น้ำกุ้งอกกุ้งแอวครับทางไหนเพิ่งทำให้ผ้าห้ามนั่นอยู่ลุ่มบนกันครับผมอาจารย์ครับผมถวายเวลาให้ท่านอาจารย์ในช่วงนี้เนาะก็เดี๋ยวผมจะรับสายโทรศัพท์ของศรัทธาญาติโยมที่เป็นโทรมาให้มาหอมกันก่อนครับก็มอบเวลาให้กับท่านอาจารย์ไปจนถึง3 ทุ่ม45หน่อยอาจารย์เนาะก็เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวจะได้สนทนากับอาจารย์อีกช่วงหนึ่งครับผม3 ทุ่มตอนนี้2 ทุ่มปลายก็ประมาณ2 ทุ่ม45 3 ทุ่ม45เนาะเดี๋ยวเขาได้พบปะกันแฮมครับท่านอาจารย์นั้นไปลืมบอกสายญาติโยมเจมเนอะวันนี้เปิดโอกาสให้ได้แนะนำตัวเต็มที่ เบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ให้ญาติโยมเป็นเจมครับถวายเวลาเลยครับขอบคุณครับท่านครับผมไวสาครับก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านผู้ฟังตั้งหลายอาตมาภาพพระครูสุจินนันทธรรมวัดหนองป่าค่าตำบลศรีสะเกษอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านก็วันนี้ได้โอกาสมาพบปะอู้จากับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทางวิทยุขึ้นสีขาวเพื่อชาวประชาของเราเนาะท่านอาจารย์มหาสมชาติท่านก็ได้ติดต่อประสานไว้เมื่อละแต่ก็บ่ได้มีจังหวะมาอู้มาจากับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้ก็ได้จังหวะเหมาะดีนะก็ได้มาพบปะอูจากันก็เป็นช่วงที่น้ำกำลังขึ้นกำลังท่วมพี่น้องเชียงใหม่เนาะพี่น้องเมืองน่านก็ท่วมไปแล้วก่อนหมู่ก่อนจุ้มเมืองน่านก็พดไปเชียงไฮ้พดไปเชียงใหม่ลำปางก็ท่วมละเนาะในเชียงใหม่น้ำปิงขึ้นมันตึงลำบากลำบนเนาะไปหันพี่น้องตั้งเชียงไฮ้แม่สายเป็นโอ้น้ำแห้งแล้วแต่เหลือขี้ดินขี้โป้ขี้ขไนโกยออกขนาดนักหมู่รถก็ลังไหลกันมาช่วยกันขนดินออกจากจังหวัดต่างจังหวัดของต่างอำเภอก็ช่วยกันรถไถรถแบคโฮน้อยใหญ่ก็เอาไปช่วยกันแต่ก็มีประสบปัญหากันอยู่ก็เป็นธรรมดามันเนาะก็ว่ากันไปไกลเกลี่ยกันไปก็จบงานก็เรียบร้อยอันนี้พี่น้องเชียงใหม่ก็ยังกึดเติงถึงนั่นตุปีน้อยวัดฟ้าห้ามอยู่ว่าโอ้ถ้าสูงเพิ่งอันนะวัดฟ้าห้ามบ่จมอยู่รุมเปิ้นวันนั้นนะกำลังกึดเติงเพิ่นอยู่
แต่ก่อนเคยไปเยี่ยมไปหาเปิ่นอยู่แต่เมืองน่านเดี๋ยวนี้ก็ปกติละนะปกติ ก็เหมือนหลายฟ้าหลายปีแล้วนี่ไม่ได้ได้จากับผมมีพี่น้องตั้งสถานีวิทยุตั้งแต่ ขอจุมัดเนี่ย ตั้งแต่วิทยุชุมชนคนนานน้อยเขาได้ปิดตัวไปเนื่องจากว่าบริหารไปบ่ไหวคนเดียว ก็เลยจำเป็นจำใจต้องปิดตัวลงไปเรียบร้อยก็เลยได้มีโอกาสมาวันนี้เนาะซึ่งช่วงจังหวะนี้อากาศบันก่อเปลี่ยนไปสปะเหมือนกันเนาะเปลี่ยนแปลงหันแล้วพอข่าวตั้งใดหลายเรื่องก็มีปัญหากันทุกซอกทุกมุมของโลก บ้านเฮาก็มีปัญหาต่างประเทศก็สู้รบตบมือกันตายกันตึงวันโอ้ยอันนี้จังทุกขังอนัตตาแต่เนาะลูกบ่ได้สงบสุขนี่แหละโลกเขาก็ขัดแย้งเกิดความขัดแย้งกันหลายนะภายในประเทศเฮาเองก็ขัดแย้งสปะตั้งแต่นโยบายรัฐบาลอย่างต่างๆป่องก็หันดีตัวป่องก็บ่หันดีตัวจัดคัดก็คัดอย่างเดียวบ่ฟังเหตุฟังผลบ่เอาผลประโยชน์อย่างของพี่น้องประชาชนมันจะคัดของมันอย่างนั้นรวมหัวรวมกลุ่มรวมกกกันบางคนเขาก็หันเข้าท่าดีศรัทธาเลื่อมใสอยู่เอาไปเอามาไปคัดนโยบายคัดนั่นคัดนี่คัดแข่งคัดขากันมันก็ก่อให้เกิดปัญหาประเทศเขาก็พัฒนาเดินหน้าไปบ่ได้ก็เอ็นดูเนาะหมู่ที่เปิ้นกำลังตั้งใจบริหารประเทศชาติก็ว่ากันไปทิฏฐิคือความเห็นอาจจะบ่ตรงกันเมื่อมันทิฏฐิบ่ตรงกันแล้วมันก็มีความเกิดความขัดแย้งมาเก่าโบราณเปิ้นว่ามันเกิดคึดมันเกิดคึดอะไรหยังคือความบ่เข้าใจการเข้าใจที่บ่ตรงกันความเห็นที่บ่ตรงกันนั่นมันคึด โบราณเพิ่นเอาอันเกี่ยวหมากใส่ขายเกี่ยวหมากใส่บอกไอ้คนไข่หันตัวคึดบ่จะได้สู่พอนี้จกพอมันบ่ไข่หันที่เอามือจกเข้าไปคนนี้จกไปปะจานคนนั้นนี่จกไปปะจานเกิดความขัดแย้งกันข้ากับว่าข้าถูกเจ้ากับว่าเจ้าถูกนี่เปิดก็เลยบอกกันนี่แหละคือตัวคืดนี่คือตัวคืดตัวปัญหาคือความทิฏฐิบ่ตรงกันนี่พูดในเจ้าบ่ต้องบอกว่าทิฏฐิสามัญญตาทิฏฐิสามัญญตาเนี่ยมันต้องมีทิฏฐิที่เสมอเหมือนกันก็คือเข้ากันได้กำกึดกำล่ำไปกันได้ทิศทางเดียวกันปรับหากันจูนหากันได้อันนี้ก็มันถึงจะอยู่กันได้ไปกันได้บางทีเฮาก็แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างมันจะเอาไปเหี่ยหมดมันก็ตึงบ่ได้ถ้าจะให้มันถูกกันหัวอันปันเจียแต่อันนี้บ่ได้หมดฝ่องพิษฝ่องถูกฝ่องดีฝ่องหายเนาะญาติโยมทั้งหลายเนาะนั้นหลวงพ่อพุทธทาสเพิ่นบอกว่าเขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขาจงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดูส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลยจะหาคนมีดีโดยส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลยฝึกให้เคยมีแต่ดีฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงอันที่มันบ่ดีก็จังมาเตอะเอาบ่ต้องไปหูไปหันมาเอาส่วนที่มันดีๆน่ะมาใจมาสอยเนาะถ้าไปเอาให้กูหยังปันอันมามันสเปะสปะศูนย์อาจศูนย์อันกันมันก็บ่ได้อย่าหำเหมือนกันนะนั่นผมจึงบอกว่าเลือกเอาส่วนที่ดีๆเอา
เนี่ยยังกันแล้วเนี่ยการเนี่ยงานเนี่ยให้เนี่ยสวน อยู่กับคนหักคนหลายเหมือนกัน จะคัดหมู่คัดกลุ่มมันอย่างต่างๆมันก็ต้องมีคัดกันออกมาเลือกกันออกมาเนี่ยมันอยู่เป็นกกเป็นเรากันอันนี้เข้าไปที่นี่ได้เอาไปทางนี้เพราะการเรียนคณิตศาสตร์ที่เราเรียนคณิตศาสตร์มาน่ะเดี๋ยวสับเซตทั้งหลายเนาะเป็นเซตอยู่น่ะจัดให้มันเข้าหมู่เข้ากลุ่มมันก็จะไปของมันได้แต่ถึงวันนี่มันสูญอันบุฟังไผ่ละต่างคนต่างลวกกันเหี่ยมดนะบอกว่าคารวะญาติโยมพระสงฆ์องค์ข้าเจ้ามันเป็นกันไปนะฮะอันนี้ก็เขาจะต้องมาช่วยกันทำความเข้าใจกันให้ถูกต้องเรียกว่าปรับทัศนคติ ปรับทิฏฐิกันเห็นน้อยหนึ่งมันก็จะเข้าใจกันอย่างที่ฟ้องร้องกันลงในศาลมันก็ถูกก็ว่ากันไปถ้าผิดก็แก้ไขกันเหียมันก็ดีไม่จะเอาเป็นเอาตายกันบ่ยอมกันไปมันก็วุ่นวายเนาะสังคมถึงวันนี้นะอาตมาเนี่ยก็อยู่วัดเจ้าก็อยู่วัดนั่นเนาะทั้งวันนี่ก็อยู่กับญาติโยมอยู่กับหมู่กลุ่มเกษตรอินทรีย์ขนาดในกลุ่มมีบอกกี่คน30 คนเป็นสมาชิกกลุ่มเกษตรอินทรีย์เขาก็ยังมีความคิดที่ขัดแย้งกันตลอดเวลาแต่ก็ปรับจูนเข้าหากันได้การใจปุ๋ยอินทรีย์การใจปุ๋ยเคมีอันนี้เขาก็ว่ากันย่ำแล้วย่ำแถมก็เปื่ออย่างเปื่อให้เป้าหมายเขาบรรลุบางอย่างเขาก็ต้องปรับให้มันเกิดความสมดุลกันเกิดความสมดุลกันเกิดขึ้นแล้วมันถึงจะไปกันได้นะวันนี้ก็ก่อนหน้านี้ก็ไปงานสีดำมาพอดีกลับมาถึงวัดอาจารย์สมจัดก็โทรมาพอดีว่าเข้ารายการจิมเดอร์แนะนำตัวเองออเตอร์อีกก็ว่าไปแล้วแต่ว่าเบอร์โทรศัพท์นี่ก็น้องเอาเบอร์ไหนอ่ะเนี่ยเอาเบอร์081นะเนาะง่ายดี081-025-4313ไม่นะอันนี้ก็หลังรายการแล้วโทรมามาจากันได้มาถามอันอย่างกันได้อยู่จาปราศัยกันได้เนาะเผื่อเขามีอันใดเดี๋ยวจะต้องจูนหากันหรือว่าร่วมคิดร่วมทำด้วยกันอาตมาก็ทำงานอยู่กับกลุ่มเกษตรเครือข่ายเกษตรอินทรีย์น่านเครือข่ายเกษตรอินทรีย์น่านก็ขยายเครือข่ายศูนย์เฮียนหู้กันไปพยายามสอเอาตัวเจ้าตีมีทิฏฐิไปตั้งเดียวกันนั่นนะมารวมกลุ่มกันแล้วก็ลงทำงานกับพี่น้องเจ้าบ้านเอากันมาตั้งเป็นกลุ่มเป็นก้อนทำเกษตรอินทรีย์ซึ่งการผลิตการตลาดการบริหารจัดการว่ากันไปเป็นอย่างซึ่งเมื่อบกี่วันแล้วปนี้ก็ปากันไปพองานที่เขาใหญ่ปากช่องนครราชสีมาก็ด้วยกันนำของท่านพระครูสุจินต์นันทกิจหรือพระอาจารย์สมคิดต่อปากันเครือข่ายไปเยี่ยมไปไปร่วมพิธีเปิดศูนย์เฮียนหู้ของคุณโยมซักคุณโยมซักเปิดศูนย์เฮียนหู้ที่อำเภอปากช่องจังหวัดโคราชราชสีมานี่นะก็เป็นทำปลูกพักกังมุงอย่างก็เพื่อจะเป็นแบบอย่างแล้วก็วันนั้นก็มีท่านผู้รองผู้ว่า
แล้วก็ผู้ตรวจในอำเภอตลอดถึงนั่นพวกน่ะตั้งเจ้าหน้าที่ของอะไรอย่างนั้นนะพัฒนาชุมชนนี่เนาะส่วนกลางพวกน่ะมาก็เพื่อว่าจะทักดันเอางบประมาณมาลงให้กับพี่น้องเกษตรกรตัวเองในเรื่องเหล่านี้แต่ก็ยังบ่ได้เสียพุ่นน่ะปี68 69ไว้ทั้งหน้าพุ่นอันนี้เปิ่นเริ่มลงทุนเปิ่นกำลังหาทุนมาลงอยู่การบริหารจัดการการตลาดเขาก็จะขยายมาถึงเมืองน่านของเขาในส่วนภาคเหนืออันนี้ก็ไปว่ากันไปเป็นล็อตเป็นขั้นเป็นตอนก็ไปเยี่ยมของเปิ่นจะเน็ตนั่นแหละเอาก็เอามาปรับใจต่อยอดของบ้านของเขาเพื่อสุขภาพที่ดีที่ตุเจ้าได้มารวบรวมทำกลุ่มเกษตรอินทรีย์ก็เพื่อสุขภาพอันว่าสุขภาพของพี่น้องเจ้าบ้านเนี่ยโอ้ยมีแต่ความเจ็บเป็นเย็นอุ่นบ่สบายตายกันเป็นนักไปหลายโดยเฉพาะถึงวันนี้โรคมะเร็งเนี่ยมันนักตายไปเพราะอย่างกระเพาะกำกินเอากินใส่ปากใส่ดังไปเนี่ยจังดังกระสูดเข้าไปปากกระใส่เข้าไปร่างกายก็เข้าเพราะไปถูกไปต้องเสมันในการใจสารเคมียาฆ่าหญ้ายาปราบศัตรูพืชทั้งหลายใจปุ๋ยเคมีทั้งหลายทำให้ระบบสิ่งแวดล้อมเสียหายนะหอยหนองคลองบึงแต่ก่อนมีปูผาปลากังเยอะแยะกบเขียดเดี๋ยวนี้โอ้หาจะวิ่งขึ้นน้ำดินนี่บ่ใครมีละเพราะระบบนิเวศถูกทำลายนะโดยเป็นมอนก็เอายาไปลงนะใส่ข้าวโพดยอดเอาพอฝนลงมาก็ลงเป็นห้องนะแถมบุปผาปีนี้ฝนซึ้งดินสไลด์ดอยสไลด์ลงห้วยลงห้องเป็นขี้เปื้อขี้ตุ่มจมลงท้องห้วยทำให้น้ำห้วยตื่นเขินไปหมดน้ำห้วยตื่นเขินไอ้ท้องถิ่นก็จะเอางบประมาณไปลงหากินกันไปขุดหลอกลำห้วยทำเอาเข้าไปเป็นปัญหาสปะสเปดระบบนิเวศถูกทำลายนี่คือความหู้เท่าบ่ถึงการหรือด้วยความประมาทของคนเฮาพี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายอาจารย์เราจึงมารวมกันทำเกษตรอินทรีย์เพื่อสุขภาพที่ดีของผู้บริโภคของตลาดระวังมักง่ายกันดาลมดาราตายอายุ30ไปก็เพราะว่าเป็นมะเร็งนี่นะมักง่ายบ่ใส่ใจในสุขภาพตัวเองเอาเวลาไปหากินเอารวดเร็วว่าป้าเซเว่นก็กินแต่เซเว่นนะอาหารเซเว่นมันง่ายแต่เต็มไปโดยสารพิษสารเคมีทั้งหลายสุดท้ายก็ตายมะเร็งอันนี้ก็เพราะมาจากการกินของหมู่เฮาบ่มีแผลเอาใส่ปากยัดปากเนาะเอายัดเข้าไปคนเดียวเอายัดใส่ปากไปคนเดียวเกี่ยวกินไปคนเดียวลงต้องสุดท้ายกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมที่พระพุทธเจ้าองค์บรมครูของเขาได้เทศนาสอนสั่งไว้ว่าท่านทั้งหลายสัตว์โลกนะย่อมเป็นไปตามกรรมใครทำกรรมจะได้ไว้ย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั่นบุว่ากรรมดีกรรมให้กัลยาณังวาดีก็ตามปาปะกังวาชั่วก็ตามย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั่นมีอะไรเนี่ยคือสักอย่างแต่คนเขามักจะไปมองที่คนอื่นโทษคนอื่นบ่ได้โทษตัวเก่านะก็ไปโทษคนอื่นแต่สิ่งทั้งหลายทั้งมวลบ่มีไผเนี่ยคือไผได้นะตัวเฮาเองทำเองแต่เฮาบ่ได้มองตัวเองกลับไปมองที่คนอื่นทั้งมวลเนาะมองไก่ล
พุทธเจ้าคนหนึ่งสอนศึกษาจะไปศึกษาไก่พอไกลๆเนี่ยกวางศอกยาววานหนาคืบอยู่นี่หมดตั้งแต่เป็นอะไรรับอนุบาลประถมมัธยมถึงปริญญาตรีโทเอกอยู่ในนี้หมดกวางศอกยาววานหนาคืบเห็นตัวนี้ใส่ใจตัวนี้มันอยู่ที่นี่ทั้งนั้นแต่ถึงวันนี้เขาคิดการจัดการศึกษาติมองไก่เห็นไก่ไปไก่ตัวเก่าไปสุดท้ายก็หู้แต่อันอื่นพวกนั้นแต่บ่หู้ตัวเก่าตามตำราพิชัยสงครามรู้เขารู้เราเนี่ยรบกี่ครั้งก็ชนะหู้เขาแต่บ่หู้เฮานี่การเปิ้นนะอันนี้คือเฮาก็ต้องการต่อโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นหู้แต่เขาบ่พอตัวเก่ากินอย่างเข้าไปผ่องเป็นโรคหยังผ่องสุขภาพตัวเองเป็นจะได้ผ่องสุขภาพกายเป็นจะได้สุขภาพจิตเป็นจะได้มัวแต่ประมาทเอาตั้งอยู่ในความประมาทพระพุทธเจ้าสอนไว้เนาะบ่มีเหตุใส่ใจแท้นะในโอวาทปฏิโมกข์เว้นชั่วทำดีชำระจิตใจของตนเองสุดท้ายคืออัปปมาเทนะสัมปเทถะจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดทั้งวันนี้ตั้งอยู่ในความประมาทกันเพราะว่าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเขาทั้งวันนี้เหมือนกันนะตั้งอยู่ในความประมาทเลื่อนเล่อกันมัวแต่หลงอยู่กับการอันยังบ่ฮู้เนาะได้สวดบังสกุลหับตานทั้งวันเป็นที่เป็นไปรษณีย์ให้พี่น้องญาติโยมทั้งหลายแต่ก็ไม่ได้เป็นฟรีนะเปิ่นจ่ายกับไปรษณีย์ให้ทำก็เลยลืมไปละไม่ได้สนใจอย่างอื่นเป็นแต่ไปรษณีย์อย่างเดียวแต่ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งตัวเก่าก็ต้องเกษียณนะงดประโยชน์งดเวลางดโอกาสมาถึงวันนั้นมาก็บ่เหลืออย่างสักอย่างแล้วสิ่งที่ได้มาฮับมาก็จ่ายไปหมดสุดท้ายบ่เหลืออย่างกับตัวเก่าเพราะตัวเก่าตั้งอยู่ในความประมาทบ่ได้ศึกษาเรียนรู้มัวแต่แย่งชิงกันทำยิ่งมียศถาบรรดาศักดิ์เข้าไปยิ่งใหญ่หนาติ๊กๆนะอีโก้สูงติ๊กๆบอกว่าพระไหวโยมเป็นกันไปทั่วนี่จะได้เนาะอันนี้จังทุกขังอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงบ่มันบ่เตียงหูความเงียงไปมาใดๆในโลกล้วนอันนี้จังเราก็ต้องสุดท้ายก็จังมันเตอะจังมันเตอะเราก็สบายใจแค่น้อยหนึ่งแต่ถ้าไผ่บ่จังมันเตอะเองก็นักอยู่ต่อไปตำกรรมตำเวรกรรมไผ่เวรมันเอากับมีกรรมของเขากับมีกรรมของเขาแต่เอามัวแต่กรรมของคนอื่นใช่เอากับมาได้อย่างเรียศูนย์สมมติโอกาสจะเรียกเวลาคืนมันกับมาได้โอ้อีกูเนี่ยแต่เหมือนนั่นนู่นหายแซบแล้วปวดหูชิงน้ำปิงปอแห้งเดี๋ยวนี้น้ำปิงกำลังขึ้นท่วมนะขึ้นท่วมละขึ้นท่วมวัดมาอารามกับโบเวนอ่ะแต่ไหนมันต่ำขึ้นได้ขึ้นหมดนะอันนี้ก็อำนาจของมันโอกาสของมันหนักหมู่มันหลายมันตกหนักตกหลายอันนี้เรียกว่าพลังของน้ำมันก็มีพลังมันสรรพสิ่งทั้งหลายมันก็มีพลังของมันแต่มันจะหนักจะน้อยเนี่ยพอไปพอมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของวิถีชีวิตและเป็นวิทยาศาสตร์อีกโ
บ่เคยล่าสมัยเขาคำสอนของพระพุทธเจ้านี่นะสุดยอดของมนุษย์ก็คือพระพุทธเจ้าผมมีให้เทียบเท่าสุดยอดของมนุษย์พระพุทธศาสนาคือพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นมนุษย์คนเฮาเนี่ยเป็นมนุษย์คนเฮาเนี่ยเป็นเกิดมา2,500 กว่าปีมาบ่ได้เป็นเกิดก่อนเกิดเหมือนเกิดก่อนหมู่เฮาเป็นฮู้อัจฉริยะปื้นฟ้าปื้นดินนี่ฮู้หมดบ่มีให้เต่ายังหาไผเทียบเท่าพระพุทธเจ้าบ่ได้เต่ามื้อเดียวแต่600 กว่าปีมานี่นี่คือยอดของมนุษย์มันเฮาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเมื่อมันเป็นหลักคำสอนของมนุษย์แล้วเปิ้นก็เอามาสอนถึงมนุษย์สอนเทวดาสอนสัตว์ทั้งหลายก็สามารถทำได้ปฏิบัติได้แก้ไขได้ยกเว้นว่าแต่เฮียนหู้จะแก้ไขตัวเก่าก่อนแต่อันเนาะเอาวันนี้ปะกันวันแรกในอู้สะเพเหระเต้นั่นนี่น่ะก็ปะเลยกูอันปัญเจียนี่น่ะ เดี๋ยวถ้าญาติโยมมีอันใดก็จะเอิ้นจะถามก็โทรเข้ามาได้เนอะ081 025 4313แต่ญาติโยมเมืองนานน้อยถ้าฟังอยู่กับมีแต่สมัยหมู่คนเฒ่าเป็นจังฟังบัดเจ้ากันเนาะสมัยก่อนนะสมัยนี้แมลงก็ยังฟังอยู่เพราะน้อยไอ้เงี้ยข่าวว่าสถานีวิทยุแฮปปี้น่าจะเป็นแฮปปี้คนได้ลิงก์ออกอากาศอยู่อีนั่นแต่เขาก็ไม่ได้เปิดฟังสักเตือเนี่ยผมมีวิทยุ วิทยุมีอยู่กันรู้เห็นหมดละตั้งแต่เลิกกิจการไปนี่ดังนั้นก็ฟังตั้งเวียงสาเนาะเวียงสาก็เขาก็ฟังกันอยู่ที่เคยเป็นเครือข่ายกันมาวิทยุขึ้นสีขาวของท่านพระอาจารย์เจริญก็ได้เป็นเครือข่ายกันมาก่อนก็ลิงก์หากันก่อนตลอดแต่ตั้งแต่เลิกกิจการไปนี่ก็มาได้พดหากันนะมาได้อู้ได้จากันไปยังตื้อเติ้งหากกูตนกูองญาติโยมกูผู้กูคนที่เป็นแฟนรายการขึ้นสีขาวกันอยู่ตอนนี้มีอันใดก็อู้จะปราศัยโทรมาถามได้เนอะพี่น้องญาติโยมทั้งหลาย081 025 4313บอกเบอร์โทรแล้วเนาะอาจารย์เนาะบุคุ้นเคย081 025 4313 025 4313เนอะครูบาอาจารย์โอ้เปิ่นจัดรายการมาเมินเนอะศรัทธามักไม่เหมือนกันอาจารย์ จัดรายการจนนั่นจนมันบ่ไหวเนาะอาจารย์เนาะจัดคนเดียวนี่เลยอิดเนาะตอนนี้มันเป็นเครือข่ายก็ยังแควนน้อยครับอาจารย์สลับซับเปลี่ยนแบ่งเวลากันซอยเวลากันปั่นกันคนชั่วโมง2 ชั่วโมงไปครับครับดีครับดีอยู่อยู่ไหนก็อู้กันได้ครับผมสถาญาติโยมตอนนี้เขาอยู่28สถานีครับอาจารย์ของคนดารุณีนี่เปิ่นมอบสถานีมาคือประมาณ22สถานีอาจารย์ที่ออกอากาศอยู่ในขณะนี้นะโอ้ดีครับโมทนาสัตว์ทุกทีเป็นสถานีธุรกิจเนาะแต่ว่าเปิ่นก็แบ่งเวลาคือครับอันธรรมะคือมาเผยแผ่ธรรมะอย่างอีแล้วก็เลยได้มีในพื้นที่ต่างๆกลายเป็นเครือข่ายดีครับดีอ่ะเป็นดีโยงใยมาตั้งเมืองน่านอย่างเขาพี่น้องเมืองน่านรับแล้วก็เดี๋ยวนี้นั่นนะกำลัง3:40 ป่ายอยู่บอกเบอร์โทรแห่งกำแล้วบอกเบอร์โทรอาจารย์แห่งกำแล้วครับฮัลโหลท่านอาจารย์หายไป เบอร์โทรของท่านอาจารย์เนี่ยท่านอาจารย์หายไปก่อนเงียบไปเสียงอาจารย์เงียบไปจากตรงนี้เนอะเป็นอย่างไรนี่ท่านอาจารย์
เอ๊ะมันก่อนรันอยู่นะท่านอาจารย์ผมไม่ได้ยินเสียงท่านอาจารย์นะศรัทธาญาติโยมตอนนี้เสียงของท่านอาจารย์เป็นเงียบไปเนาะยังได้ท่านอาจารย์ลองขยับปรับดูนะผมไม่ได้ยินเสียงอาจารย์เลยตอนนี้เสียงท่านอาจารย์ท่านพระครูสุจินนันทธรรมดร.ประทีปได้เงียบหายไปเจริญพรหลวงพ่อจ้ามันธนาคารกรุงไทยสาขาไหนเจ้าสาขาประตูชัยลำปางค่ะมันเจ้าสาขาไม่เจ้าโอนไปไม่โจนี่ได้กับเจ้าโอนไหนก็ได้แม่โอนที่ไหนมันนั้นถ้าเลขที่บัญชีมันถูกมันขึ้นหมดเจ้าแม่เจ้า สาธุนะแม่นาบุญรักษาแม่เนอะเจ้าสาธุสาธุเจ้าเสียงท่านอาจารย์หายไปเดี๋ยวขออนุญาตต่อใหม่เนอะสัทธาขออนุญาตต่อสายใหม่สัทธาญาติโยมตังเมืองน่านเนอะโทรมาให้กำลังใจพี่น้องเมืองน่านด้วยกันเนาะสัญญาณท่านอาจารย์ลุดไปตะกี้นี่อูกันดีๆอยู่เงียบไปเราฟังท่านอาจารย์รับกรรมน่าจะมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตเนาะอินเทอร์เน็ตนี่คือส่วนสำคัญที่ทำให้สัญญาณลุดท่านอาจารย์หรือว่าถ้าอย่างก็ถ้าแบตเตอรี่หมดมันก็น่าจะติดนะน่าจะเป็นแบตหมดหรืออย่างหรือเปล่าท่านอาจารย์พระครูสุจินนันทธรรมนะจากตังเมืองน่านเนื้อศรัทธาญาติโยมครูบาอาจารย์ก็เป็นพระนักจัดรายการมาก่อนเป็นทำงานหลายด้านด้านการศึกษาก็เป็นถึงผอ.โรงเรียนจบปริญญาโทพุทธสถานีท่านอาจารย์เฮานี่ได้ก่อตั้งสถานีวิทยุมีสถานีวิทยุของตัวเองที่ตั้งเมืองน่านอยู่สมัยหนึ่งเจริญปอนแม่ฉลาดเจ้าท่านมหาเจ้าแม่จะเบอร์โทรแต่ตุ้มกันเปล่าเนาะแต่กี่จนตันใช้กรรมก็เขาก็ไม่ได้จำใช่ไหมตันก็หมอเจ้าแม่ทำงานอยู่ไหนเจ้าอยู่ที่อันเพ่แม่อยู่อันวัดฝ่ายเห็นแหมอย่างหนึ่งคือเบอร์โทรของเปิ่นถ้าจะใจเบอร์โทรเบอร์เดียวเนาะมันเลยอันสัญญาณมันเลยลุดไปตะกี้น่ะจะท่านมหาอย่าไปลำปางทำไม่ได้เจ้าก็อยู่นี่สักวัน2 วันช่วยเหลือน้ำท่วมตั้งเพศก่อนแล้วก็จะเข้าลำปางไหมเจ้าเจ้าสาธุนะแม่นะเจ้าสาธุเจ้าบุญรักษาสาธุวันผูกจะลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนอะสตาเข้าพื้นที่วันผูกจะนำเข้าป่าอาหารเนาะไปช่วยพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมเจริญปอนแม่ก้อมนมัสการท่านเดี๋ยวโยมย้ายโอนไป100 บาทเนอะเจ้าแม่ก้อมใจคำ100 บาทเนาะเดี๋ยวมันผูกกันเนาะเจ้าได้เจ้าอันอย่างก็ทางได้กันนี่ช่วยเนาะท่านเนาะเจ้าแม่หลายทีหลายรู้แต่ เจ้าแม่สาธุนะเจ้าเจ้าแม่สาธุเจ้าเจริญพรแม่สายทองเจ้าแม่เดี๋ยวนี้น้ำไม่รีตั้งบ้านห้องก็ขึ้นแล้วเจ้านั่นแหละหลายตีหลายแห่งลูกสาวโทรค่ะจะขึ้นแหลมเจ้าแม่ตาเจ้าก็มีคนแจ้งมาว่าน้ำขึ้นนักนะตังนี้เป็นพวงได้ค่ะตังแม่ปอกนี่ท่มอะไรนี่ปิงมาถ้าปิงแข้งกาอะไรนี่นะต้องอันตรายเนาะเบอร์โทรที่จดให้ถูกต้องกัน081นี่นะเจ้าแม่0255313เจ้าเพิ่นถ้าจะมีอันโทรศัพท์เครื่องเดียวไปเดี๋ยวนี้ใจไปเลยเจ้า
เพราะว่าอันเนี่ยก็แหมถ้าใช้โทรศัพท์โทรศัพท์นี่ไลน์มันจะหลุดไปเลย ใช่แต่ ท่านอาจารย์ถ้าจะมีโทรศัพท์เครื่อง ฟั เดี ง ยว อยู่นะเจ้า เจ้าแม่สาธุเจ้า จะดูเจ้ากับไว้สาเจ้า เลยกลายเป็นโทรศัพท์แทนท่านอาจารย์แล้วนี่เนอะชาทาเจริญปอนแม่ เจ้า 531ฮะ ไม่น้อมนะไม่น้อมนะ แม่น้อมสุภาวงศ์กะ เจ้า แม่น้อมสุภาวงศ์เจ้าแม่ เจ้าโฮมไปละเด้อ ดีแล้ว ลำบากนะ ช่วยกันเนาะเจ้า เจ้าตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มท่วมมา โอ้ โอ้ย ตั้งใดแหมอ่ะ กระจางนี่กล่าวเวียงของร่องอ่ะ โอ้กำลังเพ่วครัวแล้วประเดี๋ยวนี้ ระมัดระวังน้ำตั้งเหนือน้ำตั้งเชียงใหม่ลงไปแหมอยู่แม่ อ๋ออันนี้มันเป็นน้ำโยนตังใต้แล้วน้ำปิงกับน้ำตังลีนี่มาแล้ว น้ำโยนน้ำขึ้นเนาะ เจ้าตั้งเหนือกับมาตั้งใต้กับมา นะ2 ทางเลยนะ เจ้า มาบวกกันตั้งนั้นเนาะระมัดระวังเนื้อแม่เนอะคงจะขึ้นสูงอยู่เจ้าสาธุแม่บุญรักษา เจ้าสีเวนโอนไปกับเจ้า เจ้าดีละ เจ้าสาธุเด้อ เจ้าสาธุเหมือนกันศรัทธาญาติโยมโทรศัพท์ของท่านอาจารย์พระครูเดี๋ยวโทรแหมกั้มไม่ละความพยายามมันเงียบหายไปสงสัย ถ้าอาจารย์เปิ้นฮับก็จะได้ลารายการท่านอาจารย์ตะกี้มันจะได้ลุดไปครับผม ของท่านอาจารย์ลุดไปเกี้ย ครับโทรศัพท์เครื่องไหนพอถ้ารับโทรศัพท์แล้วมันรุดไปเลย ใช่ถ้ามันรับโทรศัพท์มันจะลุดอาจารย์มีเบอร์เดียวล่ะเบอร์ต้องครับแต่เครื่องเดียว ต้องเปลี่ยนแหมเขียงชื่ออันเก่าๆมาสักอย่างเนอะเอาไว้ฮับอย่างเดียวเอาไว้ฮับอย่างเดียวแล้วก็อันลายที่เขาได้ใจออกนี่เขาใจแหมเครื่องก็ได้ครับอาจารย์เอาเบอร์ที่ท่านอาจารย์บอกตะกี้ไว้ฮับเนาะอันสถาญาติโยมบัดโทรหาท่านอาจารย์แต่เดี๋ยวมันจะลุดแหมเนาะก็เหลือเวลาแหมกี่นาทีตอนนี้ก็เหลือเวลาแหม4-5 นาทีกับนิมนต์ท่านอาจารย์ได้อูจ่าแหมสักหน่อยแล้วก็ลวดฮือศีลฮือปอนศรัทธาญาติโยมด้วยครับครับผมถวายความเคารพครับก็เนื่องจากว่าโทรศัพท์มันเครื่องเดียวเนาะก็พอละครับโทรศัพท์แล้วมันก็ลุดไปเห็นเลยฟังหาเนี่ยจังได้กับบ่มีก็นี่นั่นลุดไปเห็นแล้วญาติโยม เดี๋ยวก็ชอบหาโทรศัพท์อันเก่าๆเอามาใจจังกันจะซื้อใหม่กับบ่มีสตังค์เตือจัดพระป่าบ่จัดพระป่าสักก่อนเดี๋ยวญาติโยมเดือดร้อนทั้งหมดเอาใจนี้ไปก่อนเนาะครับอาจารย์ครับเหลือเวลาทำเล็กๆน้อยๆญาติโยมทั้งหลายได้ยินเสียงญาติโยมแล้วโอ้ยดีอกดีใจแต่ยังมีญาติโยมปกวิไม่ติดตามลำตัวฟังอยู่คลื่นสีขาวของเขาก็เป็นคลื่นที่ทำเพื่อทำความเข้าใจนะครับญาติโยมทั้งหลายอันใดที่มันคัดข้องมองใจเอามาอู้กัน ก็จะได้เข้าใจกันเนาะถ้าบอกอู้กันเนี่ยตึ้งบ่เข้าใจอย่างโลกตึ้งวันเนี่ยที่มันยิงกันต้มเนี่ยยิงจรวดใส่กันข้ามทวีปใส่กันเนี่ยไกลเป็นปันกิโลถ้ามันบอกอู้กันมันบ่จบสักเตี่ยมันโขนอาวุธใส่กันติ๊กๆบ้านเปิ่นจึงฮือมีทูตจึงฮือมีทูตเพื่อจะไปเจรจาต่อความกันมันสงบสุขอยู่กันอย่างสงบลมเย็นโดยการเจรจาทำความเข้าใจกันให้เรียบร้อยบางอันมันก็จะปีดใจกันอยู่หั่นนะบ่แล้วบ่หายสักเตี่ย
ศรัทธาญาติโยมที่สดับรับฟังกันไปกันเดี๋ยวถ้าจบก่อยอู้ก่อยจ๋ากันเนาะอีก2-3 นาทีเดี๋ยวอู้กันแห่ก่อนก็ขออภัยครับญาติโยมที่โทรเข้ามากับบึดหนึ่งกันบึดอันหลังไม้หลังรายการแล้วโทรมาทำก็ได้นะโทรมานอกรายการก็ได้เนาะ อาตมารับเด้อ จะได้ก็เนาะพี่น้องจังหวัดที่น้ำท่วมกันอยู่นี่นะกี้แม่อุ้ยเปิ้นว่าโอ้มาหำแล้วท่วมรอบ2แล้วนี่ก็คือกำลังใจเนาะจะได้เฮาก็สู้กันไว้มีอันใดก็ช่วยกันไปก่อนญาติโยมหลายกลุ่มเปิ้นก็บ่ละความพยายามออกไปช่วยเหลือทำกับเขากับปลาไปฮือพ่องก็หันใจกันกูคนย้ำที่เฮาตุกจนเนี่ยเฮาจะหันน้ำใจของคนด้วยกันยามศึกเราลบยามสงบเราพัฒนามาเจรจาช่วยเหลือเกื้อกูลกันย้ำมีปัญหาเฮาก็ช่วยกันถ้ามันแห้งอย่างดีเข้าตีเข้าฐานเราก็ว่ากันต่อมาช่วยกันพัฒนาต่อยอดกันไปเอียกะคนเฮาถึงอยู่กันได้แต่จะได้น่ะมันจะได้กระจ่างน่ะเฮาก็ยังได้อยู่ด้วยกันเนี่ยจนกว่าจะตายจากกันไปเนาะไอ้ก็ตึงประทับไปอวดเก่งอวดกล้านะเฮาเฮ้ยสุดท้ายก็ตายมันกันหมดบ่เหลือหรอจะร่ำรวยขนาดไหนตุกจนขนาดไหนหรือว่าจะเก่งกล้าขนาดไหนหรือจะอ่อนด้อยขนาดไหนสุดท้ายก็ตายเพราะจะอันเนี่ยเมื่อเขาอยู่เนี่ยอยู่กันยังปียังน้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันมันก็จะทำให้เขาได้อยู่อย่างสงบสุขไม่ต้องไปทะเลาะวิวาทอย่างกันอย่าเอี้ยกันนี่บางคนนี่ปลูกมะแก้วไปหันหรือปลูกมะนาวไปหันหน่วยลุบบ้านใกล้จะขอกับบ่ฮื้อขางเหี้ยมันติดน้ำปิง หน่วยมันงามไปมีน้ำปิงท่วมขึ้นเหี่ยมดแต่ถ้าเขาแบ่งปันกันตอนที่มันยังอยู่ดีสบายนี่เขาก็ได้น้ำใจได้บุญกุศลต่อกันได้ผูกมิตรจิตหักกันขึ้นมามันของกินซุกกินดิบของเน่าของเหม็นมันอยู่บ่ได้เหมือนต้องใจโอกาสเร็วก็ขอฝากธรรมะเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ให้กับญาติโยมเนาะโอกาสนี้ก็รักษาสุขภาพกันให้ดีเนอะมีเจ็บเป็นเย็นอุ่นอะไรก็หีบไปหาหมอเห็นจะเป็นละไว้จะได้รักษาให้มันหายก็ขอเป็นกำลังใจนี่กับพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยคืออยู่หลอดปลอดภัยจะไปเจ็บป่วยใครอันใดขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองอย่าหลอดปลอดภัยกันกูผู้กูคนขอเจริญพรสาธุกับในเมตตาขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับครับผมพบกันเดือนหน้า ศรัทธาญาติโยมสาวแก่อีปออีแม่ตั้งหลายเนาะตอนนี้รายการพิเศษค่ำคืนนี้เป็นรายการพิเศษของคลื่นสีขาวแล้วก็รายการพิเศษของตังวัดฝ่ายหินได้ออกอากาศมาตั้งแต่ประมาณ 4 โมงเย็นเนาะจนฮอดบัดเดี๋ยวนี้ได้ออกได้อากาศได้ได้จากันเรื่องการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่อาตมาภาพและครูบาอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจพอ 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินได้ใช้เวลาของสถานีวิทยุ 104.50 เพื่อประกาศประชาสัมพันธ์บอกบุญแจ้งให้ศรัทธาญาติโยมได้รับทราบตลอดถึงได้รายงาน
ความเคลื่อนไหวของภาวะน้ำท่วมในพื้นที่เขตของจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้รับข้อมูลจากส่วนประสานต่างๆนะว่าจะเป็นสวทก็ดีปภของจังหวัดก็ดีประปาภูมิภาคก็ดีตลอดถึงทีมงานกู้ภัยต่างๆที่เปิดลงในพื้นที่ก็ไปซ้อเอาข่าวที่เปิดได้ลงกันในพื้นที่มาแจ้งให้ศรัทธาญาติโยมทราบก็มีศรัทธาญาติโยมได้โทรเข้ามามาจ๋ามาขอความช่วยเหลือให้ไปช่วยผู้ประสบภัยจุดนั้นจุดนี้ที่เฮาได้แจ้งบอกไปทางสถานีวิทยุแห่งนี้ก็หวังว่าหลายคนหลายท่านคงจะได้รับการช่วยเหลือแต่ค่ำคืนนี้ก็คงจะเป็นอีกหลายๆคนที่ซ่อหาเข้าป่าอาหารก็บ่ได้บ่ฮู้จะกินหยังแล้วก็การติดต่อการสื่อสารต่างๆก็ติดขัดถูกตัดไฟโทรศัพท์ก็ใช้บ่ได้สถาไฟฟ้าก็บ่มีใช้จำเป็นต้องมีการตัดไฟสถาเพราะอย่างเพราะว่าทีมกู้ภัยที่เข้าไปในพื้นที่หลายทีมหลายชุดเข้าไปในพื้นที่เบิ่นบัดตัดไฟกำเตือถูกไฟดูดมีปัญหากันหลายทีมและบ่สามารถจะเข้าในพื้นที่ในช่วงนี้ได้ก็เป็นห่วงกับคนที่อยากจะออกนะคนป่วยก็ดีคนเจ็บอย่างต่างๆก็ดีนี่ก็เป็นปัญหาอยู่ในพื้นที่ก็พี่น้องกู้ภัยของเขาบางคนก็เหนื่อยมาทั้งวันลำเลียงคนเจ็บลำเลียงคนป่วยลำเลียงเด็กออกมาจากพื้นที่ที่น้ำท่วมตลอดถึงได้เอาข้าวน้ำอาหารไปส่งฮื้อแหมก็ถือว่าเหน็ดเหนื่อยกันนะอาจจะต้องพักต้องยั้งพ่องหรือว่าหรือต้องเข้าไปตลอดในพื้นที่สลับซับเปลี่ยนเวรกันก็อาจจะเป็นได้เนาะอย่างใดก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมกู้ภัยโดยแล้วก็เป็นกำลังใจให้อีแม่อีปอดทั้งหลายที่ประสบภัยแล้วก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านที่อยู่ต่างบ้านต่างจองสามารถร่วมบุญกับอาตมาภาพและครูบาอาจารย์ท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจติดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยณลานธรรมนะของวัดฝ่ายหินนี่ได้ธรรมสถานของวัดฝ่ายหินของมช.มหาลัยเชียงใหม่ก็อีปอยอีแม่ตั้งหลายมีน้ำมีข้าวหรือว่ามีพักไม้ใส่เครืออย่างต่างๆที่เขาบ่โดนน้ำท่วมเนาะอยากจะมาร่วมกันที่นี่นะมาปรุงอาหารที่นี่หรือว่าเอาเข้ากล่องเอาน้ำอย่างต่างๆมาจุมาหอมกันที่นี่ก็จะดูแลเนาะนำรถไปแจกไปจ่ายให้วันพรุ่งนี้ก็ขอลงพื้นที่ในช่วงตอนเจ้าอาจจะลงพื้นที่ไล่สดออกอากาศทางสถานีวิทยุไปตัวไปจะให้จะหอมก็แจ้งมากับลูกพระลูกเนนที่อยู่ที่วัดฝ่ายหินนี่ได้เนอะสถาเอาละสำหรับค่ำคืนนี้อาตมาภาพและทีมงานถ่ายทอดสดเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมของจังหวัดเชียงใหม่ศูนย์บัญชาการที่วัดฝ่ายหินก็ขอยุติการถ่ายทอดสดไว้เพียงเท่าอีก่อนส่วนรายการต่อไปก็จะเป็นรายการของทางสถานีต่อไปเนอะสถาจะได้พักเพื่อพักเสียงพักอย่างพรุ่งนี้ก็จะได้จัดทีมมาวันนี้ทีมคนเดียวนี้อิดนักแกอยู่เนอะ เสียงก็จะเบาไหวแล้วร่างกายก็จะเบาไหวแล้วเหมือนกันขออนุญาตพักเพื่อเตรียมข้อมูลแล้วก็จดชื่อเสียงเรียงนามสถาที่ให้ห้อมมาวันพุธก็จะได้มาเรียบเรียงแจ้งบอกให้กับศรัทธาญาติโยมทราบประมาณเวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปก็จะแจ้งให้ศรัทธาญาติโยมทราบแล้วก็จะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือตามจุดต่างๆต่อไปเนอะ